อีคากาลวันนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันที่ห้าขึ้น15ค่ำเดือนยี่เดือน12ไตรพรำว่าศรัทธาผู้คาตั้งหลายตั้งหญิงและชายหนุ่มเท่าไกลฟังธรรมมหาจารย์กันนาเก้าชื่อโทสะปอนเป็นกันอันปวรรุ่งเรืองสีปางมือนางพุทธดีสีงามผ่องแผ้วกันรับปอนแล้วจากเต้าอินตาก็ลงมาเกิดในโลกาโลกลาปอนแก่กล้าก็สมใจแก่นางพุทธดีดังคาถามีนับบอกขาดได้19 บาทราคาทาขอราธนากรมกล่าวนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนสวากสวาดคืนนั่งธรรมาสแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผู้สติวาระวันนาเพติอิทังกะปิลละวัตถุงอุปาณิสัยยานิโคทาราเมวิหารันโตโบคาราวัสังอาราภากัตเขสีสัทธาวาโหนายโกภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราตนเป็นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่อามันตะมหาเนรปานเมื่อพระยังสัตว์ที่สำลานอาสะไรยังเมืองกาปินราวัตถุราชธานีเป็นที่โคจรคำจาระเดินบินที่บาทจังอริยาบทบาทตั้งสีหือเป็นไปในนิโคทารามแล้วก็ปรากฏซึ่งกิริยาอันตกลงมาแห่งหาฝนโปคารพัดคือเป็นเหตุแก่ยานพยา
แล้วจริงปวัติเตสนามหาเวสันดรจาดกอันนี้อันมีกาถาบาตนว่าผู้สติวันละวันนะนาอุปาตินิทานเหตุการณ์อันพระพุทธเจ้าจักได้เตสนาผู้มีพระยาเปิงหูดังนี้เตอพระพุทธเจ้าแห่งเรากันดำรัตตัดพระยาสัพพันอยู่เป็นคู่แก่โลกแล้วพระผ่านแผ่วก็ไปเตสนายังธรรมจักกะปวัตตนสูตรในป่าอิสิปตนะมิขะไทยวันอันมีในเมืองพาลานาสีออกว่าสาแล้วเขาก็เข้าไปสู่เมืองราชหนครยังอยู่เสียงฤดูหนาวเจ้าการุไทยก็ขออาราธนาภาสัทธาผู้มีขีนาสวาหาชาติอรหันตา20,000 ตนแวดห้อมเป็นบริวารพระก็เข้าไปสู่เมืองกาบิลละวัตถุเพื่อสังฆะหาญาติพี่น้องโดยเจ้าการุไทยเทระวันนั้นแลในการะนันเต้าพระยาเจ้าสักยราชก็ปากันลีลาจุ่มนุมกันว่าเฮาจักใดหันเจ้าสินคาคาอันเป็นลูกหลานญาติอันประเสริฐแห่งเราเขาก็พิจารณาหาที่อยู่อันกวนกู้ตีสำลานแห่งพระพุทธเจ้าก็ขวาดกฎหมายว่าส่วนอุทยานแห่งพระยาตนพ่ออันชื่อว่านิโคสกะควรถูกเนื้อเปิงใจว่าอันแล้วก็กวาดเพียวประดับประดามีมือถือขันธมาลาดอกไม้จักไปตอนไปรับพระพุทธเจ้าจริงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดานด้วยเครื่องตั้งมวลฮือไปก่อนแล้วก็ใจกุมาละกุมาลีหนุ่มน้อยประดับประดาจืนจอยดีงามฮือไปตอนไปฮับปะพุทธเจ้าทัดเด็กน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนตัวเต้าพระยาไปเมื่อไปรุ่นปูจาด้วยขันธมาลาดอกไม้แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโคทารามวันนั้นแลพระพุทธเจ้ามีหมู่อรหันตาแวดห้อมเป็นบริวารก่อนั่งเหนืออาสนะอันเต้าพยาหากปูไว้ในนิโคทารามที่นั่นแลเต้าพระยาสักกะยาลาดมีมานะกะดังแข่งด้วยเจือจาดมหาสะมันตลาดลงมาจากกันว่าเจ้าสินทะทะนี่นายยังเป็นหนุ่มน้อยทานเป็นหลานน้อยแห่งเฮาจริงจากกับพุทธิบุตตาลูกเจ้าว่าสู่เจ้าจุงไว้ปะพุทธเจ้าเตอะนาส่วนตูขาจักนั่งอยู่ปลายหลังว่าอันแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่วันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เล็งดูอัธยาศัยใจแห่งเต้าพยาตั้งหลายจริงล่ำเปิงในใจว่าญาติพี่น้องบอกไว้กูควรตัดขาคตะฮือญาติตั้งหลายไว้ควรจะแลว่าอันแล้วต้นแก้วก็เข้าสู่จตุขฌานอันเป็นเหตุแห่งอภิญญาณแล้ว
ก็ออกจากฌานสยองขึ้นสู่ปื้นประตูอากาศเลียงลายแผ่ลงยังพงอันติดแปดปาทะตังกูตกลงสู่หัวเต้าพระยาตั้งหลายแล้วก็ขายสำแดงอัจฉริยะอันเป็นลำน้ำลำไฟเป็นกู้กันไปเมืองปางเมื่อพระกะคำในเมืองสาวัตถีตีไกต้นมะม่วงชื่อว่าคันธะมะรุคะวันนั่นแลในการะนั้นพระยาสีสุโธธนะตนปอเล็งพออัศจรรย์อันนั้นจิงกาวว่าข้าแห่งเจ้ากูในเมื่อแม่นมเจ้ากูไปป่อจักไว้ปาดข้าป่อจักคือไว้ปาดข้าเจ้าฤาษีตนชื่อว่ากะบินละวะในวันเจ้ากูเกิดป่อก่อหันปาดข้าตั้งกูกับขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้าฤาษีปอก็ไว้ปาดข้าเจ้ากูตีหนึ่งแล้วกะลิยาอันป้อไว้เจ้าแก้วเป็นประถมวันทาในวันปู่เขาป้อก็เอาเจ้าไปนอนเหนืออาสนะอันมีสีสวัสดิ์บ่ไรไตลุมไม้จุมปูเสียงวันคำลมไม้อันนั่นก็บ่พระพันหนีไปในป้อหันอัศจรรย์ใจเหลือขนาดป้อจริงไว้ปาดข้าเจ้ากูเป็นทุติยวันคาทวนสองเมื่อพระยาสีสุดโทธนะไว้ปาดข้าแห่งพระพุทธเจ้าตนวิราชเต้าขยาสักกะยาราตั้งหลายก็ปอสมรคะอยู่ได้จริงไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุตนพระพุทธพลยังญาติพี่น้องถอนแขวเลือดอันเดียวมาจุ่มนุมกันในนิโคธารามบ่อน้อยเป็นยอดสุดจอมซอยญาติตั้งมวลส่วนว่าบริษัทมวลหมู่อันมาอยู่ในที่นั้นเพื่อตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวกันเพื่อจักฟังธรรมวันนั้นแลในกาละนั้นหาฝนสนละเมทาลาไหลหลังทางตกลงมาสะสู้เป็นฝนโปคาราพัดอยู่ปูนอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันนะอันแดงเหมือนดังน้ำคังมีเสียงอันห้องคังแล้วก็ไหลหลังตกภายใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฝูงได้ปอมมีใจไข้จุ่มใครลำดังอันประมาณว่าต่อมน้ำหนึ่งก็บ่อตั้งอยู่ในตนเหมือนดังต่อมน้ำบ่อตั้งอยู่เหนือใบปัวนั่นแลเหตุดังอันฝนอันนั่นชื่อว่าโปคารพัดบริษัททั้งหลายหันอัศจรรย์นั้นเกิดเป็นอันเงืดมักนักนาขีคุทั้งหลายก็บังเกิดยังกำจาในธรรมในคำขะสาลาวาสันนิวาตุราอาวุโสหาฝนโปคาราพัดตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยอานุภาวะบุญแห่งพระพุทธเจ้านั่นแลกวนงึดอัศจรรย์ใจนักแลที่นั้นพระพุทธเจ้าได้ยินคำจากเจ้าภิกขุตั้งหลายด้วยทิพโสตวิญญาณแห่งตนมักบ่งลงยังหาฝนแก้วคือธรรมเทศนาพระจิงลีลาคราก
ออกจากพระคันคากุติภาคลงมาด้วยพุทธลีลาองค์อาจเหมือนไก่สอนลาดออกจากกูหานั่งเหนืออาสนะงามองค์อาจแล้วจริงประกาศถามภิกขุตั้งหลายว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายตั้งหลายมาปูดประจุมนุมกันด้วยกถาอันใดไปตันแล้วพัวระมวลพาคาตาพาตัดขาคาตะมาจวนตั้งหลายนั้นสาเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายจริงขานว่าข้าแต่ปาพุทธาเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาจุมนุมกันด้วยกำจาเรื่องนี้แล้วพระตนแก้วสัพปัญโยกล่าวว่าดูลาภิกขุตั้งหลายหาฝนโบคะราพะตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาภัตถาคาตะในจาติเดียวนี่บ่มีเลยแม่นในจาติก่อนหาฝนโบคะราพัดก็ตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาภัตถาคาตาปางเมื่อเป็นพระยาเวสันตระวันนั่นแลปะพุทธเจ้าเก่าเต่านั่นแล้วตนแก้วก็ฮือโอกาสอาราธนาขอภิกขุตั้งหลายจริงย่ออัญจุรีไว้ว่าพันเตคาแต่พระพุทธเจ้าหาฝนโปคาราพาดตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งเจ้ากูปอหอนปากดแก่ปูคาตั้งหลายขอเจ้ากูจุงไขโพเตสนาคือแจ้งแก่โสดปูคาตั้งหลายแต่เตอที่นันปะพุทธเจ้าจริงนำเอามายังมหาเวสันดรจาดกธรรมเตสนาวาอติเตภิกขเวสีวิรัตเทเจตุตะรานักขะเรสีวิมหาลาจานามะคัมเมนะรัชังกะเลสิดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายในอดีตการล่วงข้ามมาแล้วจีลการยังมีพระยาตนหนึ่งชื่อว่าสีมหาราชเวยราชการบ้านเมืองด้วยชอบด้วยราชธรรม10ประการในเมืองเจตุตระนครอันมีในโขงเขตเมืองศรีวิราชพญาตนนั่นหากได้ลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสัญชัยราชากุมารเมื่อถึงการาควรราชาทิเสกเต้าบรมเอกปิตาก็นำเอามายังราชธิดาลูกสาวพญามันทราชตนชื่อว่าพุทธตี แล้วก็เว้นเคียนคือราชสมบัติตั้งมวลแก่สัญชัยกุมารตั้งยังพุทธตีคือเป็นอัครมเหสีแห่งสัญชัยราชวันนั้นแลตีนี้จักจะยังบุญสมภารแห่งนางราชาพุทธตีผู้มีพยาเปิงหูสันนิเตอในเมื่อพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าวิปัสสีเกิดมาสั่งสอนสัตว์ในโลกได้91กับนับแต่ภัทรกัปอันนี้คืนเมื่อหลังยังมีพยาตนหนึ่งชื่อว่าพันธุมติราชอันเป็นปิตาธิราชแห่งข้าเจ้าวิปัสสีเสวยราชการบ้านเมืองชื่อว่าพันธุมตินครในเมื่อข้าเจ้าวิปัสสีอาศัยพันธุมตินครเป็นที่โคจาระคำสำลานด้วยอิริยาบถบาตั้งศีลในที่ป่ามิคทา
ยวัน อันเป็นที่หืออาภัยแก่สัตว์เนื้อตั้งหลายดังอันยามนั้นมีพญาตนหนึ่งก็ใจมายังดอกไม้กวนกาได้แสนคำกับเก่นจันแดงแก่ลูกสาวพญาพันธุมติผู้ปีและก็ฮือดอกไม้คำแก่นางผู้น้องนางตั้งสองจริงจากันว่าสันนีเฮาตั้งสองบอกกวนบริโภคบรรณาการอันนี้นากวนเอาไปปู่จาพระพุทธเจ้าก็ปอแก่พญาตนป้อพญาเจ้าก็ว่าดีดีราชธิดาตนปี้ก็ปดเก่นจันแดงฮืออ่อนสุขุมมานแล้วก็เจือจานด้วยพระคันคาโคตกะแก้วส่วนราชธิดาผู้น้องก็ฮือจังคำปูชะลาแต่งแปลงเป็นดอกไม้คำแล้วนางตั้งสองก็นำเอาไปถวายพระพุทธเจ้านางผู้ปีก็ปูจาพระพุทธเจ้าด้วยคันทะจวนจันเหลือแก่นั่นก็ไลลาทาคันทะกุติรอจุกรรมแล้วจริงตั้งคำผาธนาว่าด้วยเตจะบุญงานผู้คาได้ฮือคันทะจวนจันเป็นตานขอฮือได้เป็นแม่พระเจ้าในอนาคตการบ่ายนานี่เตอส่วนราชธิดาปูน้องปูจาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้คำอันเป็นเครื่องประดับอกแล้วก็ยกคำผาธนาว่าด้วยเตจะกุศลอันคาได้ฮือดอกไม้คำนี่เป็นตานคาเกิดมาในพระวจาตกำเนิดอันใดตราบเข้าถึงอระหันตาเกิดมาเป็นคนขอเครื่องประดับอันเป็นลายลักษณ์จักอันงามอันนี้อย่าได้พระภาคจากตัวข้าสักจ้าจุงมีเตอตีนันพระวิปัสสีเจ้าจริงอนุโมทนาว่ามโนปาทานิทานปรารถนาในใจมีด้วยประการสันได้ก็ฮือสมฤทธิเตอว่าอันวันนั่นแลนางตั้งสองได้กะตำบุญฮือตานบ่ได้ขาดกันจุติขาดก็ได้ไปเกิดในปราสาทวิมานคำอันมีในสวรรค์เทวโลกนางปูปีได้ทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดแล้วก็ได้บังเกิดเป็นนางสีมหามายาแม่แห่งพระตถาคตในกาลบัดนี้แลพานางราชธิดาผู้น้องได้ทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดเมื่อพระพุทธเจ้ากาสปะมาเกิดก็ได้เอากำเนิดเป็นราชธิดาแห่งพญากิงกิราชมีองค์ขงามวิราชประกอบด้วยลายลักษณ์จักอันงามเหมือนประดับด้วยคำเหตุดังอันญาติพี่น้องจิงเบิกบานละวายสีใส่ชื่อว่านางอุชราชธาราชกุมารีเมื่อนางขึ้นใหญ่ได้16 ขวบเขาว่าสาได้ฟังพัตตานุโมทนาซึ่งธรรมเทศนาบดีแห่งพระเจ้ากัสสปะก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปฏิพลส่วนพ่อพญาก็ได้ถึงโสดาปฏิผลในเมื่อนางราชธิดาได้ถึงอรหันตาแล้วนางแก้วก็ออกบวชลวดนิพพานไปวันนั่นแลพระยากิงกิราชได้ลูกสาว7 คนฝูงหนึ่งผู้หนึ่งชื่อว่าสมณีผู้หนึ่งชื่อว่านางสมณะโคตาผู้
หนึ่งชื่อว่านางพิคุณีผู้หนึ่งชื่อว่านางพิคุณีทาสิกาผู้หนึ่งชื่อว่าธรรมาผู้หนึ่งชื่อว่านางสุธรรมาผู้หนึ่งชื่อว่านางสังฆคาสีนางตั้งหลายฝูงนั้นนาเมื่อเกิดมาพบศาสนาพระพุทธเจ้าแห่งเรานี่ก็มีชื่อดังนี้นางสมณีมาเป็นนางเขมานางสมณะโคตามาเป็นนางอุบลวรรณานางพิคุณีมาเป็นนางปตาจารานางพิคุณีคาสิกามาเป็นนางปัชชาบรีโคตมีนางธรรมามาเป็นนางธรรมทินนานางสุธรรมามาเป็นนางสีมหามายานางสังฆคาสีมาเป็นนางวิสาขาทวนและลำนางตั้งหลายฝูงนั้นนางพุทธตีใดคือนางสุธรรมาใดกะตำบุญฮือตานหมายมีตนว่าฮือตานรักษาศีลเมื่อรูปเกิดมามีรูปอันงามมีตนเหมือนดังไลราคาจวนจันดอกไม้โดยอานิสงส์อันนางใดคือขันขจวนจันปูจาพระวิปัสสีปะพุทธเจ้าวันนั่นแลจริงได้ชื่อว่าพุทธตีนางทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารใจก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกเป็นอัครมเหสีแห่งพญาอินทร์เจ้าฟ้าก็มีแลในเมื่อปุพพนิมิตหาประการมีประทานเสื้อผ้าหมุนหมองเกิดมาก่อนเหตุอันจักก่อนอายุแห่งนางเมื่อนั้นพญาอินตนมีอำนาจหู้แจ้งเหตุราชเทวีจึงเอานางพุทธสตรีไปสู่สวนอุทยานกับโดยบริวารอันมากยังนางแก้วราชพุทธสตรีหือนอนเหนือที่อันมีสีสวัสดิ์บ่ลายตนอินก็นั่งอยู่ไกลแห่งนางตั้นจิงกล่าวว่าดูราพุทธสตรีปี้จักฮือปอนดีสิประการจุงเอาปอนฝูงนั่นจากสำนักกูปีเตอว่าอันแล้วตนแก้วก็ฮือปอนบ่วอนสิประการจิงกล่าวคาถาอันมีในมหาเวสันตราชาตกะมีต้นว่าพุทธสติวรวันนาเพวราสุทัสสะทาวะเรปัพพยาจารุปุพพังคิยังตุมหังมนัสโสปิยังดังนี้ดูราพุทธสติผู้มีเนื้อตนอันประเสริฐประกอบด้วยองค์ขะลำเลิศเปิงใจน้องลาใต้ลุมฟ้าเหนือนาแผ่นดินเจ้าจุงถือปอนสิบประการนี่เตอกาถาอันนี้พญาอินจากับด้วยนางราชพุทธสตรีในเมืองฟ้าเหตุดังอันมหาเวสันตราธรรมเทศนาอันนี้ชื่อว่าตั้งอยู่ในเทวโลกนางพุทธสตรีหูสภาวะอันตนจักตายจริงกล่าวคาถาที่สองว่าทะเววะราชมโนตะยังทุกิงปาปะกะตังมะยาดังนี้เป็นต้นว่าคาแต่มหาราชาเจ้าการิยาอันไวแห่งข้าจุงมีแต่แก่มหาราชาเจ้าเตอะบาปกรรมอันใดอันคารใดก็ตามไปบ่ชอบพอระไทยแห่งเจ้าจริงกำจัดฮือคาเจียงจากภาคเทวโลกเหมือนดังลมอัดปึกปัดต้นไม้อันได้เกิดเหนือหน้าแผ่นดินฮือเข้าไปนั่นซาพญาอินตาหูสภาวะอันตนอันนางบ่พระมาทบ่หูคราข้าจากเมืองสวรรค์
จริงจักเตือนสตินางดังอันก็กล่าวกัขาสองอันว่านะเจว่าเตกะตังปาปานะเมตะวัสมาสิอัปปิยาดังนี้เป็นต้นทะเพดูราชาผู้สติบาปกรรมอันใดป่อชอบพอราใครกูปีก็บ่มีสักอันกะริยาอันเฮาจักได้พระภาคจากตัวจากกันนี่ก็จักมีแต่แลนั่งจุงเอาปอนบวรสิประการแต่สำนักแห่งกูปีอันบอกแจ้งที่แก่เจ้าจุอันนี่เตอนางราชาผู้สติได้ยินกำอินตาธิราชก็หู้สภาวะอันตนจักตายเตียงแต่บ่สงสัยนางก็เล็งแลไปเหนือหน้าแผ่นดินตายลุมฟ้าจุมปูเสียงเมืองคนก็หันเวใจโยนปราศาสตร์มนเทียนไขยาสีวิราชตูองค์อาจกวนแก่ตนจากผาธนาเป็นอัครมเหสีแห่งไขยาสีวิราชจริงอนุวาตกัถาวาวรันเจเมอัตโทสกะสัพพะภูตานามิสราดังนี้เป็นต้นข้าแต่มหาราชาเจ้าผู้เป็นใหญ่แก่เทวดาสองสวรรค์พระมหาราชาเจ้าฮือปอนแก่ข้าดังอันสีสวัสดิ์จุงมีแต่มหาราชาเจ้าเตอขันข้าไตจากภาคพระเจ้าไปแล้วขอฮือข้าได้ไปเกิดในตระกูลอันล่ำเลิศคือตระกูลไขยามันทราชมีรูปโฉมองค์งาม16 ขวบเข้าวาสาขอหื่นใดมาเกิดเป็นอัครมเหสีแห่งพญาศรีวิราชในปราสาทมนเทียนเกิดมาเป็นคนขอหื่นมีตาและกิ้วอันเขียวกองงามดุดดังตาลูกเนื้อและขอคือข้ามีชื่อว่าพุทธสตรีอันหนึ่งขอคือมีลูกใจตนประเสริฐอันกวนเลิศในต่างปานเป็นที่เข้าไปหาแห่งยาจกวัดนี้พบคนขอเป็นตีบจุ่มนุมปู่จาเต้าไขยาและลือชาป่ากดทรงยศมากหนักนั่งเหนือหน้าแผ่นดินประการหนึ่งเมื่อข้าทรงพระคันลูกคาคำกลางต้องแห่งข้าอย่าฮือโสดพดพมานเหมือนดังขาขะนูอันจังปูชะลาดขากเหล่าฮือกลมเกรียงงามอันหนึ่งทะหนานมแห่งข้าอย่าคือยาลงพดแขงอันหนึ่งขอคือผมแห่งข้าดำบริสุทธิ์เป็นมันงามดุดดังสีปีกแมงทับคำอันหนึ่งขอฮือข้ามีเนื้อเกียงอ่อนสุขุมานเหมือนประดุดดังสีคำงามของแพวผมมีเศร้าหมุนมองอันหนึ่งคนมีโทษทุจริตกรรมอันตั้งราชคันเข่งข้าขอคือเขาได้ปล่อยคือป้นจากป้นตะลายอันปอนบ่าวร10 ประการฝูงนี่จุงมีแต่คาเตอพญาอินเจ้าฟ้าจิงกล่าวว่าเยเตทัสสะวราทินามะยังสัพพะคังโสภนาดังนี้เป็นต้นว่าตุลาราชาผู้สติตนทรงลักษณะงามล้วนงามถูกทวนจุประการปอนบวร10 ประการฝูงนั่นอันนางผาธนาเอาดังอันกูปีจักมือปอนแก่นางมึงนางจักใดปอน10 ประการในมนุษย์โลกเมืองคนว่าอันวันนั่นแลตะมะขังปากาเซนโตสัทธา
หะอิทังวะตะวานะมันคะวาเทวราชาสุจัมปติพุสติยาวรังคตวาอนุโมทิทวาสโวติดังนี้พิกเวดูลาภิกขุตั้งหลายอันว่าพญาอินสุรินทะเจ้าฟ้าได้ชื่อว่ามันทวาด้วยปุพพะโวหารตนเป็นผัวนางสุชาดางามสะอาดได้ฮืออาวาสเป็นตาลคานว่าฮือปอนสิบประการแก่นางพุทธสตรีเลิศแล้วตนแก้วก็จื่นจุมยินดีก็อยู่ในเวใจยนต์ปราศาสตร์อันงามวิราชก็แห่งตนก็มีวันนั้นแลทัสวรากถานิทิตากริยาอันกล่าวในทศพรอันปราดับประดาด้วยคาถาว่าได้19คาถาก็สำเร็จเสร็จแล้วบรมวลการะควรเต่านี้ก่อนแล หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุที่ทุกท่านได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันที่1ทศพรจบไปแล้วนั้นแสดงธรรมโดยพระอธินกรภูริปัญโยชะตาปีใจปีชวดปีหนูสมณสถาและมูลสถาที่เป็นเจ้าภาพเก่าได้แก่พระพวินฐานิสโร 1,000 บาทแม่ชีวีเวรวันสุสุข 1,000 บาทคุณนิตยานาซ้าย 1,000 บาทคุณชลิดาวุฒิดำรงธรรม 1,000 บาทขอนิมนต์และก็ขอเชิญเจ้าภาพท่านได้เข้ามานอบน้อมประเคนกันเทศแด่องค์เทศณบัดนี้ครับเชิญให้เชิญอะไรฮะเชิญเขาเชิญเลยครับเชิญนะท่านอาจารย์เพิ่นเชิญถวายแทนเขานะเชิญครับยืนเลยนะครับนะสะดวกดีสาธุ นั่งรับพรตรงนั้นเลยครับนั่งมีน้ำยาตรงนั้นเลยไหมเป็นน้ำยาตัวนะครับนั่นเลยครับกวดลงในสลุงเลยไหมกวดในสลุงเลยตัวอกตั้งใจกวดน้ำครับปอนเนอร์ยะทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภาวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทานะสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวะคันติอายุวันโนสุขังขรังใจยาสิทธิขานังลาภังโสทีภาคยังสุขังขรังสิริอายุจะวันโนจะโคขังวุธีจยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตหันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุวันนี้เราเจ้านี่เราเดทกับการมหาชาติกันที่1อันทศพรจบไปแล้วเนาะแล้วเราไปเอาไปใส่บาตรก่อนเนาะใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาฟังธรรมะต่อเนาะขออนุโมทนาเนาะเชิญศรัทธาโยมเข้าบาตรกันก่อนนะครับเนาะ
สาธุโอกาสะโอตานะบินดิปาตังตานังนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังสาธุโอกาสะโอตานะบินดิปาตังตานังนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังสาธุโอกาสะโอตานะบินดิปาตังตานังนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังสาธุสาธุสาธุสุขโขโหมิ
หรือว่าหิมพานต์ก็จะมีอยู่134พระคาถาพระที่จะได้ขึ้นมาแสดงธรรมก็คือพระวนศักดิ์ติลธรรมโม ประจำปีเป้าปีฉลูวัวครับวนศักดิ์ติลธรรมโม ประจำปีเป้าปีฉลูวัวครับศรัทธาญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพเพิ่มเติม ของได้แสดงความจำนงจุดประสงค์ที่มัคคณายกปออาจารย์ที่เปิดอารัธนาธรรมได้เพิ่มชื่อเจ้าภาพได้นะกันละ 1,000 บาทหรือแล้วแต่ศรัทธา300 500 700อย่างไรก็ได้ของเขาได้มีส่วนบุญเนาะถ้าเขาได้เขามีเจตนาที่จะทำบุญกองละพันก็เสียชื่อเจ้าภาพด้วยเนาะเสียชื่อเจ้าภาพที่มัคคณายกนะทำบุญกองละพันก็เสียชื่อเจ้าภาพด้วยเนาะเสียชื่อเจ้าภาพที่มัคคณายก สำหรับเจ้าภาพที่มาถึงแล้วนะครับ เราบอกว่ากันได้นะครับเนอะโดยเฉพาะกันที่กำลังจะเทศต่อไป หรือว่าใกล้ๆเวลา ยืนยันตัวตนแต่นะครับเนอะจะได้รู้ว่ามาประมาณนะครับเนาะถ้าผมมาผมจะได้เตรียมคนถวายแต่เนาะอาจารย์เจ้าภาพที่มีรายชื่อแล้วยืนยันตัวตนแต่นะครับบอกที่ว่าคณะยกนี่นะครับเนอะ มี2 ปลาข้าวบริษัทนะ อาจารย์เจ้าภาพที่มีรายชื่อแล้วยืนยันตัวตนแต่นะครับบอกที่ว่าคณะยกนี่นะครับเนอะ มี2 ปลาข้าวบริษัทนะวันนี้มนต์องค์เทศขึ้นมานิมนต์องค์เทศนิมนต์องค์เทศขึ้นมานิมนต์องค์เทศนิมนต์ท่านธานิสโรจุดเทียนบูชาธรรมนะเทียนบูชาธรรมนิมนต์ท่านธานิสโรจุดเทียนบูชาธรรมต่อไปกับผมจะได้อ่านรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพ ทั้งสมณสถาและมูลสถาสมณสถาพระพวินอนิสโร1,000 บาทแม่ชีกันนิกาอรุณรัตน์คุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์ 1,000 บาท คุณแพรคุณชโย คุณพชร แก้วกิตยานุกุล 1,000 บาท คุณจินผงแซ่ต้วน 500 บาทคุณพชรใครจะเพิ่มเติมก็เชิญนะครับคุณจินผงแซ่ต้วน 500 บาทใครจะเพิ่มเติมก็นะครับ
ต่อไปจะได้เป็นการกล่าวคำบูชาอาราธนาธรรม ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันทวนสองณบัดนี้ครับกล่าวคำบูชาอาราธนาธรรมตาวรกตังปริปุณังสัทธาฟังบัวระมวลแล้วไปหนึ่งผู้ข้าก็มาคิดถูกใครฟังผูกสองชื่อหิมมาปานปองปากกว้างปางมือลูกพระเจ้าเวสันดรได้ฮือจางปอนเพื่อแก้วเป็นตาเจ้าเมืองหันตังโคตไม่คือเต้าพระยาสันใจไล่ลูกออกวิ่งไปบอกจะไปอยู่ป่าดงรีดังพระคาถามีชัดแจ้งที134พระคาถาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธาตนสวักสวัสดิ์คือนั่งธรรมาสแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังตาชังอาราธนังกโรมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวะเรคะเหตุตะโตจุตตะมัทธารัญโยอากามะเอสิยากุจิมหินิปปติสาพุทสติติลำดับธรรมเทศนามาส่วนว่านางราชาพุทธดีเตวีกัญญาการฮับเอาพรพาธนาสิพักการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็จุติกาดแก้วจากเต้าติงสาก็ลงมาเอาปฏิสันธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งอากามเหสีแห่งพระยามัทธราช
ปุษดีราชากุมารีนั้นเกิดมามีวันหน้าใสส่องผิวงามนักประดุจดังแผ่ภายไปด้วยจวนจันทร์และดอกไม้เหตุดังอัญญาตั้งหลายจริงใส่ชื่อว่านางพุษดีราชาธิดานางก็จำเริญขึ้นใหญ่มาด้วยยาสะบริวารอันมากถึงเมื่ออายุได้16 ปีขวบเขานางเนาก็ทารงหูปอันงามยิ่งนาพระยาศรีวีราชตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเจตุตรานครก็ใจยังอามาตย์ตั้งหลายฮือไปขอเอายังนางพุษดีราชาธิดาฮือมาเป็นอากามเหสีแก่พระยาสัญชัยราชกุมารอันเป็นลูกชายสายสีเนหาแห่งตนแล้วก็ปกกลางเสกชาติอุสาราชาพิเศษฮือสัญชัยยาฮือเป็นพระญาแล้วก็อาพิเศษพุษดีราชาธิดาฮือเป็นอากามเหสีฮือเป็นใหญ่กว่านางราชกัญญาตั้งหลาย16,000 นางเป็นอาวุธตั้งเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเทศนาพันธนาคาถาแก่ธรรมเสนาสารีบุตรว่าตาโตจุตตาสาปุสติขติเยดังนี้ดูกราสารีบุตรส่วนพุษดีราชาธิดาลงมาเกิดในคักกูลมัทธราชก็จำเริญขึ้นใหญ่ได้16 ปีก็ได้มาเป็นอากามเหสีแห่งสัญชัยราชในเวียงเจตุตรานครก็เป็นตีฮักจำเริญใจแก่สัญชัยราชมากนักในกาลยามนั้นอินตาธิราชก็รำเปิงเทิงราชาพุษดีด้วยทิพาจักกุญาณแห่งตนว่ากำพาธนาแห่งนางมี10 ภักการส่วนกำพาธนาเก้าภักการนั้นจากสมฤทธีแด่นางยังพรทวน1 อัน 1นางพาธนาใครใดลูกชายผู้ประเสริฐนั้นก็จุงสมฤทธีเตอตาในกาลยามนั้นอิโปติสัตตนวิเศษยังอยู่เสวยติปาสัมบัติในเต้าติงสาสวรรค์เทวโลกก็ถึงซึ่งอันจากเสียงแล้วอินตาธิราชหูเหตุจากเสียงแห่งอายุจริงเข้าไปสู่สำนักแล้วก็อาราธนาว่าดูกระเจ้ากูตนหาทุกบ่ได้บัดนี้เจ้ากูควรลงมือเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องนางราชาพุษดีตนเป็นอากามเหสีเตวีแห่งสีวิราชในเมืองคนปุ้นควรจะแล
โสมหาสัตโตส่วนมหาสัตเจ้าตนเป็นนอพุทธังกูลก็ฮับนิมนต์แห่งพระยาอินตาวาดีวานพระยาอินตาก็ไปเอาปฏิญาณแห่งเทวบุตรตั้งหลายได้60,000 ตนอันมีอายุจากจุตินั้นแล้วก็มีสุติอยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแหละนะส่วนมหาสัตว์เจ้านอพุทธังกูลก็จุติจากสวรรค์เทวโลกแล้วลงมาเอาปฏิสันธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งนางราชาผู้สติเสสาส่วนเทวบุตร60,000 ตนก็เอากันลงมาปฏิสันธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งภริยามหาอามาตย์ตั้งหลายได้60,000 ตนก็มีแลนะ ในเมื่อมหาสัตว์เจ้ามาตั้งอยู่ในท้องแห่งนางพุทธดีตนเป็นแม่นางก็บังเกิดไข่ประสูติด้วยสวาสดีอันหนึ่งก็มักไข่คือคนตั้งหลายสร้างแปลงศาลาควันตาล6 หลังในที่6 แห่งนางก็ใจคุณอามาตย์ไปไว้บอกความอันนั้นแก่สันใจยราชคือได้หูจูปการส่วนสันใจยราชได้ยินความมัก2 ภาคการสันนั้นก็ฮือพรามตั้งหลายมาตะวายแล้วถามดูก็หูยังเหตุความมัก2 ภาคการว่าตนมีบุญเตียนย่อมมักฮือตานก็มาบังเกิดในท้องแห่งนางโพสดีเทวีกุมารผู้นั้นบ่อิ่มในอันฮือตานสักขาบว่าอันเต้าก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักลวดฮือแต่งแปลงตามดังนางขอจูปการปุสดีเทวีทารงกับพระใด10 เดือนบัวระมวลก็มีใจจุมมักใครหันเวียงตั้งมวลจึงบอกฮือสันใจยราเต้าก็ฮืออามาตย์ประดาเวียงตั้งมวลฮืองามดูจะดังเวียงเต้าติ่งสาสวรรค์เทวโลกแล้วก็อาราธนายังผู้สดีขึ้นสู่มังคลารถเล่มประเสริฐไปทาขีนาเวียงในเมื่อนางผู้สดีไปถึงกลางต่างปองลายนั้นลมอันเกิดแต่กรรมสวัสดิ์ก็คำเขือกกิ้วในตองยามนั้นสันใจยราชก็ฮือแต่งแปลงเฮือนอันจากประสูติไกลหนทางปอกาฮือคนตั้งหลายหักษารอดจุกลำจุไปนางผู้สดีก็พาสูตรได้ลูกชายผู้หนึ่งในเฮือนตีนั้นมหาสัตว์เจ้าออกมาจากท้องแม่มีตนอันข่าวบริสุทธิ์หามนทินตั้งมวลบ่อใดก็มืนตาตั้ง2ออกมาจากท้องแม่แล้วก็ยื่นมือไปว่าดูกระแม่เป็นเจ้าข้าไข่ฮือตานาเขาของแห่งแม่ยังมีสักเล็กสักน้อยอันจา
เมื่อนั้นนางราชาพุทธดีตนแม่จริงตั้งไว้ยังถงคำปันหนึ่งอันมีตีไกลมือตนฮือแก่กุมารอันยื่นมือมาขอนั้นว่าเจ้ากูจงฮือตานตามอันมักเตอมหาสัตว์เจ้าออกมาจากท้องแม่หูปากต้านเจียนจะมีสามจาดคือจาดอันเป็นเจ้ามโหสถจาดอันเป็นเวสันตละและจาดอันเป็นเจ้าสีตถาตุนั่นแลในกาลอันจากใส่จื่อกุมารญาตั้งหลายลวดใส่ชื่อว่าเวสันตละเหตุว่าเกิดในตำกลางหนทางปอกาตั้งหลายนั่นแหละนาไม่หังมาติกังนามังดูราสารีบุตรจื่อแห่งพระตถาคตปางเมื่อเป็นเวสันตระบ่ติดเนื่องด้วยชื่อแห่งพ่อแม่และข้ากูลสักอันเหตุเกิดในหนทางป่อกานั่นแลในเมื่อเวสันตลากุมารเกิดมานั้นยังมีแม่จ้างตัวหนึ่งเตือนย่อมจะเดินไปในอากาศก็นำเอายังจ้างน้อยตัวหนึ่งมีตนขาเพือกตั้งมวลควรเป็นจ้างมังคลาดีนักแต่ข้ากูลจ้างสัตทันตามมาตั้งไว้ในที่ไกลแล้วก็ลวดหนีไปคนตั้งหลายจริงใส่ชื่อว่าจ้างแก้วปัจจัยเหตุเกิดมาเป็นปัจจัยกำจูมหาสะเจ้าพระยาสัญใจยาราชก็แต่งฮือแม่นมตั้งหลาย69 คนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบ่อยานปราศจากโรคทั้งหลายมีต้นว่าบ่อสูงพ้นประมาณบ่อต่ำบ่อขาวบ่อดำบ่อผอมบ่อปีพ้นประมาณหือแก่มหาสัจเจ้าเวสันตราเจ้าก็จำเรือนขึ้นใหญ่มาด้วยญาสะบริวารสัญใจยานรินตนพ่อก็ปงอาจารยาแก่จังคำผู้ฉลาดมาแต่งแปลงเครื่องประดับควรกาได้แสนคำก็ฮือประดับยังเวสันตระเจ้าในเมื่อเจ้าขึ้นใหญ่มาได้6 ขวบเจ้าก็ถอดยังเครื่องประดับฝูงนั้นฮือแก่แม่นมตั้งหลายฝ่ายรุ่นมาแม่นมตั้งหลายก็ถวายคืนแก่เจ้าพระยาสัญใจยาราชหูยังกรรมอันนั้นก็กล่าวว่าเครื่องประดับอันลูกกูหากฮือนั้นจุงเป็นเครื่องประดับแห่งนางตั้งหลายเตอแล้วเต้าก็ฮือแต่งแปลงเครื่องประดับอันไม่แก่มหาสัจเจ้าเล่าแลมหาสัจเจ้ากุมารน้อยฮือยังเครื่องประดับตนแก่แม่นมตั้งหลายวันและเก้าตีก็มีแลนะเมื่อนั้นเจ้าอายุได้8 ปีก็คานิ่งใจว่ากูได้ฮือตานวัตถุภายนอกตัวยังบ่ยินดีถึงซึ่งอันเต็มใจกูมาใครฮือวัตถุอันมีภายในตน
ที่ว่าอย่าจกคนใดมาขอเนื้อตนและหัวใจแห่งกูดังอันกูก็จักพายังหัวอกจกก้อนจีนหัวใจคือเป็นตานแก่คนฝูงนั้นแม้นผู้ใดมาขอเอาตาตั้งสองกูก็จักควักออกคือเป็นตานแก่ผู้มาขอนั่นแหละผู้ใดใครได้จีนเนื้อแห่งกูก็จักปาดเถือออกคือเป็นตานแก่ผู้ใดและมาขอเอาเลือดกูก็จักคือเป็นตานแก่ผู้นั้นจะแลผู้ใดมาขอเอากูไปเป็นข้าใจดังอันกูก็จักจำเนื้อสอนตนฮือหูแล้วก็จักไปเป็นข้าใจแก่ผู้มาขอนั้นแลในเมื่อเวสสันตารากุมารคานิ่งใจมาใครฮือตานด้วยสภาวะอันบ่ปลิ้นแผ่ดังอันแผ่นดินหลวงหนาได้240,000 โยชนาก็ห้องกองไหววันไปมาดูจะดังจ้างสานตัวลงน้ำมันและห้องเล่นสะเทือนเก่าสินเนโรปาพาตาก็อ่อนน้อมก้มไปมาดูจะดังยอดหวายอันตันหากล้นไฟนั้นก็สะพอนาเสืองเวียงเจตุตราราชธานีแล้วก็ตั้งอยู่สาคารุน้ำสมุทรสาครก็คำเขือกเหยือกตีฟองมหาเมโคหาฝนก็ถูกต้องฟัดฟาดการแล้วก็ตกลงมาเป็นหาฝนกับด้วยเสียงแห่งแผ่นดินและสายฟ้าปอใจกาละเมื่อแมบก็มาแมบมาเมืองเรืองรอดจุคลำจุปายพระญาอินตายินดีนักตบต้นแขนปูจาเสียงสาธุการนันเนืองเป็นอันหนึ่งอันเดียวแต่ปาทวีขึ้นไปตราบถึงอกนิทาพรหมโลกก็มีวันนั้นแลนะในกาลเวสันตราเจ้าอายุได้16 ปีส่วนเต้าสันใจยาราเจ้าฟ้ามักไข่ฮือลูกลาตนเสวยราชาสัมบัติจริงจากกับด้วยราชาผู้สดีตนเป็นแม่แล้วก็ฮือเอายังราชาธิดาชื่อว่ามาทีอันเป็นสายสารีแห่งลุงแต่มัทธราชขกูลมาเป็นอากามะเอสีแห่งเวสันตราเป็นใหญ่แก่นาง16,000แล้วก็อาภิเษกยังมหาสัจเจ้าก็สละเข้าของและวันละ600,000 คำฮือเป็นมหาตานจุวันปลายหน้าแต่นั้นราชามัททีก็ประสูติได้ลูกชายผู้หนึ่งนางตั้งหลายก็เอาขายแก้วขายคำมาหาเหตุดังอันจึงเบิกบายใส่ชื่อว่าเจ้าจารีราชากุมารว่าอันในเมื่อเจ้าจารีย่างเตียวไปมาได้ดังอันราชามัททีก็ประสูติได้ลูกหญิงผู้หนึ่ง
นางตั้งหลายก็เอานางสัตว์ผืนดำมาฮับเอานางธิดาเหตุดังอันจริงเบิกบายใส่ชื่อว่ากันหาจีนาส่วนมหาสัตว์เจ้ามีปกติขึ้นทารงจ้างตัวประเสริฐอันประดับดีนักไปเล็งดูศาลาควันตาลหกหลังวันละ6 คาบแห่งเดือนในกาลนั้นเมืองกาลิงการาดฝนบ่ตกก็เกิดแห้งแล้งไรนาเข้ากาบ่บัวระมวนไอยาทุกอยากไรด้วยเขาอยากนาคนตั้งหลายบ่อาจจากเลี้ยงชีวิตด้วยอันจอบธรรมลวดเป็นโจรลักคุบจริงกันประจันตะคามบ้านนอกของเมืองทุกพิกขภัยอยากไรมาเบือนเขาก็มาจุมนุมกันตีไกลคุ้มหลวงพระญาแล้วก็เอิญห้องเอิญกล่าวแก่พระยากลิงคราชพระยาจริงกล่าวว่าท่านตั้งหลายเฮ้ยเฮาจากอธิษฐานฮือฝนตกว่าอันแล้วเต้าก็ฮือสมาทานรักษาศีลปน7 วันก็บ่อาจฮือฝนตกได้จิงตุมนุมมายังเสนาอามาตย์ดูกลาตั้นตั้งหลายเฮาอยู่จำเรือนรักษาศีลแล้วฝนก็บ่ตกบัดนี้เฮาตั้งหลายจะควรกระทำสันใดจะขุนเมืองตั้งหลายจริงไว้ว่าข้าแด่มหาราชเจ้ายังมีพระยาเวสสันตราอันเป็นลูกแห่งพระยาสัญชัยยราชอยู่ในเมืองเจตุตรานครธานีเอือนย่อมฮือตาลมากนักเต้าตนนั้นมีจ้างมังคลาตัวขาวเผือกเป็นจ้างตัวประเสริฐแห่งพระยาเวสสันตราจ้างตัวนั้นอยู่แลไปตีใดฝนก็ตกลงตีนั้นเหตุดังอันพระราชาเจ้าควรใจพรามตั้งหลายไปขอเอานำมาสู่เมืองเฮาควรจะแลพระยากาลิงการัตก็นำเอากำขุนตั้งหลายแล้วก็จุมนุมมายังพราม8 คนพระยาก็ใจเขาไปขอเอาจ้างเพื่อแข่งพระยาเวสสันตราเตอเขาก็ไปด้วยหนต่างบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายก็ไปรอดถึงซึ่งเวียงเจตุตรานครก็เข้าไปสู่ศาลากวันตานกระทำยังตนตัวฮือกว่าเก่าด้วยฝุ่นพงธุลีในยามเจ้าระวายถีก็ไปสู่ประตูเวียงกำวันออกในกาละยามนั้นเวสสันตารานารินเสวยโภชนาอาหารแล้วก็เข้าสู่ขี่เหนือคอดแก้วจ้างแก้วปัจจัยตัวพระเสด็จเสด็จไปสู่ประตูเวียงหนวันออกเล็งดูศาลากวันตานแห่งตนขันนายามนั้นพรามตั้งหลายบ่ได้โอกาสจากขอจ้างเหตุคนตั้งหลายกัดกังมากนัก
จิงไปสู่ประตูเวียงหนไตยืนอยู่ที่สมควรแก่ตนพระยาเวสสันตาราก็เสด็จไปสู่ศาลาหนไตเหล่าแลพรามตั้งหลายได้โอกาสก็ย่อมือขึ้นไว้ว่าเตวาคาแด่สมเด็จธรรมิกราชเจ้ากูจงพาจนแป้ยังข้าศึกอันมีในตนตั้งมวลเป็นตานวานพระยาเวสสันตาลาเจ้าจริงใส่จ้างเข้าไปสู่ที่อยู่พรามตั้งหลายจริงกล่าวว่าดูราอามาตย์พรามตั้งหลายฝูงนี้มีคนเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีฟันอันขาวมีตัวตั้งมวนอันกว่าเก่าด้วยฝุ่นผงธุลีแล้วยกมือขึ้นขอเอาเข้าของอันใดกับเฮานั้นจะยามนั้นพรามตั้งหลายจริงไว้ว่ารัตนังเทวายาจามิเทวาข้าแด่พระราชาเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาขอเอายังจ้างเพื่อแก้วปัจจัยตัวประเสริฐเตือนย่อมฮือบังเกิดสุขสวัสดีผู้จำเรือนแก่บ้านเมืองตั้งมวลควรซึ่งพระราชาเจ้าดีลีขอพระราชาเจ้าจุงปงคุณนาฮือตานยังรัตนาเคือนเพื่อแก้วปัจจัยตัวประเสริฐนั้นแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอมหาเวสสันตราเจ้าตรัสหูแล้วยังกำจ่าแห่งพรามตั้งหลายจริงรำเปิงว่ากูมาใครคือองค์การอันมีในตนตั้งมวลเป็นตานบัดนี้พรามตั้งหลายฝูงนี้ปล่อยมาขอเอาจ้างแก้วอันมีปลายนอกตนสนีกูจากฮือปำเป็งกำผาตนาแห่งพรามตั้งหลายฮือปัวระมวลเตอก็กล่าวกถาว่าทะธามีนาวิกรรมปามียังยาจันติปรามนาดูกราเสนาอามาตย์บัดนี้พรามตั้งหลายมาขอเอาจ้างแก้วตัวประเสริฐอุดมยิ่งกว่าจ้างตั้งมวลเขาบ่เคยหวั่นไหวด้วยโลภามัจเฉรธรรมสักอันเฮาจากฮือตานแก่พรามฝูงนี้แล้วตนเจ้าก็เสด็จลงจากคอจ้างปาทักขีนาแวด3 รอบเพื่อเร่งดูอันควรประดับก็บ่หันตีอันจากล่างประดับแถมสักแห่งเท้าจริงถือเอาน้ำตนกันตีคำมาแล้วก็กล่าวว่าดูกราพรามตั้งหลายจึงเข้ามาสู่ที่นี้แล้วเจ้าก็วางไว้ยังงวงช้างอันข่าวบริสุทธิ์ตัวจะดังลวดเงินเหนือมือพรามแล้วก็เงี่ยงน้ำตกเหนือมือพรามเป็นไม้ตาลแล้วก็ฮือจ้างแก้วตัวประเสริฐอันประดับด้วยเครื่องตั้งมวลเป็นตานแก่พรามตั้งหลายก็มีวันนั้นแลนะเวสสันตราราชก็ฮือเครื่องประดับตั้งมวลเป็นตานแก่พรามเจ้าเมืองกาลิงการาตั้งมวลด้วยมุนจนะเจตนาตานสิ่งเดียวพา
การหนึ่งเต้าก็ฮือ200ขากูนอันปำเรือนฮักษาจ้างกับตังกวนจ้างและป่อหมอจ้างฮือเป็นตานแก่พรามตั้งหลายก็มีวันนั้นแลนะยามนั้นแผ่นดินไหวเกิดกองด้วยเตจาตานอนุปาวาแห่งเวสันตราธรรมีการาเจ้าก็มีวันนั้นแลนะตามัตถังปากกาเสนาโตสัทธาหาสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจากสำแดงอัตถะอันนั้นมาฮือแจ้งพระจริงแสงเทศนาว่า ตาทาสิยังพิงสานากังตัตตาสิลมหังสานังหัตถินาเกปตินนัมหีดังนี้อิขเวดุราภิกขุตั้งหลายในเมื่อจ้างแก้วปัจจัยตัวประเสริฐอันพระยาเวสันตาราตนบุญใหญ่สลาฮือเป็นตานแก่พรามกาลิงการัต8 คนก็บันดลแผ่นดินอันหนาได้240,000 โยชนาก็ห้องกองสนันวันไหวไปมาอาศจรรย์นันนาพือสะเปิงกัวหนังหัวปองยาวเหยื่อคำเขือขนคิงบานก็มีในกาลาบาเปียวนั่นแหละในเมื่อพรามตั้งหลายขึ้นขี่เหนือจ้างมีหมู่คนอันมากเป็นปริวารเข้าสู่ในวิถีตั้งหลวงกลางเวียงนั้นคนตั้งหลายมากนาแขนจ้างเผือกอันพรามเจ้าเมืองกาลิงการัตหากนำไปดังอันก็กล่าวว่าดูกราพรามตั้งหลายจ้างเพื่อแก้วปัจจัยตัวนี้หากเป็นจ้างตัวจำเริญแก่บ้านเมืองแห่งตัวตั้งหลายสู่ใดแต่ตีใดมาจาพรามตั้งหลายก็ตอบว่ากำแข่งว่าพระยาเวสันตาราตนใหญ่หากงือตานแก่ตูได้แล้วก็คือพิษกันพ่องกันยอละกุยพ่องซุยสอลอแล้วก็ออกหนีไปด้วยประตูเวียงหนเหนือเจ้าเมืองมวลมากอันเตวาดาหากบันดลเข้าหัวใจก็หลวดเกียรติแก่โปติสัตว์เจ้าก็ไปจุมนุมกันตีไกลคุ้มหลวงแห่งสันใจยาราชห้องเอินกล่าวตีเตียนพระยาเวสันตาลาเป็นโกลาหลในเวียงตั้งมวลก็คำเขือกเหยาเหยือกสะตานตื่นเป็นเสียงอันหนึ่งอันเดียวก็จมฟ้องห้องติเตียนโอระตึกฮึกหยาบสระไปปวนเบื่อสะเปิงกลัวมากนักว่าเตวาคาแด่มหาราชเจ้าบัดนี้พระยาเวสันตราเจ้าตนเป็นลูกเต้านั้นมาเบียดเบียนกำจัดสถานบ้านเมืองแห่งเฮาฮือชิบหายเสียจ้างมงคลตัวประเสริฐอันเกิดมาเป็นตีปูจาแก่รัฐาประชาตั้งมวลดังเรือและมาสลาฮือเป็นตานนันจาจ้างมงคลตัวนี้ประเสริฐยิ่งนักงางอนงามดังหัวราชโรสประกอบด้วยกำลังเปี่ยรองอาจหูใจอย่าพรุมตีแป้แก่ข้าศึกสงครามตั้งมวลควรเป็นราชญาณยิ่งนักมีตนขาวบริสุทธิ์ยิ่งนักดองน้อยเงินมีตนเต็มไปด้วยเครื่องประดับพิเศษพ
ประกอบด้วยลาคณะอันงามปัวระมวลจูแห่งประกอบด้วยใจมนบัวริสุทธิ์ดูจะดังจะมาลีควรจำเรือนใจยิ่งนักระยะเวสันตาลาปล่อยฮือเป็นตานันจามหาราชาเจ้าบอกกระทำตามเจ้าสีวิราชดังอันดังจักใส่ใจดูนี้เจ้าสีวิราชตั้งหลายเหมือนดังจักกระทำร้ายแก่มหาสัจเจ้ากับตั้งเวสันตลาตนลูกเป็นลูกเข้าสู่เงื้อมมือแห่งเขาเปิงมีจะแลตั้งสุดตัวพระยาสัญใจยานารินได้ยินคำอันนั้นก็แขวดกฎหมายหูด้วยคำว่าขุนเมืองตั้งหลายไข่ข้าเจ้าพระยาเวสันตลาลูกกูสันนี้แล้วจริงกล่าวว่าดูกระเต้าพระยาอมาตย์นักพาและขุนเมืองตั้งหลายปัจจันตานิกามาบ้านใหญ่เมืองน้อยตั้งหลายจากชิบหายก็จุงชิบหายบ้านเมืองตั้งมวลแห่งเฮาแม่นจากชิบหายก็บอกควรกระทำร้ายแก่เวสันตลาตนลูกกูนั้นเตือนย่อมพาเกิดด้วยราชวาทบรบัตในกองอันดีแต่พี่ว่าเฮากระทำร้ายแก่เวสันตลาลูกกูแต่ดังอันกรรมนินตาจะเกิดมีแก่กูพระองค์ยามนั้นเจ้าสีวีราชตั้งหลายได้ยินกรรมอันนั้นจริงไว้ว่ามานะทันเตนาสัตเตนาอิโสกันทานาดังนี้แด่มหาราชาเจ้าดังพระยาเวสันตรานั้นขอมหาราชาเจ้าอย่าเข็นฆ่าบุปตีด้วยไม้ขอนก้อนดินแม่นจักผูกมัดใส่โตดขังคอกไว้ก็บ่ดีควรดีครับหนีไปอยู่ป่าพาตากิริปุนเตอ พระยาสัญใจยาราได้ยินคำอันนั้นจริงกล่าวว่าเอโกสัจเจสีวินังสันโตดูกระเจ้า4 ปีตั้งหลายมวลมากกำแห่งสู่เจ้าหากจักสมหมายขอฮือลูกใจเฮาเวสันตราอยู่เสวยปัญจกามคุณตั้งหาในปราสาทราชมนเทียนฮือเสียงคืนหนึ่งก่อนเตอเจ้าวันผูกเจ้าจุงขับลูกเฮาไปเตอยามนั้นเจ้า4 ปีตั้งหลายก็ฮับเอากำสัญใจยาราจูประการก็มีแลนาตามาถังปากาเสนาโตสัทธาอาหาสัทเทหิกติตารามาโนเวสันตารังวัตสีวิโยปิขเวดูกราภิกขุตั้งหลายสัญใจยาราจริงจากกับอมาตย์ผู้ฉลาดด้วยโวหารว่าดูรานายนักการผู้แกว่นจุงลุกเล่นไปปันไปบอกข่าวสารอันเกิดเหตุแก่ลูกกูเจ้าเวสสันดรว่าเจ้าเมืองนครน้อยใหญ่ทุกผู้ใฝ่โกธาจะขับพระราชาเจียนจากฮือปัดพรากเมืองใจฮือได้ไปในวันผูกสู่เจ้าจุงไปบอกแก่ลูกกูสันนี้เตอยามนั้นนายนักการผู้ฉลาดก็ลุกไปด้วยอาชญาปันจริงไว้ถวายสารบอกกล่าวแก่หนอเต้าเวสสันดร
ว่าข้าแด่มหาราชาเจ้าตนภาพเงาโลกาผู้ข้าจักถวายบอกกล่าวยังข่าวสารอันเป็นเหตุอันทุกอันบ่เปิงใจขอมหาราชาเจ้าอย่าได้เกียรติแก่ผู้ค้าอันเป็นคนใจสืบกำเมืองนายนักการผู้นั้นห้องให้ไว้สันนี้แล้วก็กล่าวแถมเล่าว่าเจ้า4 ปีตั้งหลายก็เกียรติแก่พระราชาเจ้าการว่าคืนนี้หุงแจ้งแล้วเจ้า4 ปีตั้งมวลก็จักพร้อมกันครับอย่างพระราชาเจ้าฮือออกหนีจากเมืองไปมหาสัตว์เจ้าจริงถามว่าดูรามาตเฮาก็บ่หันทุจริตกรรมอันตนได้กระทำแก่บ้านเมืองอย่างใดสักอันแต่เจ้าสีวีราชตั้งหลายเกียรติแก่เฮาด้วยนิมิตอันใดจะขับหนีจากเมืองด้วยเหตุใดจ้ามาจริงไว้ว่ามหาราชาเจ้าสีวีราชตั้งมวลประกอบด้วยโกธาติเตียนมหาราชาเจ้าเหตุคือจ้างแก้วปัจจัยเป็นตานยิ่งจะขับมหาราชาเจ้าด้วยเหตุอันนี้แลตั้งสุดตัวมหาสัตว์เจ้าได้ยินข่าวอันนั้นก็เล็งซ้ำยินดีมากนักก็กล่าวว่าไทยยังจะคูหังทาชากิ่งเมปะหิระกังทนังพะเนดูราเปื่อนเฮาก็ยังมักไข่ฮือก้อนจีนหัวใจเป็นตานเขาได้เข้าของไปนอกมีเงินคำจ้างมาแก้วมุกแก้ววิทูลแก้วก่อและแก้วสามานันจากเปิงกล่าวสันใดจะกูก่อฮือตานจูอันบ่อะไรเฮายินดีในอันฮือตานทุกเมื่อเจ้าสีวีราจะขับเฮาหนีจากบ้านเมืองเหตุอันฮือตานดังอันก็จุงขับหนีตามอันมักเปิงใจเตอแม่นจะฆ่าพระองค์เฮาก็ดีแม่นจะตัดตนเฮาฮือเป็น7 บัง 7 ตอนก็จุงกระทำตามอันมักจูภาการเตอทีนั้นนายนักการผู้ฉลาดอันเทวดาหากบันดลจริงกล่าวกำนิพนธ์คาถาว่าเอวันตังสีวิโยอาหาดังนี้เทวาคาแด่มหาราชาเจ้า4 ปีในนอกตั้งข้างขอกนิคมได้กล่าวกำนิยมไว้ว่าเท้าพระยาเมื่อก่อนเจ้าเมืองสอนว่าบอดีปากันไล่ขวีขับไล่ย่อมไปสู่ฝั่งน้ำโกนตีมาราอาสาไรปาพาตาคิรีวงโกฏขอพระราชาเจ้าจุงอดใจไปตามหนทางอันนั้นเตอมหาสัตว์เจ้าจริงกล่าวว่าดูรามาตเฮาก็จักยาตราไปตามมักกะหนทางอันเต้าพระยาไปแต่ก่อนนั้นแลดูรามาเต้าพระยาอันผิดราชประเพณีตันจักขับหนีด้วยเหตุใดเฮาจักไปด้วยเหตุนั้นจุงหูโอกาสแก่เฮาฮือได้ตาในวันผูกเจ้าวันฮือเฮาก็จักออกหนีไปจะแลส่วนเต้าเวสันตาราชาก็ฮือหามายังเสนาผู้แกว่นอันตนแต่งไว้ต่างตาว่าดูราเสนาผู้แกว่น
วันผูกนี้เฮาจากฮือมหาตันเยี่ยงแร่700จูภาการตันจุงแต่งดาไว้ทาคือจ้างม้าและแม่งัวนมตั้งรถและตั้งหลายค่ายิ่งใจใหญ่น้อยก็จู100จูอันเข้าน้ำโภชนาอาหารมีหลายภาคการต่างจึงแต่งไว้แก่คนตั้งหลายมหาสัจเจ้าปิจามหาตานแล้วก็เข้าไปสู่นางแก้วราชามาทีจากกรรมดีกับอากาศชายาแห่งตนก็มีวันนั้นแลนะตามาตังปากาเสนาโตสัทธาหาอามานาติยาธาราชนังมาทิงสาพังโสนังยังเตกินจีมายาทินังธนาทันยังวิจติดังนี้อิขเวดุราภิกขุตั้งหลายพระยาเวสสันตาราราชเข้าไปสู่ปราสาทแห่งนางมาทีตนประกอบด้วยอิทธิลักษณะงามจูแห่งเต้าจึงแต่งกำจาว่าดุรามาทีเฮยเจ้าปีเอาของตีอันเฮามีอันใดบ่เลือกตั้งเข้าเปลือกเข้าสารตั้งเงินคำแก้วแหวนแสนสิ่งจ้างม้ามิ่งวัวควายเข้าของหลายเหลือแหล่เข้าของอันนางได้แต่พ่อแม่มานางจุงฝังเข้าของนั้นไว้ในตีมันแก่ใจนางแดเตอนางมัดทีจริงไว้พระบาทไทยบุญหนาว่าข้าแด่พระหาราชาเจ้าจากฮือข้าเอาฝังไว้ตีใดจ้าพระยาเวสสันตาราจิงกล่าวว่าศีลาวันเตสุทาเชหิทานังมัทิยาธาระหังนายิธานาดังนี้ดูระนองนางน้องเนามาทีนางจุงหือตานแก่ผู้มีศีลใสสะอาดตามพระราชเจตนาที่เปิงแห่งสัตว์นานาในโลกผู้บ่พ้นจากโอคาสงสารเหมือนดังตานี้ก็บ่มีแลเวสันตาลาลาจากฮือโอวาทคำสอนจริงกล่าวคาถาว่าพุเตสุมาติตะเยสิสัตสุยาดูรานางมาทีนางจุงมีคุณนาจะจ้อยแก่ลูกน้อยแห่งสองราบคือจาลีและกันหางามแง่กับตั้งพ่อแม่ผัวตนคนใจใดและฮักไฟมักใส่ใจเป็นผัวนางจุงปัดปัวอุปทากอย่าละพรากหนีไกลนางอย่ามองใจตื้อนางมาทีนูจันนาจิงรำเปิงว่าพระยาเวสันตาราสามิกาแต่ก่อนมาบอกเคยกล่าวกำร้อนร้ายขายกำเคืองวันนี้เปิงมีเหตุเจ้าจอมเกตจริงกล่าวกำบอดีนางมัดทีเท้านางมัดทีถามว่าเทวาคาแด่มหาราชาเจ้ากรรมอันนี้บอกควรกล่าวแต่ดีหลีเจ้ามีเหตุสันใดจริงกล่าวข้าขอหูข่าวกำเครื่องนั้นเตอพยาเวสันตาราจริงโอกาสกำจาว่าดูรามาทีน้องลาไตร่มฟ้าบ่มีไหนเจ้า4 ปีในนอกตั้งข้างขอกสีมาเขาโกธาเคียงเกียรติเหตุกูปีหือจ้างแก้ว
เป็นตาลเขาบันดลทุกตีครับหนีฮือปีหนีไก่ฮือภาคเมืองไปอยู่ป่าวันผูกนี้ปีจักว่าดงดานจักฮือมหาตาลสิ่งและร้อยก่อนข้าคอยจากปรากเมืองไป ดูรานางใส่ใจน้องแก้ววันผูกนี้แล้วพี่จักหนึ่งผู้เดียวจากเข้าดงเขียวป่าไม้ทุกอยากไรและเปิงกลัวตัวคนเดียวเข้าป่าเนื้อร้ายลาไปมากูปีนี้นาจักลำบากเป็นไปด้วยความสังกาบ่จากล้างจากใดหันหน้าโซปาน้องพี่ห้อยจักเสียตักตายเสียตีในดงแลนานางมาทีจริงเก่าจากเก่ากับหนอเต้าผัวตนว่าแต่หนอตาซาปนเจ้าปีกรรมอันนี้บ่จำเรือนใจเจ็บเสียบในแก่ข้าพระเจ้าฟ้าจักละลูกเต้าเมียตนเอาสู่ดอยดงป่าไม้บ่ใจจารีตประเพณีแม่นเจ้าจะขับหนีไปที่ใดดังอันถ้าน้องจันมาทีก็จักหนีไปตามกิยาอันได้ตายกับพระบาทเจ้ายังดีกว่าร้อยเต่าปันดีอันมีชีวิตได้พัดพรากจากพระบาทเจ้าบุญใสข้าจากฮือเปิ้นดังไฟกองใหญ่จากเป้าตกใส่กองไฟจ้างเผือกอยู่ในป่าย่อมไปเป็นคู่ล่าด้วยจ้างสารสันใดก็ดีและข้ามาทีก็จากเอาลูกสองสะหลีไปเป็นลือเปือน เขาดันเถื่อนตัวไปพระบัวไข่จักเลี้ยงตนบ่ยากบ่ลำบากกับข้าดีลีนางมัททีกล่าวเต่านั้นแล้วนางแก้วจริงพันนาปาหิมมาปานด้วยประการเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนเจ้าจริงผ่อนกาถาว่าอีเมกุมาเรปัสสันโตมาจุเกปิยพานิเนดังนี้แด่มหาราชาเจ้ากันเจ้าได้หันลูกเต้าราทั้งสองอันตาทะรงดอกไม้ฟ้อนขับเล่นสู่ไกลศาลายามนั้นพระราชาจักหายทุกโศกอันวิปโยคจากเมืองไปจากได้หันจ้างสารตัวประเสริฐอันได้เกิดมาดีกับองค์ตัวแม่อายุแก่ได้60 ขวบเขาจึงถอยเท่ารวยราอันเดินไปมาตนเดียวในดงเขียวป่าไม้อันห้องให้แสนสะเทือนดังเสียงนกเขียดดังมีกองดงดอนตั้งกินรีนะร้อนเล่นลงตาน้ำอันมีชื่อว่าปัญจมมาลีได้จากได้หันนาตีหลายแม่อันไหลมาแต่ต้องดอยเล่าจากได้หันได้ยินเสียงนกเก้าเขาและนกเก้าแยกอันห้องแขกหากันจากได้ยินเสียงมีนั่นแห่งราชสีห์และเสือโคร่งร้องเสียงส่งไปไกลและแรดจ้างไพรกระตริงดงพระองค์จากได้หันยังหมู่ไม้ดอกไม้ทุกเจ้าขอกบานงามคือว่าไม้มูกหลวงไม่เสียวไม่เมือดไม่ขับมอกเป็นดอกบานงามมีกลิ่นกันทาหอมไปในฤดูหนาวในกาละอันใดมหาราชาเจ้าจากได้หันยังไม่มีดอกบานงามได้หันดอกบัวบานตั้งหลายอันมีกาบหล่นตกเหนือใบบัวในฤดูหนาวในกาละอันใด
มหาราชาเจ้าจากบรนึกกึดถึงยังราชาสัมบัติเรื่องในกาลนั้นจะแลนางราชามาติสรีสุภาลคณะตนงามกล่าววันนานาป่าไม้หิมมาวันตาเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลอียาอันสั่งวันนันนาจะห้องเหบหินมาวันตาอันประดับประดากะถาว่าได้134กะถาก็บังคมสมเรสเดช หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุขอนิมนต์แล้วก็ขอเชิญอุลสถานิมนต์อย่างเดียวนะครับเนาะขอนิมนต์พระพวินฐานนิสโรได้เข้ามาประเคนขันเทศแด่องค์เทศนะครับนมัสการครับสาธุยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติเอจิตังปฏิตังตุมหังเคปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุกันต่อไปก็จะเป็นกันที่3ธนขันธ์มี134พระคาถาองค์พระธรรมเทศนาในวันนี้ก็คือพระวิปัสสนาจารย์พระประสิทธิ์ปรกโมประจำปีนักขสัตว์ปียีปีขานปีเสือครับ10 นิ้วไว้สาอาราธนาองค์เทศพระประสิทธิ์ปรกโมได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วครับไว้สาครับรายนามรายชื่อเจ้าภาพกันเทศในกันที่3ทันนกันสมณศรัทธามีพระพวินฐานิสโรแม่ชีกนิกาอารุณรัตน์คุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์คุณแพรคุณชยโวคุณพชรคุณแก้วกิติยานุกุลคุณนุสาคุณแซมเหมียวอภัยจิตแม่ชีอิมคำเมตกิจ
พระพวิน1,000 บาท แม่ชีอิมคำเมตกิจ500 บาท แม่ชีกันนิกาอารุณรัตน์คุณเมธีคุณโชติมาวงศ์ประดิษฐ์ 1,000 บาท คุณแพรคุณชโยคุณพระชรแก้วติติยานุกุล 1,000 บาท คุณนุสาคุณแซมเหมียวอภัยจิต 1,000 บาท แล้วก็อันนี้เพิ่มเข้ามามีสามเณรทิริยะสวรรค์อันยากครับก็ต้องขออภัยตัวอ่านบ่ออก แล้วก็มีพลตรีอภินันท์ดร.ชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทสามเณรพิริยะก็ 1,000 บาทได้ครับ วันนะวันนี้ อันนี้นะ คืนมา อันนี้คืนไปเลยเอาเดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้คืนเพราะว่ามันมีเยอะอยู่ปิดไป แม่ชีกันนิกาอารุณรัตนาเนอะอรุณรัตนา สาธุครับขอประทานอภัยครับ แล้วคุณแพรคุณชโยอ่านว่าคุณพัชระนะพัชระแก้วกิติยานุกุลว่าจะอ่านพระชรเนาะอันเป็นพัชระสามเณรนั่นก็คุณว่าสันชิติสันชิตินี่สันชิติ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้จุดเทียนบูชาธรรมครับเชิญครับ ขอนิมนต์ท่านฐานิสโดนิมนต์อีกครั้งหนึ่งบิน กราบนิมนต์ครับ ต่อไปจะเป็นการกล่าวคำอาราธนาธรรมทานกัน ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้นะครับ ธรรมเทศนากันทวนสองชื่อหิมมาปานก็ปาริโยสารเมียนโจทย์ก็มารอดกันทานนะขันกันบ่เศร้าเมื่อนอพระเจ้าหือเขาของเป็นตานเจ้าเมืองใจบ้านพองแผ้วรับตานแล้วลวดหนีไปดังพระคาถาไขบอกไว้นับอันได้ทรงร้อยพระคาถาขอราธนาลูกศิษย์พระเจ้าตนสากศาสตร์ขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมานุกัมปิมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธติปิโคเตวิพุทธัสสะเมกะกาสาสนังอะกตังกิโนโคกาโลติอะหังกัตวาจานิสามิติปฏิชันนโยเกนะกันตวาสิริยะนาคัมภาตาวาเลทิตังเตสังสลปังสุตวากาลุนังปาริเตวิติลำดับธรรมเทศนามาในเมื่อกษัตริย์ตาสองพี่น้องยังอยู่ในห้องเมื่อจากกังเบื้องมานนางราชพุษดีจึงมีราชาลำเปิงว่าข่าวสารอันแสบเนื้อร้อนใจเครื่องได้มาลอดเติงลูกกูสันนี จากเป็นเหตุสันได้ควรกูไปหาจักรู้แลว่าอันแล้วนางแก้วก่อไปด้วยยัวยานคำอันกลางกันดีแล้วใส่ก่อไปยืนอยู่ประตูไกลห้องนอนอันบวรสีสวัสดิ์ชื่นจอยก็ได้ยินอย่างถ้อยเทียนจาแห่งสองบุตรตาจะใจนางก็ร้องไห้นักหนาปวดขาสู่คุณนามากนักวันนั้นแลตามาทางประกาเสนโทสัทธาอาหาเตสังลาปิตังสุตวาดังนี้เป็นเก่าพระเจ้าว่าภิกขเวดูราภิกขุตั้งหลายนางสายใจพุทธดีตนแม่เจือเต้าแต่ราชวงศาได้ยินคำจาที่ถ้อยจาอ่อนอ้อยแห่งลูกทั้งสององค์นางบอกอาจจะทะลนตนอยู่ได้ก็ร้องลำไห้ไปมาว่าควรกูกินยาพิษงวนตายอนาถอันหนึ่งก็เปล่าตกปราสาททั้งหลายอันหนึ่งจากผูกคอตายด้วยเชือกลูกกูตานจางเผือกหาทาจาปาลาคำเครือขับลูกกูนี้ดีลำเปินตานจะใจสันดีหาความตนีบ่ได้เป็นที่เข้าไปใกล้แห่งยาโจกคุณยากอุปถากพ่อแม่คบยำเท่าแก่วงศาเป็นใหญ่กว่า ตาวพญาพี่น้องพบบ่อผิดแผกของสันใดเจ้าเมืองตั้งหลายดังลือมาครับลูกกูหาโทษบ่ได้หือหนีจากเพียงไปนั้นจานางพญาให้สันนี้แล้วก็เล่าโลมลูกแก้วสายใจแล้วไปสู่ตาบรมสันใจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วก็ร้องไห้กล่าวกาถาว่ามัทุเนวาปริตานิอัมภาวาปฏิตาดังนี้ข้าแต่มหาราชเจ้าหลวงเพิ่งอันตัวแม่มีแหลมอันแก่เฝ้าแนมบ่ได้โคนเข้าไก่เอากินง่ายสันได้อันหนึ่งไม่ม่วงต้นใดเป็นลูกหาคนผูกรักษาบ่ได้เตียนย่อมเป็นไปสาทานแก่คนสันได้ บ้านเมืองแห่งมหาราชเจ้าจักเป็นสาธารณะแก่เต้าพญาตั้งหลายต่างประเทศเดชพระมหาราชเจ้าครับลูกเต้าตนนี้กันพระบุญมีเจ้าแก่เท่าถ้อยลิปนหาลูกตนจากขอบงำบ่ได้ก่อจักโศบเศร้าเหงาในองค์เป็นดังราชหงส์ปีกหักตั้งคู่โศบเศร้าอยู่เหนือเปลือกตมนั้นแลบัดนี้มหาราชเจ้าครับลูกเต้าฮือภาคนี้เหตุฟังกรรมสาวเมืองสี่ปีมาสวนซอเต้าบอดต่อตันพิจารณาขอพระราชาเจ้าอย่าครับได้ครับลูกเต้าเล่านี้แด่เตอ
พระยาสีสันใจได้ยินดังอันจึงกล่าวว่าดูรานางพุษดีเต้าพญาตนได้ปฏิบัติบ่ชอบใจ เจ้าเมืองขับหนีไปตามจารีตเล่าก่อบอรีดตามโบราณจักอานุษขับตามเจ้าเมืองมาเก่าจักขับลูกเต้าเราไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนพ่อลูกรักหนอสายใจกูรักเพียงหาฤทัยข้าคอยและนาส่วนนางราชาผู้เสือดียินคำบ่ดีขสดอยู่บ่ได้ก็ร้องล่ำให้ไปมา ว่าอันหมู่จอน้อยตุงใจอยากใหญ่ไปก่อนหน้าพุงหมู่มาอ่านคำลุ่งเรืองดังดอกกันิกามาวังว่าแวดล้อมยอยศเจ้าลูกกูไปบัดนี้ลูกกูจักได้ละหมู่จอน้อยตุงใจเข้าสู่ป่าไม้ดงเขียวตนเดียวดังหรือนันจาลูกกูเกิดอยู่อุดมมีสากโสมโนมอันงามเข้าเครื่องเหลืองดังปีกแมงค่อมคำโยธาหารล่างพองเข้าแรงแดงเหมือนดังรัศมีแสงแห่งพระอาทิตย์ออกมาเป็นปริวารแวดล้อมไปก่อนหน้าและตามหลังวันนี้ลูกกูผู้เดียวผู้หนึ่งจะเข้าสู่ป่าไม้ดงเขียวดังหรือใดนั้นจายามนั้นนางสนมเจ้าแม่นางเท่าแก่เรือนหลวงตั้งหลายได้ยินแสงสายแหบให้แห่งนาคไทยพุษดียินตกใจบอดีข้าป้ากอมปากามาจุมนุมกันมากนักวันนั้นแลคนตั้งหลายยังอยู่ในขกูลตั้งสองบ่อาจจักทะลงตนอยู่ได้ก็ร้องล่ำไห้ไปมาเป็นดังมังไม่ลังอันลมมาเปิกปักก็ร้องไห้มากนักหนาส่วนสันนั้นแลตามาทางปากาเสนโทสัทธาอาหาตัสสาลาลาปิตังสุตวาสัพพาอันเตปุเลปาหาปักไขหาดังนี้เป็นตนภิกขเวดูราภิกขุตั้งหลายนางนานามสนมเจ้าแม่นางเท่าแก่สีวิกัญญาตั้งลูกเสนาและลูกเต้ามาจุมดำจุมดาวจุมนุมกันกันหันนางราชพุษดีร้องให้เขาก็อดบ่ได้ก็ร้องไห้เต้าไปเป็นดังไม้หลังอันลมหากมาเปิกปักไปมาในราชมนเทียนแห่งพญาศรีวิราชนั้นแลอาตามหาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าตกวนลุงเจ้ากินง่ายเจ้าก่อคนควายอาพงสงกายเกตก้าวนุ่งเครื่องเต้าพญาเสวยเข้านามโภชนาหารอันมีรสหลายประการต่างๆมีผู้คนทั้งหลายแวดล้อมเป็นปริวารก็ไปสู่กวานต่างเมื่อยามเจ้าเพื่อจักฮือเข้าของเป็นตาลจึงโปงอาญาวางแก่อำมาตย์ว่าวัฏานีวัฏกามานางโสราธานางเตทาวารุณีโภชนังดังนี้ดูรามมาตั้งหลายฝูงคนใดมีใจไฟมักไข่ได้เสื้อผ้าจินปาอาหารตั้นจุนดาตานอย่าฮือขาดอย่าได้ตีและดายาจกตั้งหลายจึงฮืออิ่มด้วยข้าวน้ำอาหารเตสุมักกาคิลันตาวายาจกตั้งหลายอดบ่ได้ก็ร้องไห้กิ่งเกือกไปมาว่าในเมื่อมหาราชเจ้าตนบุญแผ่ฮือจำเริญแก่เจ้า4 ปีจักหนีเจียนจากไปบ่อยู่ผู้ค้าทั้งหลายจักหาที่เพิงบ่ได้เป็นดังต้นไม้อันมีลมกว้างอันตันหากอันตาเสียนั่นแลพนโต
ดูลาเจ้าเราตั้งหลายไม่มีต้นลูกล้วนดอกบานงาม มีลมกวางฉายาเกิดมาในที่ไกลหนทาง เป็นที่อาศัยแห่งคนทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่งตัดต้นไม้นั้นเสียสันใด เจ้าเมืองสีปีมีโกธาอันมากครับพญาเวสสันตรราชฮือพัดภาคจากเมืองไป ก็อุปมาดังอันแล ดูลาเจ้าเราตั้งหลายมวลมากขี่ยาอันครับเจ้าพญาเวสสันตรราชคือพัดภาคจากปารา ด้วยกรรมเจ้าเมืองมาสนสอแก่เต้าต่อตนพ่อรวดครับนี้ เป็นอันบ่ดีบ่ชอบบ่ประกอบด้วยธรรมต้านหือตานจางมาและโลดพากฏใดและสิ่งและ700สัตตามหาตานอันนี้พิและมีเมื่อภัยรังอัน ในกาละเมื่อนั้นอัศจรรย์เกิดกอง เป็นต้นว่าแผ่นดินห้องและดอยคาง เป็นดังว่าจากปังไปควรสะพึงกลัวนางหัวป้องเกิดมีด้วยเตจาริธีแห่งบริจาคเจตนาแห่งพระมหาสัจเจ้านั้นแล พระมหาสัจเจ้าฮือตานวันนั้นก็เป็นกาละอันคำตะวันตกต่ำลับดอยไป เจ้าก็ไปสู่ปราสาทราชพลเตียนแห่งตน แล้วตนแก้วจริงลำเปิงว่ากูจักไปไวสา สั่งอำลายังพ่อแม่เจ้าด้วยราชโลดอันดี ส่วนนานราชมัตสีก็คนิ่งใจ ว่ากูจักไปตามพญาเวสสันตรราชจะขออนุญาตโอกาสไปดี นางเทวีก็ไปกับด้วยพระมหาสัจเจ้านั่นแล ส่วนพระมหาสัจเจ้าก็เข้าไปไว้ยังพระราชปิตา บอกขี่ยาอันจากไปวันนั้นแล ตามาทางประกาศเสนโทสัทธาอาหาอามันติทาราชานัง สัจจะยังธรรมิกังวรังอาวะลุทัสโตสิมัง เตวะวักกังคาชามิ ดังนี้ภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายพระยาเวสสันตรราชก็เข้าไปสู่พระราชปราสาทพระราชปิตา ข้าจากไปบำเพ็ญบุญลายวิถีคือบำเมตตาปารมีในป่าไม้จึงไหวอำลามหาราชเจ้าวันนี้จะแล พระมหาราชเจ้ากล่าวอำลายังพระปิตาที่ลาสันนี้แล้วตนแก้วก็ไปสู่สำนักแห่งพระราชมารดา อำลานางพญาตนแม่ขออนุญาตแต่นางพุษดี ว่าข้าแต่แม่เทวีเจ้าฟ้า ขออนุญาตให้ข้าบวชเป็นชีที่ยาอันบวชเป็นราศีอยู่ในป่าเป็นที่เปิ้งใจแก่ข้าพ้นประมาณข้าได้ฮือจางแห่งเจ้าพ่อของว่าข้านี้ลายบ่ดีเหตุเจ้า4 ปีมาสนสอว่าข้าจะรอลมเมืองเสีย จึงขับข้าหนีออกจากปัดปากจากเมืองไปข้าจะไปเสพทุกข์ในป่ากว้างเป็นที่อยู่อาศัย แห่งและจางและเสือมี บวชเป็นราศีในป่าไม้ข้าได้กระทุ่มบันไปใจตีนั้นนั่นราชาปุษดีได้ยินกรรมมีตนลูกจึงต่าวถอยถูกกาทา ว่าอนุจานามีต่างปุตตา ดูแลเจ้าลูกรักแก่แม่ขออนุญาตแก่พุตตาจักไปจำศีลภาวนาในป่าจ้างเพื่อเสพสร้างเสวยบุญอันจักเป็นคุณแก่เจ้าตราบต่อเต้ายาวจีวาด้วยมีแต่นางมัดสีงามบ่อเศร้าจึงหูอยู่กับลูกเต้าทั้งสอง
เนื่องจากปองกระทำลือใดใน ป่าไม้มาปานเมื่อนั้นพญาเวสสันตระบุญกว้างจึงกล่าวอ้างกับมารดา ว่าข้าแต่แม่พญาเป็นเจ้าข้าบ่มักจวนผู้อื่นใดไป แม่ข้ายินใจช่วยใจข้าขอจักใบใดเอาไปพี่ว่านางมาสีมีใจมักใครติดตามไปขอจุงตามใจนางพี่ว่านางบ่มักใครไปตัวขอจุงอยู่กับโดยพระแม่พญาเจ้าและลูกเต้าทั้งสองแด่เตอพระโตราชาเมื่อนั้นตาบรมสารใจตนผู้จะขอฮือลูกสะพายอยู่กับหลานจิงกล่าวคำหวานอ่อนอ้อยจาที่ถ้อยคำงามว่าดูลานางนงรามมัดสีสะพายน้าเคยไล่ลาตาด้วยจันทุกคำเจ้าบัดนี้เจ้าจะได้ทะลงเหือใครไหลลงยะยวางอันเป็นอันหนึ่งนางเคยนุ่งผ้ากาสีแป้งข้าบัดนี้เจ้าจะเข้าสู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้และของข้าดังหรือนางจักอดอยู่ใดทุกในป่าไม้เตียงจักมีเกินเจ้ามัดสีอดอยู่คอยเลี้ยงหลานปู่อยู่ในเมืองเตอที่นั้นนางนั้นมัดสีจึงไว้พระบาทไทยปิตาว่าข้าแต่มหาราชเจ้ากันว่าข้าได้ปัดปากจากลูกเจ้าราชชื่อว่าเวสสันดรแม้ได้นอนบนปราสาทแล้วด้วยคำมีนางนาสนมแวดล้อมแห่แหนอ้อมเป็นบริวารก็หาความสำราญบ่ได้ข้าจักไปสู่ป่าไม้เป็นเปลืองพะเงาไทยราชสามีจะแลเมื่อนั้นพญาศรีสันใจจึงกล่าวว่าดูแลเจ้ามัดสีในกิรีป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอุตสาหายากเป็นที่ลำบากแต่ดีลีสัตว์ในดงลีปูนขัวคือแมงบงยอย่งหัวเต้นไต่คบเจ็บมีตั้งจักเข็บและแมงป่องเลือกและยุงบินยาย่องยาใหญ่แมงเพิงไต่ตอมตนพกาหนึ่งงูเหลือมตั้งหลายตัวใหญ่หาพิษบ่ได้อยู่ในดงไผ่ภาคาหนึ่งมันมีกำลังมากนักนอนขวางกาอยู่ข้างแม่น้ำหันสัตว์ใดมาถูกบ่วงย่อมเข้าวัดเกี่ยวรอบลวงคืมกินอันหนึ่งมีเท่าตามาใหญ่เป็นเนื้อกาขนองมันปองคบคนไหลกว่ากวาบได้หือตายแม้นผู้ใจแล่นขึ้นต้นไม้ก็บ่พ้นได้สักคนยามนั้นนางมัตสีจึงไว้พระบาทไทยสันใจว่าข้าแต่พระจอมใจนอฟ้าเจ้าได้บอกข้าถึงภัยข้าจักอดอยู่บ่ได้อดใจบ่อยู่จักไปเป็นกู้พระราชาเวสสันดรข้าจักเพิงเสียยังใบคาและยอมยาตั้งแคบแฝงอมบางจักนำตางไปก่อนหน้าลูกจะฟ้าเตี้ยวไปแหลกาข้าแต่มหาราชเจ้ากุมารลีสีหนุ่มเนาจักได้ผัวผู้เสมอใจอันจากดันใดด้วยยากกระทำปฏิบัติมากหลายประการมีประธานว่าผ้าเกี่ยวน้อยผ้าเกี่ยวต้องน้อยฮือเอวกอมรักษาฐานานมบ่อฮือย้อนอาบน้ำเมื่อเจ้าก่อนง่ายจะเมื่อร้อนขหายซ้ำฝิ่งไฟเล่าเนื้อบ่อเศร้าจึงได้ผัวดีเสมอใจสภาวะอันเป็นแม่ลางลามผัวเป็นที่กลัวแก่ยิ่งในโลกเหตุอันใดทุกโศกเหลือใจข้าจักไปบ่อยู่ขอไปเป็นกู้ลูกพญาพอสองอปิติยาเตกุเลทิเตอันหนึ่งหญิงอันหาผัวบ่ได้
แม้นอยู่ไกลพี่น้องขอคูณมีเครื่องเงินคำทูลตั้งไว้ ก็ยังได้ยินด่ายอต่อมาแก่ญาติกาพี่ยิงน้องใจ ทั้งมิตรสหายเพื่อนบ้านตานเตียนยอมตานดูแควนออกข้าไปด้วยตามพระบาทไทยเข้าป่าไม้ตามผัวและนานักกานาติอนุตกา แม่น้ำใดหาน้ำบ่ได้โลกกล่าวว่าแม่น้ำเป่าได้บ้านเมืองใดหาเจ้านายบ่ได้เมืองนั้นใสท่านกล่าวว่าเป็นเมืองเปล่าเสียสีสันใดยิ่งตั้งหลายฝูงใดมีพี่ชายใดและ10 คนปล่อยหาผัวบ่ได้ยิ่งตั้งหลายฝูงนั้นท่านกล่าวว่าแม่ล้างทุกปากอ้างจะจริงกันเอาถ้าโชรัตถ้าชวอันหนึ่งจ่อน้อยและตุงใจยกใหญ่โปกหัวโลดฮือพากดดันมาแต่ไกลไฟมีในที่ใดขอพากดหันควรมาถ้าพญาก่อพากดแก่บ้านเมืองว่าเป็นใหญ่ใจผู้เป็นผัวยอมพากดแก่ยิ่งตั้งหลายในโลกเมื่อผัวทุกโศกอยากไล่หาเข้าของบ่ได้เข็นใจยิ่งผู้นั้นไปตามบ่ขาดยามเมื่อผัวเสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์ตนใหญ่ยิ่งผู้นั้นก็พากดทะลงยศเป็นดีกับโดยผัวตนดังอ่านยิ่งผู้นั้นเทวดาก็สรรเสริญเยินยอว่านางกระทำการอันกระทำยากเมื่อผัวทุกข์ยากขอบ่ลาเสียเหตุนั้นข้าขอลาลดพดผ้ากาสีไปนุ่งผ้าเปลือกจีตามผัว สภาวะอันเป็นแม่ลางทุกอังทวัฒนัดใจแก่ยิ่งตั้งหลายในโลกกันข้าได้พัดภาคจากลูกพระเจ้าฟ้า แม้นได้เปลี่ยนใหญ่เหนือหน้าแผ่นดินแม้นมีน้ำสมุทรที่เป็นแตนแม้มีเงินคำแก้วแหวนของใหญ่ขอหาสุขบ่ได้สักอันยิ่งผู้ใดเมื่อผัวตนมีสุขบ่ภาคข้างยามเมื่อได้ล้างจากสมบัติก็ใจบ่เอื้อไปเพื่อตานผู้อื่นมักตื่นสุขสนุกแก่ตัวข้ากลัวใจยิ่งแม่ยิ่งฝุ่นนั้นเป็นอันกาหยาบนักหนาข้าจักขับตามเขาบ่ได้จักตามเข้าป่าไม้ตามผัวจะแลมหาราชามัตสีสัพพโกสัพนังเมื่อนั้นเต้าสันใจตนพ่อจึงจะต่อนางมัตสีว่าพ่อจะกรรมดีตามต่อเจ้าบ่มีใจหม้อตามขับตามจะเข้าดมลามป่าไม้พ่อก็บ่ห้ามได้ตามใจเขาว่าสีนงไว้หลานผู้เจ้าจุงละฮือไว้อยู่ปราสาทมุนเตียนป้อฮือป่าได้ป้อฮือพ่อได้หันหลานกำพาเหมือนดังได้หันนาเจ้าตั้งสองนั้นเตอราชพุทธีเมื่อนั้นนางมัตสีจิงไว้พระบาทไทยปิตาว่าข้าแต่มหาราชเจ้าลูกเต้าข้ารักเหมือนชีวีบ่อาจจักผิดไปไว้ได้เพื่อข้าจักสอนจักยินดีในป่าไม้พอได้หันหน้าลูกทั้งสองแหละนาเมื่อนั้นตาบรมสารใจจึงกล่าวว่ากูมาราหลานตั้งกูเคยอยู่เสวยเข้าน้ำอาหารมีรสหวานหลายพระการเจือจานด้วยจินปลาอาหารดีได้หลานกูดังลือจักไปกินได้ยังลูกไม่แลหัวมันพระการหนึ่งหลานกูไปแอวเล่นด้วยยัวยานสีวิกายคาหมอภาคลาดจะลดมาลากจรไปหลานกูจักเตียวต่างดังลือใดในกลางป่าไม้นามนา
อันหนึ่งหลางกูเคยนอนในปราสาทอันองอาจด้วยจอบผีจอบฟ้าและยองปีมีป่องดีหับไว้บัดนี้หลางกูจักไปนอนแก่เก้าไม่ดังหรือจาอันหนึ่งหลานกูเคยนอนบนเต้นคำวีลาดมีเสือสาดลาดด้วยโกเจ้าอันอ่อนสุขุมารบัดนี้หลานทั้งสองได้นอนเหนือยาแข่งหยาบยาจาจริงดังหรือจากนอนในนันจาภาการหนึ่งหลานกูรูปลายตัดดอกไม้ตาจันมันมีตั้งวันบ่อขาดในปราสาทมุนเทียนบัดนี้หลานกูทั้งสองจักไปทะลงเหือไข่ไหลทั้งเต็มต้นภาการหนึ่งหลานกูมีนางนาสนมแวดล้อมอยู่พัดล้อม แกเป็นบริวารวิตาพัดกวัดไกวไปมาบัดนี้หลานกูจักไปอยู่ป่าไม้หาคนจักพัดวีบ่ได้เลือกและยุงตอมไต่ตอมตนจะแลวังในเมื่อตาบรมสารใจกษัตริย์ยังผลเจียนจาทลัดดังอันคืนนั้นก่อถึงซึ่งอันลุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมา เมื่อนั้นนายสารถีจึงแต่งหางราชรถด้วยมาสินทูสีตัวยายคอนำไปไว้ที่ไกลราชมุนเทียนส่วนนานราชมาสีสะพายไว้พ่อผัวแล้วสั่งอำลานางนาสนมเจ้าแม่นางเท่าแก่เรือนหลวงแล้วขอเอาลูกแก้วตั้งสองคืนขี่ก่อนถ้ามหาสัจเจ้าก็มีในวันนั้นแลตามาทางประกาเสนโทสัทธาอาหาตปะราวีราชาพุตติมัตสีสัพพโกโสพนาดังนี้เป็นก้าวพระเจ้าว่าพิกเวดูราพิคูตั้งหลายส่วนนางราชามาสีตนเป็นลูกสาวสีพญามัทธรราชมียศอาจลือชางามโสภาแวะงามโสภาล้วนเนื้ออ่อนอ้วงสุขุมารกำอำลาพ่อแม่ผัวตนแล้วขอเอาลูกแก้วทั้งสองคนไปขึ้นขี่ลาราชรถท่ามหาสัตว์เจ้าตนเป็นผัวนั้นแลส่วนพระยาเวสสันตราผู้ทรงยศก่อเสด็จขึ้นขี่รถดาไปที่ใดคนตั้งหลายแคว้นมากเจ้าก็ฮือสัญญารถลากไปขอสั่งอำลาว่าดูแลเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายตู้ตั้งหลายพ่อแม่ลูกจักเอากันสู่ไปอยู่ป่าหิมพานต์ตั้งหลายจุงเอากันอยู่หาพยาธิบ่ได้สวัสดีจุงอย่ามีความประมาทอย่าได้ขาดการกระทำบุญจักเป็นคูณไปเมื่อนาในฝากฟ้าเมืองสวรรค์ว่าอันแล้วตนแก้วขอออกจากเวียงไปเบื้องบางนางราชาพุทธดีตนแม่ขอฮือคนตั้งหลายปั้นเป็นเกียรติเต็มไปด้วยแก้วห้าสิ่งและดับประดับยิ่งเต็มเกียรติก็ใจไปสองทราคาพือลูกกูวางตามใจเตอพระมหาสัจเจ้าก่อลาโลดปวดเครื่องประดับทั้งหลายคือตานไป18 คาบแล้วก็ออกจากเวียงไปมีใจมักใครเหลียวดูปราสาทราชมนเทียน ยามนั้นแผ่นดินนา หาเจตนาบ่ได้เหมือนดังมีจิตใจเขาวัดคืนคือรถเลี้ยวยืนตองไว้หน้าล่อเวียงใจเล็งแลไปยังปราสาท อันเป็นราชมนเทียนพ่อแม่เห็นตนยามนั้นอัศจรรย์เกิดก้อนเป็นต้นว่าแผ่นดินดอยคางก็เกิดมีด้วยอุ่นอินดูพญาจากภาคนี้ออกจากการไปวันนั้นแล
พระมหาสัจเจ้าเล็งดูแล้วด้วยตนแก้วแล้วจักหือนางแก้วราชมัตสีเล็งดูเล่าจึงกล่าวเป็นคาถาว่าอิงคามัตทินีสาเมหิดังนี้ดูลาเจ้ามัตสีนุจนาถอันว่าภาษาทมนเทียนอันโขดสนุนเสถียรถูกเนื้อเป็นที่อาศัยแห่งพ่อแม่ราตนประเสริฐงานล้ำเลิศดังเวชโยนเล่าจากเอาตนปัดภาคหนีละจากไปไกลยามนั้นพระมหาสัจเจ้ายังอำมาตย์อันเกิดจากสหาชาติตามตนได้60,000 คนเป็นขนาดเจ้าจริงฮือเขาลีลาศคืนสู่เมืองแล้วตนแก้วขอขับรถจากกันไปจริงจากับน้องเนาว่าดูแลเจ้ามาสีพี่ว่ายาจกฝูงใดมาตามขอราอันนางจูงพิจารณายาจกฝูงนั้นกูพี่จากหือตานว่าอันแล้วนางแก้วราชกัญญาขอเล็งหันอาญาจกอันจักมาขอตานยามนั้นพาม6 คนเป็นขนาดบ่ออัดจักหือตาเมื่อยามมหาตานเอาจิตตินตามมาปลายลุนนางมัตสีอัญญาจกมาจิมไกจึงบอกพญาเงาไทยราชาว่ายาจกมาว่าอันแล้วเจ้าขอเอารถยังทายาจกเข้าไปตันแล้วขอเอามาแก้ว4 ตัวมหาสัตว์เจ้าก่อฮือตานแก่พามฝุ่นนั้นก็มีวันนั้นแลตามาทางประกาเสนโทสัทธาอาต่างพามมานังอันว่าขมงเตตังอาเสอายาจีสูงดังนี้พิกเวดูราพิคูตั้งหลายพามตั้งหลาย5 คนไปตันแล้วขอเอามาแก้ว4 ตัวพระยาเวสสันตรราชขอฮือภาษาทเป็นตาลในเมื่อพระมหาสัตว์เจ้าฮือตานแล้วหัวโลดแก้วขอบอตกดินยังตั้งอยู่ในอากาศสิ้นเดียวยามนั้นเทวบุตร4 ตนก็มาเนรมิตเพศเหมือนดังละมั่ง4 ตัวเอาหัวเข้ามาซ้อนแอกแล้วลากจรไปผ้าบัวไข่กาบอาจิงจากับนอลามัตสีว่าดูลาเทวีน้องพี่เจ้าจุงเลงดูยังละมั่ง4 ตัวอันมีรูปงามดังรูปคำก่อนนำเอารถเราไปเมืองดังมาอาจารย์ในจรลาในกาละเมื่อเทวบุตร4 ตนน้ำเอารถลากจรไปดังอันยามนั้นพามผู้หนึ่งก่อเล่นมาตามลางมาตันมหาสัตว์เจ้าแล้วขอเอายางราชรถแห่งเจ้าขอยังลูกเต้าและเมียตนคือลงจากรถแล้วขอปลดไปฮือเป็นตาลแก่พามไปวันนั้นแลกันเต้าฮือรถเป็นตาลแก้วตานแล้วขอฮือนางแก้วราชมัตสีกับตั้ง2 สีลูกลากฮือก้อยกาดลงดินเต้าพญาตั้งหลายพ่อแม่ลูกก็เอากันไต่ตามไปพระมหาสัตว์เจ้าจริงจากับด้วยเจ้าราชกัญญาว่าเจ้าจูงเอากันหาผู้น้องยังป่องว่ายังแควนเบาส่วนตัวเราจักเอาจารีตนพี่อันยังแควนนักพระมหาสัตว์เจ้าจากกันสันนี้แล้วก็ปากันเอาลูกแก้วตั้ง2ไปวันนั้นแลตามาทางประกาเสนโทสัทธาอาหาราจากุมาลังอัตตายาราชพุทธิสาตากาลินังสัมโมตมนาปะขมุงพิกเวดูลาภิกขุตั้งหลายบางเมื่อพระตถาคตาเป็นพญาเวสสันตรราชได้พัดภาคจากไพฟ้าก็เอาลูกกำพร้าชื่อว่าจารีส่วนนางราชมัสีก็เอานางกันหา
เปลี่ยนจาท่อนถ้อยคำชมชื่นยินดีจากใจขอเข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ด้วยประการดังกล่าวมานี้แลตานากาถังนิทิตังอิยาสังวนายังตานาขันปริเชตอันพดาด้วยคาถาว่าได้200คาถาขอบังคมสมเด็จสเด็จ หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อประสิทธิ์รักกโมท่านได้แสดงธรรมธนการจบไปแล้วเนาะเราจะไปทานข้าวกันก่อน ในโอกาสนี้หลวงพ่อเป็นบ่สบายเกี่ยวกับเป็นโรคชนิดตีบในสมองเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์และโรงพยาบาลเชียงใหม่รามแต่เป็นบุเป็นมากเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นแขนขาอ่อนแรงไปเนี่ยเพราะอาศัยหลวงพ่อนี่ช่วยสอบอารมณ์ช่วยสอนกรรมฐานเนาะเราก็ได้ช่วยเป็นได้ค่ารักษาเงินประกันมันบ่พอก็เอาเงินสวัสดิการส่งเป็นการรักษาของหลวงพ่อแต่ว่าจะต้องให้เป็นกายาถ้าศรัทธาเราอยากจะทำบุญเป็นบำรุงพระสงฆ์เป็นค่ายกกายาเนาะก็ถวายให้หลวงพ่อได้เนาะเป็นค่ายาเป็นพระหมอเป็นไปนัด2-3 เดือนเตือเนี่ยมันก็ต้องมียารักษาโรคเส้นเลือดตีบนะอย่างอาจารย์นี่ไปหาหมอครั้งหนึ่งกับมดกายาไปทั้ง4-5 หมื่น4-5 หมื่นทุกครั้งที่เขาไปหาหมอนะ3 เดือน 4 เดือนไปหาหมอกับมดกายาไป4-5 หมื่นอาจารย์ยังดีนะเพราะว่ามีลูกศิษย์ช่วยเหลือและหลวงพ่อก็สุริตุหาก็มีอยู่แต่เป็นก็ลำบากอยู่กับค่ารักษาเนาะถ้าศรัทธาเขาอยากจะช่วยเหลือเป็นช่วยค่ารักษาของหลวงพ่อช่วยค่ารักษาของหลวงพ่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บfollow up ไปหาหมอแต่ละครั้งก็คงจะมันจะบ่หมดเท่ากับพระอาจารย์นะแต่ว่ามันก็ต้องใช้การรักษาถ้าศรัทธาอยากจะอุปถากพระทำงานเพื่อวัดเราก็จะต้องช่วยเป็นรักษาสุขภาพนะขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาเราทั้งหลายโดยเนาะก่อนที่เราจะได้รับพรจากอันเทศนะแล้วการที่กันวนาประเวทเนี่ยเทศเวลาเที่ยงเริ่มเลยนะศรัทธาเราทั้งหลายเนาะกฎกันที่กันวนาประเวทนะเริ่มเวลาเที่ยงเนาะหลังจากฉันเพลแล้วเนาะศรัทธาเราทั้งหลายก็ไปฉันเพลก่อนทานข้าวเพลก่อนนะอันนี้โยมถวายหรือยัง ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพคุณแพรคุณวัชระเข้าไปน้อมประเคนกันเทศแด่องค์เทศนะครับไม่ชีที่เลยสุมาตัวนะครับไม่ชีตัวนะครับ
ไม่ใช่วางบนนั่นเลยวางบนโต๊ะเนี่ยอืมท่านเจ้าภาพวันที่มากันนี้นะมีคุณแม่ชีกนิกาอรุณรัตนาคุณเมธีคุณจิมาวงศ์ประดิษฐ์คุณแพรคุณชโยคุณพัชระแก้วกิติยานุกุลคุณสุนิสาคุณแซมเหมียวอภัยจิตแม่ชีอิ่มคำเมตกิจพระพวินฐานิสโรสามเณรทริยะสันชิติพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งอดเตรียมไปเตรียมตัวกวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทีนังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชัยสิทธิฐานังลาพังโสธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโพคังอุทิสวาสตาวัสสาจาอายุจาชิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวหมานเอาใส่ให้เดี๋ยวนานเอาใส่ให้มารับหน่อย หลวงพ่อมันแข้งมันบุคลีมันเอาตั้งแข้งตั้งขาต้องดูแลเรื่องการเดินเนาะศรัทธาแจกของทานได้เลยอนุญาตแจกของทานแจกของทานได้เลยอืมแบ่งปันกันคนละนิดละน้อยคนละชิ้น2 ชิ้นนะแบ่งปันกันเป็นยังภาษา
วิสัพพโตโสวนาดังข้าพเจ้าว่าพิเศษทุกสังฆาในส่วนราชการ
ศรัทธาสาธุชนทุกท่านถ้าทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญขึ้นสู่วิหารแก้ว เพื่อจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา กันทวนสี่กันนประเวทเป็นลำดับต่อไปเนอะครับ กันที่สี่ธรรมประเวทมีทั้งหมด57พระคาถา อันนี้เป็นปีเป็นปีเมาปีเถาะปีกระต่ายสำหรับผู้ที่บูชาก็ได้ขึ้นมาฟังตัวเนอร์ครับเพราะจะได้คาถารวมกันแล้วก็จะได้ถึงปัน ถ้าได้ถึงปันก็จะได้เกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะครับ แต่ถ้าว่าบอกว่าตัวเปิ้งตัวใดก็ท่านจะมีเจตจำนงเจตนาศรัทธาท่านจะปักต้นทำหลวงก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้ทั้ง13กัน จะเป็นอานิสงส์ใหญ่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจัดได้ยากมากครับผม ของเขาอีแม่กำไม่ของเขาอีแม่เมินอีแม่กำเดินคนทุกคนฟังไปเขาอาจจะเป็นบอกอย่างนี้ เจ้าสวัสดีคู่คนนะเจ้านักศีลนักบุญนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเจ้า ขอเชิญนะเจ้าบนวิหารเจ้าใกล้จะถึงเวลาเทศกันที่4แล้วนะเจ้า คนที่เกิดปีเถาะนะเจ้าปีกระต่ายก็เชิญขึ้นมาบนวิหารได้เลยเจ้ามาร่วมกันฟังเทศฟังธรรมได้อานิสงส์ดีนะเจ้าปีไหนมีเตื้อเดียวนะเจ้าพี่น้องทั้งหลายเจ้าและปีนี้วัดเฮากับพิเศษมีกันทำต้นทำหลวงตัวเจ้าเขาปักจ่อเนี่ยข่าวโจ๊ะโฟะมาพอกำนะเจ้าคนที่บ่เคยมาหันก็ขึ้นมาพอได้เลยนะเจ้าหน้าภูมิอกภูมิใจเจ้างามแต่งามว่า เจ้าศรัทธาเจ้าภาพกันที่4เนี่ยเจ้ากันวณประเวทนะเจ้าอะไรนามก็มีอย่างต่อไปนี้นะแม่ชีรัตนาสุรวุตระกูลคุณสวรักษ์
อภิรักษ์ธนาคุณ1,000 บาทเนี่ยนะเจ้าเป็นเจ้าภาพนะเจ้าภาพหลวง ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจงสัพพเลขนะเจ้าแล้วก็พระพวินฐานนิสโลโอ้องค์นี้นะคู่กันนะเจ้าขออนุโมทนาตัวทุกท่านตัวเจ้าและมีพลตรีอภิวัตรอภินันท์นะคะดรชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 2,000 บาทนะเจ้าคุณสุรดาพลวรานนท์ก็เป็นเจ้าภาพ1,000 บาทนะเจ้าเจิญทุกคนเจ้าอันที่บ่ใช่เจ้าภาพอันกันนี้ก็มาช่วยกันฟังนะเจ้ามาเตอเจ้าอานิสงส์ให้หนาวตึงปีไหนมีเตื้อเดียวเจ้าอันตำเจ้าตาวันเกิดเนี่ยเจ้ามีอันนี้ส่งส์ดังอย่างนี้เนี่ยเจ้าเขาจะอ่านให้ฟังเนี่ยเจ้าคุณพ่อหมอสิริเปิ้นพิมพ์มาให้เฮาได้หูได้เข้าใจวันอาทิตย์นะแนวสร้างธรรมสังคีนีเนาะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าทำสังคีนีคนเกิดวันจันทร์ก็สร้างธรรมวิพังคะเนาะเจ้าเนาะวันอังคารสร้างธรรมธาตุกถาวันพุธสร้างธรรมบุคคลปัญญัติ วันพฤหัสบดีสร้างธรรมกถาวัตถุ วันศุกร์สร้างธรรมยมกะนี่เนาะละอ่านถูกเนาะละยมถ้ามาถูกก็จะอู้แบบใหม่ อันคนเกิดวันเสาร์ก็สร้างธรรมมหาประธานนะเจ้าทำชะตาเดือนเกิดนี่นะคนเกิดเดือนเกียงเดือนอ้ายเนี่ยนะเจ้าอู้กับเมืองแต่เนี่ยแต่ประมาณตุลาคมนะโอ้ข้าเจ้าในเจ้าตุลาคมเจ้าสร้างธรรมนะคะสุทธนูหรือปฐมมกรับนะเจ้าคนที่เกิดเดือนนี้เดือน2ประมาณเดือนพฤศจิกายนสร้างธรรมช้างชัดถันหรือปทุมกุมารคนเกิดเดือน3ก็ธันวาคมสร้างธรรมมัทธากุณทรีหรือมโหสถมัทธากุณลีนะเจ้าพอสุมาเตอร์มัทธกุณลีหรือมโหสถเจ้าคนเกิดเดือนมกราคมเดือน4ก็ได้ขอสร้างธรรมหงผาคำหรือภูริทัศน์นะเจ้าคนเกิดเดือน5ก็เดือนกุมภาพันธ์ช่วยกันสร้างธรรมอุทธราหรือปุริศาสตร์เดือน6มีนาคมพุทธสโกษาหรือเตมิยะเดือนเมษายนสร้างอลินทุมหรือเตมิราชเดือน8ก็พฤษภาคมสร้างนารถะหรือสิทธาตุสิทธาตุนะเจ้าคนเขียนไม่ได้อ่านก็ได้ไม่ได้เขียนมันหมดถูกเจ้าอันตามนี้นะเจ้านะกุศลผลบุญที่เราได้ร่วมกันสร้างมานี่นะก็จะส่งเราไปสู่ที่ดีที่สุดนะเจ้าที่ตึงไม่ได้ตกภูมิทั้ง4นะเจ้าเนอะหมู่เฮาที่มาร่วมกันในวันนี้นะบายนี่นั่นอันนี้ส่งก็ยี่นะครับบุคคลใดก็ตามเนอะถ้าลิดล้อมทรัพย์สมบัติบ่ขึ้นนะเก็บเงินบ่อยู่ก็ดีเนาะทำสิ่งที่สิ้นหมดไปก็ดีก็คือว่าทำอย่างก็บ่ขึ้นนะคือการทำชะตาเนาะตามอ่านของตนเหียแล้ววุฒิหรือว่าความต้องการพัฒนาซึ่งอย่างก็จะสำเร็จจำเริญนะเจ้าเนี่ยการสร้างธรรมชะตาเป็นธรรมที่กล่าวไว้ตามจารีตโบราณซึ่งได้กำหนดรอบรู้ดังที่ข้าเจ้าอ่านไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะเจ้าวันอาทิตย์สังคีนีวันจันทร์วิพังคะวันอังคารธาตุกถาวันพุธปุคระปัญญติวันพัดก็กถาวัตถุวันศุกร์ก็ยมกะเนาะวันเสาร์ก็มหาประธานตามนี้นะเจ้าทางที่ดีเอามาฟังกูเตะกูกันนะดีที่สุดนะอย่างพ่อจ่าเป็นว่านะเฮาตึงเพราะเนอะสวรรค์จันทร์ดุสิตเนอะเขาจะได้ปะกันพวกนะเจ้าเนาะถึงอย่างใดที่เขาสร้างร่วมกันมานี่นะชาติหน้าเขาก็แปลงสะพานไว้เนาะจะแปลงบุญไว้เงินทุกบาททุกสตางค์หอมาเด็กก็เป็นออมสินเฮาเนาะ
เออเจ้าอนุโมทนากับทุกท่านเชิญได้เลยเจ้าถึงเวลาแล้วนะเจ้าขณะนี้เที่ยง10 นาทีแล้วเจ้าเนี่ยแม่อภัยว่าเปิ้งใจทำหลวงดอกอันเนี้ยในรอบหลาย10 ปีนะเจ้าที่เขาเจ้าอยู่เข้าวัดลำเปิงนี่นะยังบ่หันต้นทำหลวงนิสกรรมเตี้ยแม่ทองแม่อภัยเนอะเปิ้งใจใส่3 รอบเนอะใคร ใครใส่กี่รอบก็ได้เนอะเจ้า สาธุอนุโมทนาบุญตัวเจ้านะธรรมจักรก็งามเนอะเจ้าพอหันเหรอไข่เปิ้นแต่งซุ้มนี่ก็งามเตะงามว่า ดอกสีส้มนี่ก็งามเหมาะใครบ่เคยบ่ได้หานก็ขึ้นมาพลอยเนอะเจ้ากันต่อไปนี่เป็นกันอย่างก็ป่อกันอ๋อกันต่อไปนี่เป็นธรรมประเวทนะเจ้าคนเกิดปีเถาะนะเจ้า ปีกระต่าย มี57 พระคาถานะเจ้านะขอเชิญทุกท่านมาฟังได้เจ้ากันที่สี่กันนปเวศมีรายชื่อรายนามที่เป็นทั้งสมณสถาและมูลสถาที่เปิ้นได้เป็นเจ้าสถาตั้งแต่แรกเริ่มนั่นนะก็คือ สมณสถาพระพวินฐานิสโร 1,000 บาท แม่ชีรัตนา สุรวุฒิกุล คุณสวรักษ์อภิรักษ์ธนากุล 1,000 บาทผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจงสภาเลข600 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชนาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 2,000 บาทคุณสุรดาพลวรานนท์ 1,000 บาทอันนี้ก็ได้เจตจำนงเป็นเจ้าภาพกันที่4ธรรมประเวทแต่ผมก็ได้อ่านรายชื่อรายนามคือเทวบุตรเทวดาทั้งนายนิรยาบาลทั้งสุวรรณบัตรเงินสุวรรณบัตรคำได้จดเอาไม้ไหลเอาจิ้นของทุกท่านได้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าหากแม้นว่าท่านติดขัดประสบในสิ่งที่ประพึงประสงค์ในชีวิตของท่านบ่มีความราบรื่นปิติเมื่อท่านได้บุญในส่วนนี้แล้วเทวบุตรเทวดาก็จะนำอุ้มสมท่านให้ไปตามปรารถนาแรงปรารถนาที่ท่านได้ตั้งใจไว้ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นได้บูรณะช่วยเหลือวัดวาอารามของวัดลำเปิงตะโปธารามได้เป็นศาสนะที่เป็นของสาธุชนทุกท่านนะครับเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบไปขอกราบอนุโมทนาบุญมาณที่นี้โดยสาธุครับ
ขอกราบ10 นิ้วไหว้สาองค์เทพได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วณบัดนี้ครับก็เชิญเจ้าภาพเตรียมตัวได้ไปจุดทุกจุดเทียนบูชาธรรมตัวนะครับ ก็รายชื่อรายนามที่เป็นท่านเจ้าภาพแม่ชีรัตนามีก็ครับครับนิมนต์พระก็ได้ครับนิมนต์พระพวินฐานิสโรครับได้มีเมตตาจุดเทียนทรงธรรมนมัสการครับกันที่4กันนประเวศองค์พระธรรมเทศนาในวันนี้สามเณรธนาโชคยาสมุทรประจำปีเมาปีเถาะปีกระต่ายครับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันที่4ธรรมประเวทกับผมจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ครับธรรมเทศนากันนะครับก็ฟังกันจนสุดเสียงขอดบัดนี้ก็รอดถึงวันปะเวทปางเมื่อพระตนวิเศษชื่อเวสันดรจากพระนครเพื่อจะไปบวชถือผนวดเป็นราศีที่เขาวงกฏคิรีป่าไม้ดังพระคาถาบอกไว้57พระคาถาขอรัตนกรมกล่าวลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนสร้างศาสตร์ขึ้นนังธรรมาสน์แล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปีมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปฏิปะเทกัจฉันเตมนุสเสติสัวกาหิงวังกาตาปัมปะโตปุญชันติลำดำตามมาเตสันนามาส่วนมหาคาสันทัลลาสีตนก็เอากันออกจากเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนาเจ้าจึงถามว่าดูระเพื่อนตั้งหลายเข้าวงกลปามปาตากิริมิติใดจามนุษย์สาคนตั้งหลายแขวดกฎหมายหูอาภัยเวียนสันตาเจียนจางภาคเมืองมา
จึงย่อหัตถาน้อมไว้ว่าเตวาคาแด่พระแก่นไทยบุญมีเขาวงกฎกีรีไก่นักแลว่าอ่านคนตั้งหลายฝูงนั้นหันมาหากาสันสีตนต้องเตียวหนต่างมาตีใดมีใจคุณนาอ้นบ่ได้ก็ห้องให้บอกต่างอันไก่มากนักนะว่าคาแด่มหาราชเจ้าหนต่างเข้าสู่วงกลกิริไก่นักแต่แลเตตารักกันว่าเจ้าจารีและกันหาตั้งกูหันดอกไม้ตั้งอยู่ทามข้างต่างไปก็มีใจใครใดจึงห้องไว้วอนขอลุงขาเทวดาก็อินดูสองแก่นไทยจิงกิ่งไม้ก่อมอ้อมลงมาพอย่อหัตถายุบถือเอาได้มหาสันเจ้าก็บินเอาดอกไม้และหน่วยไม้แก่ลูกไทยสองลาส่วนนางลาจ้ามาตีตนทาลงลาคณาอิทธิบ่อย่อนหันกิ่งไม้ก่อมอ้อมลงมาปูอาสาจันลำเลือนก็ฮือบังเกินสาธุกันว่าโหโอยหนอโดยมีแต่ไม่ตั้งหลายอันหาจินใจบ่ได้อาศัยเสิงอันให้แห่งกุมมารก็บันดาลก่อมอ้อมลงมาก็โดยอนุภาวะแห่งพญาเจ้าจอมเจียงเงาพระราชาอันซาจันนี้นะบอกเคยมีมาแต่ก่อนควันขนหัวปองสยองเส้นขนลูกก็เกิดมาในโลกนี้แล้วว่าอันทีนี้จังจ๋าโดยมากกาอันบ่อใหญ่อันมหาสันเจ้าไต่เตียวไปยังมีดอยหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกีรีอันไก่ใดหาโยจนะคณะนะว่าแต่เวียงเจตุตลานครไปมีแม่น้ำชื่อว่าโกนตีมาลามีปลายนาใดหาโยจนะคณะยังมีบานพามนั้นหนึ่งชื่อว่ามารัญชกิรีไก่ก็ได้สีโยจนะคณะยังมีบ้านพามอันหนึ่งชื่อว่านาลีกันทากามเป็นสนามตีย่างใจก็มีไก่ได้หาโยจนาเวียงมาทุตลานครมีไก่บานพามได้10 โยจนะเหตุนั้นไปสู่เวียงเจตุตลานครบ่ได้นอนข่าวต่างไปวันเดียวก็หอดสีกษัตริย์ออกจากเจตุตลานครยามง่ายเจ้าตั้งหลายไปหอดพระเตศอันเป็นเขนเจตลาดบุรีอันอุดมสมฤทธิโดยคนมากดาดเต็มไปโดยบานน้อยใหญ่เหลือพามานบ่ละมวนโดยจินป่าอาหารเข้าเล่าสีมหาคสัตเจ้าบ่เข้าสู่เวียงใจก็ยังอยู่ศาลาไกประตูเวียงเหมือนนั้นราชามาตีก็ปัดฝุ่นผงธุลีอันติดป่าตาตั้งโกแห่งพระอยู่เหนือหัวจึงขันนิ่งใจว่ากูจักเฮคนตั้งหลายหูเหตุอันพญาเวนสันตามาเถอว่าอันนางก็ไปยืนอยู่ใกล้ประตูศาลาเพื่อสัญญาให้เจ้าเจตลาดหูข่าวอันตนกากาดจากเมืองมาเจ้าเมืองเจตลาดห่างนางนาไทยมาตีก็มีลักษณะงามจุแง่ดีเขาก็อ้อมแห่เป็นบริวารก็กล่าวหันถ้อยข่าวว่าดูแลแม่เจ้ามาตีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดเคยไปไหนโดยยัวยันบ่ผากชีวิกายคำหากนำไปบัดนี้เจ้าเตียวตั้งไก่โดยตีนเปล่าบ่เอาเก็บห้องไปเตียวตั้งไก่ในป่าเจ้ามาตีนี้โดยเหตุอันใดจ้าคนตั้งหลายมวลมากหันเต่าสีตนภาคเมืองมาหาปริวารบ่ได้หางานจ้างงานมาใจบ่มีเขาก็มีลีลาไปสู่ยังตีอยู่เต่าพญาเจตลาดลัทธา
บอกขี่ญาอันมาแห่งพญาเวียนสันตาเจ้ายามนันเต่าพญา60,000 ตนได้ยินคนมาบอกกล่าวได้หูข่าวอันมาแห่งพญาเวียนสันตาแก่นไทยเขาก็ห้องลำให้ไล่ไปมาก็มาสู่ศาลาตานเต้าห้องให้กล่าวภาษาว่าข้าแด่พระเหงาไทยเต๋ว่าหลานเศร้าภาวาอันหาพญาบ่ได้มีโศกไม่เคียงขี่ก็ยังมีแก่เจ้าอันจะลือภาการหนึ่งเจ้า4 ปีในนอกตั้งข้างขอกสีมาตั้งป่าจานาลาดบ่มีพญาที่โลกาบ่มีโศกาเดือดห่อนบ่ทุกข์คอนใจอันจะลือภาการหนึ่งหมู่ลีปนมวนหมากจางมาลดหลากมีลายไปตีไหนบ่เตรียมเจ้าหรือเจ้ากากาดเมืองมาเพราะข้าซึกหนาเหลือแหล่มาผาแป้แก่เจ้าลาจาครับเจ้าไก่กาออกจากหือปัดผากเมืองมาอันจามหาสันโตส่วนพระมหาสันเจ้าจึงบอกข่าวเหตุอันมาแก่พญาเจตาลาจึงโอกาสกาถาวากุสลันเจวามิสัมอาโถสัมมาอะนะมะยังดังนี้เป็นต้นดูละเพื่อนเจ้าตั้งหลายเฮาอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกอยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีภัยญาที่กังวลกามตั้งพี่ตาตนที่ลานตั้งป่าจานาลา4 ปีโดยมีแท่หังเฮาจังมามงคลตัวพาเสือนตัวลำเลิดงางอนตานจอบไปแก่พามกาลิงกาลาดเจ้าเมืองเข้าอำนาจโกธาจึงขับเฮเฮาไก่กาออกจากเฮปัดผักเมืองมาเฮาก็จางปากันไปอยู่เข้าวงกฏปุนแลเมื่อนั้นเต่าพญาเจตลาดตั้งหลายจึงโอกาสกำงามว่าข้าแด่มหาราชาเจ้าบัดนี้เจ้ามาแล้วโดยดีบ่มีอันมาหอนไล่ขอเจ้าอย่าค่ายหนีไก่จุงอยู่ในเมืองเจตลาดเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนใหญ่แก่หมู่ไผ่เจ้าเฮาเจ้าจักบันเตาตุกห่อนบ่ทรงคอนโศกากินป่าอาหารและข้าวสาลีมีหมากน้ำพึ่งน้ำหินหลากหลายเจินตันอยู่สบายเตอเจ้าว่าอันเวสันตาโลอาหะยามนันพญาเวียนสันตาเจ้าจิงตานกล่าวกรรมดีว่าดูราเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลหมากอันเจ้าตั้งหลายหากนำมาเฮาก็ปฏิกะหาหับเอาไว้แล้วเป็นของแขกปูจาองค์พระปิตาทีลาดได้ขับเฮากากาดจากเมืองมาเฮาก็จากไปอยู่เข้าวงโกนปามปาตาปุนแลเฮาตั้งหลายสีกวนไปอยู่ตีใดใดเจ้าตั้งหลายจูงให้โอกาสงามนันเต้าพญาเจตาลานก็ให้โอกาสกำจาว่าพระราชาจูงโอกาสหูคาจังใจไปขออนุญากับพระปิตาที่ลานสันใจหือหูสภาวะอันหาโทนบ่ได้เมื่อคนใจไปตันมาขอพระราชาอย่าไปสู่ทางอื่นหือเจ้าเจตลาดจมจืนโสมานาสาเขาจักมาลิงน้อมอยู่แวดห้อมเป็นปริวารแล้วเจ้าก็จังกลับคืนไปสู่เมือง4 ปีตั้งเก่าแต่ดีรีแลนามหาสันโตส่วนว่าพระมหาสันเจ้าได้ยินกำเต่าพระญามาเก่ากำงามเจ้าบ่อ่านกับตามใจเขาได้จึงไขจะว่าดูราเปื่อนเจ้าตั้งหลายมวลหมู่ขี่งานจักขึ้นไปอยู่สำนักพระปิตาเพื่อจักบอกพญาตนใหญ่หือหูสาวภาวะอันหาโตดบ่ได้แห่งตนเฮาขอเจ้าตั้งหลายอย่าเปิงใจเหตุสันใดเฮาว่าอันเจ้าตั้งหลายนั่นบ่เป็นใหญ่ในห้องปราบพระจานีญะกรรมกะตำหือคาได้พัดปากแต่นาข
เขาได้ยินเคียงเกียรติใหญ่จักฮือป่อคาใส่กันทากรรมบ่ออันจักก่อกรรมจัดป่อแห่งคาฮือพัดผักอานิราเหตุพอคาเป็นเหตุตนเดียวแลนาราชาโนยามนันพาเต่าพญาตั้งหลายจิงกล่าวว่าเทวะคาแด่มหาราชาเจ้าที่ว่าปาวันที่กานันอันใดมีอยู่ในเมืองเจตุนตาลานเป็นเจ้าอำนาจเหนือเมือง เจ้าจักบ่อเครื่องสั่งซักสิ่งจักสมฤทธิ์ที่หญิงจุภาการพระมหาสันเจ้าจึงกล่าวเป็นกาถาวานามิสันโนมาติอัตถิราจัดแสดังนี้เป็นกล่าวว่าดูราเจ้าเฮาตั้งหลายเฮาบ่คงขวายเป็นไงเป็นเจ้าแก่ไผป่าจาเป็นเต้าพญาสอนเจ้าหลานเจ้า4 ปีครับเฮาผากเมืองมาพี่ว่าเฮาลาอยู่เศร้าเวยลาเจ้า4 ปีตั้งเสนาอามาตย์ปุโรหิตก็ได้พิษเทียงกันกรรมเดือดนั้นจักมีหมากรรมอันนั้นหากบ่เพิ่งใจเฮาจักเอากันไปสู่ยังตีอยู่ดอยวงกฏปุนแลที่นั้นพญาเจตลาดได้ยินโอกาสกำจาแห่งพญาเวียนสันตราจาเฮาก็เข้าตาตำสักกาลาปูจาพดำพดาติสะตั้ง8 วงแวดโดยพากันและปูอาสนาแก่มหาสันเจ้าก็ตกแต่งเฝ้าอยู่เป็นปริวารเสียงจีละการคืนหนึ่งแล้วตนแก้วก็ออกจากศาลายามนันเต้าพญา60,000 ตนก็ไปส่งนอสับผลแก่นไทยเสียงหนต่างใด10 โยจนาคันนาก็อยู่ในป่าหิมมาปานตีนันจิงกล่าวว่าข้าแด่มหาราชาเจ้าคนตั้งหลายฝูงฉลาดหากให้โอกาสว่าไว้ด้วยภาการสันได้ผู้ข้าตั้งหลายก็จักบอกเต้าพญาตนใดออกไปบวชเป็นราศีมีใจดีมันเตียงบอกคอนอย่างในกรรมฐานยอมจำเลือนสารทุกคำเจ้าเต้าจูงเอาลูกเต้าและเตวีไปอยู่วงกลกีรีมีดอยอันหนึ่งชื่อว่ามหัตนะก็มีแลตังเจตานุสายิงสุเต้าพญาเจตลาดได้โอกาสบอกเขตดงนาว่าข้าแด่พระราชานอราเจ้าจุงสาพอนาสู่หนเหนือแล้วตนแก้วจูงย่างใหญ่ไปด้วยตีนดอยอันสื่อก็จักหันดอยอันชื่อว่าวิปุลลาอันเต็มไปโดยไม้ตั้งหลายอันยินขวัญละเมาเอาใจแล้วจักได้หันแม่น้ำเกตุวดีอันไหลมาดีแต่ต้องดอยเลิกหมากดาเต็มไปโดยปูป่าและเต่าน้ำทุกกำลาเปียงงามมีน้ำอันเย็นใสสลับพระราชาเจ้าอาบและดูดกินก็จักมีความยินดีจืนจอยกับตังลูกน้อยและปิญญาจาญาเลี้ยงนันนะยิงโยดจักได้หันไม้นี้โคตรใหญ่กิ่งไม้การไขว่สาขามีลูกนาสะสว่างมีลมกว้างเย็นดียังมีดอยลูกหนึ่งชื่อว่านาริกามีสกุลนาอากลายต่างๆสีดำดังขาวแดงเขียวขาวแสงลายบินไหลหลอกจริงกันมีหลายพันหลายลากินนาลีนาร้อนหากวิ่งเต้นพับผ่อนเล่นขวัญละเมายังมีสาราอันงามเราเจว่ามุนจลินมีตีสะหุ่นเหนือจ่วยวันออกมีดอกบัวและจางกรสีเขียวขาวอ่อนแดงด่างมีสีต่างๆนานายามนันพาละจาเจ้าฝ่าจักได้หันยาแผ่นเขียวงามในวะนาลามป่าไม้ผ้ากอบโดยไม้2 จำปวกคือว่าพงเป็นดอกและเป็นลูกควันเป็นตีถูกเนื้อเปิงใจแห่งผ้าบัวไข่กาบ
กับตั้งลูกลาและอักกะจายญากันพระราชาคำปนดอยอันเป็นคุณแม่น้ำก็จากไต่ลำคำอยากแต่ดีลีจากได้หันสะโบขอลานีมีจตุรัสสะแบ่งกันเหมือนกันมีหลายหลากหลายอันมีเต่าน้ำหมากและปูป่าวายไปมาพระภาพมีตาลาเปียงงามมีน้ำบริสุทธิ์เย็นสลาปูนดีใครอาบและกินจะแลปันนาศาลาแห่งพระมหาราชาเจ้าตั้งกูฮือตั้งอยู่หนอีสานแห่งสะโบขอลานีแล้วจงวิธีเลี้ยงชีวิตเจ้ากำตั้งลูกเต้าและอากาศใจแง่ด้วยอันแสวงหาหัวมันและลูกไม้เจ้าอย่าได้พามาใจไก่จงพาลบเปลี่ยนไปใจเพื่อให้เข้าใกล้เมืองฝ่าและนี้ละปานแดเตอเอวังวุนจะเตเตาพายะเจตาลานกันโอการกล่าวหนต่างไกลมาตาว่าได้15โยชน์แก่พระมหาสันเจ้าเขาก็ลำเปิงในใจว่าข้าศึกอย่าได้โอกาสมากระทำหลายแก่เจ้าศีลาตนเป็นอันตรายตายกว่าเขาก็ตั้งผ่านป่าชื่อว่าเจตาบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้หือรักษาประตูป่าไม้หิมมาปานว่าท่านจงปีนจารณาการในนอกยังคนเข้าออกไปมาท่านจงรักษาอยู่เฝ้าอย่างให้เป็นทุกข์แก่เจ้าเวียนสันดอนเตว่าอันแล้วก็คืนมาสู่เรียนตนก็มีวันนั้นแลส่วนพระญาเวียนสันตากรรมตั้งปีญาใจญากันไปหอนเขาธรรมตนะแล้วตนแก้วก็อยู่ตีหันคืนหนึ่งเป็นผูกเจ้าก็เข้าสะเพาะสู่หนเนื้อก็ไปด้วยวิปุลติหันก็ไปถึงแม่น้ำเกตุมวดีย้ำเมื่อสุริยะหลังสีหอนกาเจ้าก็ปากันมานั่งไกลหิมฝั่งนาทีกันไปหอนมีใจยินดียิ่งลำก็เสวยน้ำอาหารมีรสหวานอาพันบ่หักหืมแล้วเจ้าก็หมอบปินคำแก่พามปูนั้นแล้วก็อาบองค์ทรงเกตเก้าแล้วก็กินน้ำอิ่มเปียงใจความหอนดับหายเจ้าก็เข้าป่าไม้ถึงเก้าไม่นี้โคตรใหญ่อันตั้งอยู่จอมได้เจ้าก็ยังหายลำบากโดยอันทุกข์อยากเตียวต่างกายก็ไปถึงเขานาฬิกาอันใหญ่ก็ไต่ไปถึงตีนเขาตีหันก็ไปถึงเขตคันมุจจลินตัสสะไปถึงแจงวันออกช่วยเหนือก็เข้าไปสู่เล้าป่าโดยหนทางอันพอห้อยตีนผู้เดียวเที่ยวไต่ใดก็ลวงข้ามป่าไม่สู่เล้าป่าก็มีแลตานสามิงคาเนไหนคานายามนันนาพญาอินตาตนวิเศษก็หูแจ้งว่าพระเวสสันดรได้เดินจรอยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จึงหีบได้พิจารณาว่าควันกู้อินตาหือได้ยังอยู่ตีแห่งพระแก่นไทยเวนสันตาลาจากันอินตาลำเปิงสันนี้แล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรมเตวว่าบุญตนวิเศษว่าเจ้าจูงเนลมิตเพศลงไปสู่โคงเขตเมืองโคนไปนี่ลามินอาสมบนตีอยู่อันกวนกูสนุกใจในจมปูไตเตต้องเขตเข้าห้องวงกฏแดเตอยามนั้นวิสุกรรมเตวว่าบุญใจกว้างก็หับเอากำอ้างแห่งพระอินตาก็ลงมาเนลามินศาลาตั้งกูฮือเป็นตีอยู่เมื่อวันและเมื่อคืนเนลามีจงกลมสองหลังแล้วก็สำแดงก่อดอกไม้อันเป็นใบดอกบานงาม
กับดงหลามป่ากล้วยในตีสุดห้วยจงกรมแล้วก็แต่งปอลีขานสลมนักบวชหลวดเฮครบแล้วจุภาการเขียนหนังสื่อสารไว้ว่าผู้ใดใครใดใครบวชถ้าหลงผนวดเป็นราศีจงรับปริขานฝูงนี้แล้วบวชสร้างผนวดสวแสงบุญแดเตอวิสุกรรมเตวาบุญตนองค์อ่านก็ขับผีปีศาจฝูงหลายเฮือหลีกค่ายหนีไก่เนื้อและนกตั้งหลายสั่งสาลืดอันมีเสียงผือสาเปิงกว่าก็ฮือเอาตัวนี้หลีจูงฮือฝึกหนีไก่แล้วก็กลับไปสู่ยังตีอยู่แห่งตนวันอันแลมหาสันโตพามหาสันเจ้าก็ต้องเต้าตามต่างเตียวเพราะผู้เดียวเตียวไตใดก็ไว้หนองไทยและราชบุตรตาเข้าไปสู่บรรณศาลานั้นแล้วตนแก้วลำเปิงใจว่าตีนี้เป็นตีอาสมแห่งนักบวชมาสร้างผนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูบรรณศาลาเข้าสู่ในแก้วกูปลายในก็เล่งหันหลายสื่ออันวิสุกรรมเขียนไว้เต้าไทยหลวดยินดีว่ากูนี้มาอยู่ป่าอินตาเจ้าฝ่าหากหูตานเต้าจักหันกูจักตุกอยากลำบากต่างเป้าอันนาจริงเฮวิสุกรรมแปลงแต่งยังห้องแห่งปันนาศาลาเปิงนี้จะแลว่าอันแล้วเจ้าก็วางสะลีกันใจและธนูแก้วแล้วก็แก้ผ้าขาวไว้หนุ่งผ้าเปลือกไม้ปาดหนังเสือขอนชาดาไว้เหนือเกตเก้าหนุ่งเป็ดเป็นละสีมีมือถือไม้เต้าเจ้าก็ออกมาจากศาลาเตียวไปมาในจงกรมแล้วก็ออกมาสู่ลูกแก้วและราชมาทีล่ำงับอินทรีบ่อเศร้าเป็นดังพาปัจเจกพุทธเจ้าตนบุญนั่นแลมันทีพี่โกส่วนวาราชมาตีตนทารงดีสุภาพก็กลมขาบแตบตีนแห่งพระภูมินเป็นเจ้าแล้วก็เข้าสู่บรรณศาลาเอาเป็ดเป็นตาปาสาสินีจืนจอยแล้วก็เฮกุมารหน่อยตั้งสององค์ทาลงตนเป็นนักบวชสร้างผนวดเป็นจีการติญะละสีพ่อแม่ลูกเต้าปะกันอยู่ในห้องเขาวงกฏกิริก็มีวันนั้นแลอาถ้าในกาลนั้นนางมาทีวันอ่อนก็ขอพรกำพามหาสันเจ้าจอมเจียงเงาลาจาว่าเตวาคาแด่พาลาเจ้าอย่าว่าจังเข้าสู่ดงนะเพื่อแสวงหาหัวมันและลูกไม้ขอพระเงาไทยจูงอยู่หักษายังสองลูกลาตั้งกูให้เจ้าอยู่อาสมบนข้าจักโอนเข้าป่าไปสอดลาแสวงหายังผาลูกไม้กันว่าได้แล้วก็จักหีบมาอย่างพระราชาเป็นเจ้ากับตั้งลูกเต่าตั้งสองแดเตอพามหาสันเจ้าก็ขอพรกับนางนอเนามาติวาโดรามาติเจ้าปีลาตั้งสองนี้ได้ชื่อว่านักบวชแต่ดีลีอันว่าอินทีแม่ยิงตั้งหลายเตียนยอมเป็นอันตรายแก่พามอาจาริญะกรรมกาตามจิตใจเฮฟุ้งแตกแหลกแต่นี้ไปเมื่อนานางอย่าได้เข้ามาสู่สำนักกูปีในกาลที่บอกควรมานางราชมาติก็ห้ามเอากรรมหาสันเจ้าว่านางบอกเข้ามาในกาลบอกเปิงกวนก็มีแลนาแม่นว่าสันตั้งหลายมวลหมู่ทวนนาอยู่หิมะปันมีพามานหลายหลากเนื้อเปื่ออาเกียนเขาบ่มาเบียนหือตุกห่อนหือลำบากคอนโซลามีเมตตาไม่ที่จูจอดทุกเบียงหอดทุกไปก็มีแล
มันทีพี่ส่วนนางมัดทีตื่นแล้วนางนอกแก้วก่อนนำมาเอาหยังน้ำกินและน้ำสวยนาและไม้สีฟันไปปั่นแกมาหาสันเจ้า แล้วก็กวาดเพียวอาสมศาลาแล้วเฮปุตตาตั้งสองอยู่ใกล้กับเต้าไทยบุญลือนางก็ถีบกัดเจ้าและเสียมจอดบองอันจักขุดต้องหัวมันกับตั้งขออันจักเกี่ยวลูกไม้หีไปสอสวายแสวงหาหยังผาลูกไม้กันนางได้แล้วก็ขึ้นมาสู่ศาลาเมื่อยามตาวันตกต่ำลูกไม้ซ้ำเต็มถุงเจ้าก็หาบองค์ทรงเกศาแห่งลูกหลักเจ้าบุตรตายามนันคาสันทลาตั้งสีนั่งอยู่ตีไกลประตูศาลาก็พากันเศร้าเวยหัวมันและลูกไม้อันตนแม่ได้นำมานั่นแลเมื่อคาสันทลาพ่อแม่ลูกได้เศร้าเวยหัวมันแล้วนางแก้วลาจะมาตีก็พาเอาลูกหลักสองสีไปสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลขันตาโลคัตติญากาสันทลาเจ้าตั้งสีปากันมาอยู่ห้องตีเขาวงคลกีรีมีนั้นพามานว่าได้เดือนหนึ่งก็มีโดยพาการดังกล่าวมานี่แลว่านาเป่าเวนสนาการตั้งนินที่ตั้งขีญาอันสั่งวันนาห้องเหตุวันนาเป่าเวนกันตั้งอันผาดำผาดาด้วยกาถาว่าได้57กาถาก็บางโคมสมเล่นสาเดน หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ ท่านเจ้าภาพที่มีรายชื่อแม่ชีรัตนาสรวุฒิที่คุณโสรักษ์อภิรักษ์ธนากุลผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจงสัพพเลขพลตรีอภินันท์ดรชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งคุณสุรดาพระวรานนท์แต่ถ้าท่านต่างๆเหล่านี้บอกมาก็จะได้นิมนต์พระพวินฐานิสโร เจ้าเก่าเจ้าศรัทธาได้มีเมตตาประเคนกันเทศเป็นลำดับต่อไปขอนิมนต์นะครับสาธุ ยะถาวาลีวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสมณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศสันตุมะเตภวัตวันตะลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุต่อไปจะเป็นกันที่7กันชูชกองค์แสดงธรรมได้แก่พระสมุอนุภาพคุณงังกโร แห่งวัดโสวรารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ปีนักษัตริย์ปีสีปีมะรงหรืองูใหญ่
ตอนนี้องค์เทศกันชูชกเป็นได้มานั่งรออยู่แล้วกับผมจะได้นมัสการนิมนต์องค์แสดงธรรมได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วณบัดนี้ครับ10 นิ้วไว้สารัตนากราบขอบพระคุณสาธุครับรายนามเจ้าชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันที่5ชูชกก็มีสมณศรัทธาพระพวินฐานิสโรเป็นเก้าแล้วก็คุณรัฐศิลป์ประสาทศรี500 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทส่วนพระวินฐานิสโรเป็นเจ้าเก้าเจ้าประธาน 1,000 บาทตลอดครับขอเชิญเจ้าภาพได้เข้านอบน้อมจุดเทียนบูชาทรงธรรมณบัดนี้นะครับที่ได้อ่านได้ชื่อรายนามไปตะกี้ครับมีกับครับถ้าบ่มีก็จะได้นิมนต์พระพวินฐานิสโรได้เมตตาจุดเทียนทรงธรรมในโอกาสวันนี้ครับต่อไปจะได้เป็นการกล่าวคำอาราธนากันชูชกขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาและผมจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ครับธรรมเทศนากันทุนสี่ก็แล้วสุดที่บุละมวลก็กาละกวนมารอดปวกทุนปางเมื่อปูพี่บ้าปุ่มลามถูกนางเมียงามจื้ออามิตตัดตาไปหายังข้าใจพรามถอยไรกลัวมีนี่ก็รีบดันดงรีบอกชาพรหมเท่าลงป่าไปสู่เมืองหลวงก็ถามหาพระองค์ตนโยศใหญ่เจ้าเมืองไล่หือพรามนี้ดังคาถามีแต่ก้าวนับอ่านได้79ภาคาหาขอรัตนโกมกราลูกศิ
ระพุทธเจ้าตนเลิศแล้วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมนุกรรมปิมังปะชังราธนังกโรมา ตุนันตุโอนาตุเตปะสังขาโยฟังลาเตปะดามวลหมู่จุอาโตนาโตจุงมา จุงมาเจิญฮับเอาข่าวสารกุศลสารอันศรัทธานักบุญหญิงชายหนุ่มน้อยมานั่งสงบเรียบร้อยมีใจใฝ่ห้อยจักได้ฟังธรรมมหาชาติผูกทวนแหชื่อว่าจุจกอันโบราณครูบาอาจารย์สอนสั่งดังอันวัดใดเมืองใดฟังธรรมมหาจารย์นั้นฟ้าฝนจักตกจอบตามฤดูกาลบ่เจ็บป่วยเมื่อยไข้บ่เกิดโรคร้ายใดๆลูกหลานตันเต้าตุเจ้าพระเนนแม่ชีโยคีจักอยู่ดีสบายว่าง่ายสอนง่ายจุตูนตูนขอเจิญเทพเต้าตัวคงเขตดาวมาส่องหัวแรงมาห่วมบุญห่วมตานกับวงวานศรัทธาวัดเริ่มเปิงตั้งหลายขอนำเอาข่าวนี้ไปบอกคุณสวรรค์จันทร์ฟ้าขอให้มักขวานตันเต้ามีเมตตามาจดเอารายหมายเอาชื่อนามสกุลของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเอาอาหนุ่มเท่าเพื่อให้เป็นพยานลากาทานในการฟังธรรมนั้นเราเหมือนกันจุตนตูนแต่เตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะตากะลิงกะรัตเถตุนวิทธะพรามะคามะวะสีจะจุโกนามะพรามะโนภิก
ขจาภิกขาจาริญาญะกะหาปะนะสะตังละพิตวาเอกัสสะมิงพระเอกัสสะมิงพระมะกุเลจุปัตตวาปุจุปัตตวาปุปัตตวาปุนะทะนังปริเยสะนัฏฐาญะคะโตติขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบขอโอกาสท่านเจ้าคุณอาจารย์ภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาขอโอกาสพระมหาเถรานุเถระแม่ชีโยคีภิกษุณีสามเณรีสิกขามานาของวัดร่ำเปิงตะโปธารามทุกท่านทุกองค์วัดนี้กล่าวกับผมพระอนุภาพปุณังกโรวัดโสพนารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้นำเอาพระธรรมเทศนาที่ชื่อว่าชูชกมานำเสนอมาเทศน์ให้กับท่านคณะสัทธาทั้งหลายได้รับฟังต่อไปการเทศน์การเทศนาของอาตมานั้นก็ในฐานะที่ได้บวชอยู่ที่วัดโสพนารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระครูโสพลบุญญาภรณ์ตุลุงทองตู้จกเป็นพระอุปชาบวชได้1 พรรษาพรรษาที่2ปีพุทธศักราช 2537ก็ได้มาจำพรรษาอยู่วัดร่ำเปิงเฮาโดยมาศึกษาพระอภิธรรมจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ในยุคนั้นสมัยนั้นยังเป็นพระสมุสุพันธ์อจินสีโลเมื่ออาตมาภาพมาจากวัดโสพนารามประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเทศน์ธรรมตู้จกได้ทุกตนทุกองค์ความเป็นจริงแล้วอาตมาบ่ได้ฝึกเทศน์ธรรมตู้จกธรรมชูชกหรือเวสสันดรชาดกเลยแต่อาศัยว่าเป็นคนบ้านศาลาศรัทธาวัดโสพนารามแล้วในยุคนั้นสมัยนั้นก็ยังบ่มีสถานที่ที่จะศึกษานักหนาป้าป้านอย่างกับเดียวนี้ก็ได้อาศัยเข้าไปเหี่ยววัดเหี่ยววาไปเล่นกับพระน้อยขโยมผู้เจ้าหนุ่มเนนน้อยได้มีโอกาสได้ถวายการรับใจหลวงพ่อพระครูโสพลบุญญาภรณ์ท่านไปกินนิมนต์ที่ไหนเอาข้าไปเอี่ยวตัวเปิ้นข้าไปฮู้ไปหันบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นก็ไปขออนุญาตหลวงพ่อตู้ลุงทองหลวงพ่อครับผมขอไปตัวคนนะครับเปิ้นก็อนุญาตให้เราไปแล้วก็เมื่อเราได้เติบโตมากับเรื่องที่เป็นสิ่งที่เราได้สนใจก็เลยทำให้พอที่จะเทศน์ได้แล้วเมื่อมาศึกษาเราเรียนพระอภิธรรมมัทสคหะที่วัดลำเปิงนี้ทั้งวัดลำเปิงผู้ที่ดำเนินการตั้งธรรมหลวง
ซึ่งเพื่อก็เข้าใจว่าเฮานี้มีความรู้ความสามารถที่จะเทศได้ก็เลยตั้งแต่มีการตั้งธรรมหลวงของวัดรำเปิงตลอดมาก็ได้รับการนิมนต์ให้เทศอยู่ตลอดก็ม่วนพ่องบ่ม่วนพ่องเป็นไปเป็นปีมาจนถึงประเดี๋ยวนี้อาตมาอายุ70แล้วพรรษา33มาอยู่ที่วัดรำเปิงพรรษา2พอฮอดประเดี๋ยวนี้ก็เทศอยู่ที่เดียวเนี่ยที่วัดรำเปิงนี่ที่ไผที่อื่นที่ไกลเพิ่นก็บ่มานิมนต์ไปเทศ เพราะว่าเอาก็บ่กล้าที่จะไปแสดงออกเหมือนกับบุพราจารย์หรือนักเทศองค์อื่นๆเนื่องจากว่าอุปนิสัยเราได้ศึกษาห้ำเฮียนมาทางอภิธรรมมัตตสังหะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาพุทธเป็นปิฎก1ของพระไตรปิฎกมีเนื้อหาหัวข้อธรรมครึ่งหนึ่ง 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นพระอภิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์เป็นพระสูตร 21,000 เป็นพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์เพราะฉะนั้นแล้วก็จะฮือม่วนเหมือนกับนักเทศอาชีพแต่ก็คงจะทำได้น้อยหรือบ่สมบูรณ์และในขณะนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่พระสงฆ์นิกรคนไทยเฮาและคนต่างชาติได้ถวายสักการะพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงซึ่งได้ทรงสวรรคตสิ้นพระชนมายุไปเมื่อวันที่ 24 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 จึงลดความม่วนลงเห็นน้อยหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายของประเทศไทยเฮาบ่ได้ห้ามให้จัดงานที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมแต่ถ้าจัดแล้วก็ขอให้ลดความสนุกสนานรื่นเริงลงเพื่อที่จะได้แสดงความเคารพสักการะต่อพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงตัวเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้ใช้เวลาต่อไปนี้เพื่อที่จะได้นำเอาหลักธรรมที่มีอยู่ในการชูชกนี้มานำเสนอแล้วก็จะได้ประยุกต์บูรณาการเข้ากับสถานการณ์ของบ้านเมืองณปัจจุบันนี้การที่จะนำเสนอหัวข้อธรรมที่ได้มีครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตได้แต่งได้ทำไว้เป็นธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกผูกทวน5นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในยุคที่เมืองกลิงกลาดเกิดบุคคลพิเศษขึ้นมาพิเศษนี้ไม่ใช่พิเศษในทางที่ดีเสมอไปพิเศษหมายถึงบ่เหมือนกับปกติธรรมดาก็คือพราหมณ์ชูชกเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่บ่สามารถที่จะให้ความรู้บ่สามารถที่จะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนได้ก็ได้นำเอาพราหมณ์ชูชกนั้นไปศึกษาห้ำเฮียนในวัดซึ่งการศึกษาในยุคก่อนสมัยก่อนก็จะเกิดขึ้นในวัดเป็นส่วนมากทั้งสิ้น
ซึ่งรัฐบาลไทยเราก็ได้มาเปลี่ยนระบบการศึกษาแยกจากวัดวาออกไป แล้วก็ไปจัดการศึกษาโดยกระทรวงศึกษาก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ประชาชนไทยที่ได้เรียนได้ศึกษาในสถานศึกษาของทางรัฐบาลก็ห่างเหินจากวัดจากวาไปก็สังเกตพอปีนี้คณะสภาที่มานั่งฟังธรรมอยู่ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีอายุนักเป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้นท่านที่มีอายุน้อยหรือวัยรุ่นเกือบจะบะหมี่เกือบจะบะหันมาแล้วเพิ่งหูว่าเพื่อนทำอะไรอย่างกันแต่เรากลับมาร่วมทำบุญโดยการใจปัจจัยใจสตางค์ใจสิ่งของมาร่วมแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ภารกิจของตัวเก่าเพราะฉะนั้นแล้วรามชูชกก็เหมือนกันเมื่อศึกษาเล่าเรียนจากสำนักในวัดแล้วศึกษาเล่าเรียนบัดได้ตามวัตถุประสงค์ของสำนักเรียนเปิ้นก็ได้ออกจากวัดไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็หาวิธีการที่จะทำงานเลี้ยงชีพปรากฏว่าบ่มีความรู้บ่มีความสามารถก็เลยยึดอาชีพเป็นขอทานไปขอทานได้เงินได้คำมาก็เก็บไว้ตามหลักฐานที่มีอยู่ในธรรมนั้นก็มี100 กหาปณะคิดว่าเหมาะสมแล้วก็จึงได้เลิกจากอาชีพขอทานแล้วก็สามารถที่จะดูแลพอกอยรักษาทรัพย์สมบัติของตัวเองได้และประกอบกับจิตใจของพราหมณ์ชูชกก็มีความคิดในทางลบในทางที่บดีก็เลยนำเอาทองคำหรือทรัพย์สมบัติที่หาได้นั้นไปฝากไว้กับพ่อแม่ของนางอมิตตาเพราะว่าพราหมณ์ชูชกมีเจตนาที่อยากจะได้นางอมิตตามาเป็นภรรยาจึงเกิดเรื่องของพราหมณ์ชูชกขึ้นมาจากนั้นก็ออกจากบ้านพ่อแม่ของนางอมิตตาไประยะหนึ่งทางพ่อแม่ของนางอมิตตาก็คิดว่าพราหมณ์ชูชกนั้นกลับมาแล้วก็เอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นที่มาฝากไว้ไปใช้สอยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเมื่ออันสมควรแก่เวลาพราหมณ์ชูชกก็เลยไปทวงทรัพย์สมบัตินั้นคืนพ่อแม่ของนางอมิตตาว่ามีทรัพย์สมบัติที่จะเอามาชดใช้ได้ก็จึงเอาลูกสาวไปขัดดอกไปจ่ายหนี้แทนพราหมณ์ชูชกก็ได้อมิตตาไปเป็นภรรยาเชิญชวนนำไปอยู่บ้านอยู่จองตัวกันแต่ด้วยวัยที่ห่างกันด้วยอุปนิสัยที่แตกต่างกันก็จึงอยู่ด้วยกันบ่มีความสุขบ่มีความเจริญเพราะฉะนั้นแล้วความสุขความเจริญนี้บ่ใช่จะมีอยู่ที่ทรัพย์สมบัติภายนอกอย่างเดียวในปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเรามีความสำคัญต่อประเทศมหาอำนาจต่างๆเช่นประเทศรัสเซียประเทศจีนประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นต้น
อันความสำคัญของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศน้อยๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อมีวิกฤตโรคโควิดระบาดประเทศไทยเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นอยู่รอดมาได้บ่ถึงขั้นเดือดร้อนนักหนาปาป้านต่อจากวิกฤตโรคระบาดแล้วก็เป็นวิกฤตของสงครามเกิดขึ้นในทางยุโรปตะวันออกต่อมาก็เป็นตะวันออกกลางและมาใกล้ประเทศไทยเราก็คือที่เขมรกับไทยกำลังมีความตกลงกันมาได้ในเรื่องของเขตแดนในเรื่องของผลประโยชน์แต่ทุกครั้งที่มีวิกฤตต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นประเทศไทยสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตได้โดยสะดวกจึงทำให้ประเทศมหาอำนาจต่างๆเหล่านั้นเกิดความสนใจและศึกษาวิเคราะห์ว่าเนี่ยจะได้ถึงเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรที่ได้มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยและมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระอุปถัมภกศาสนาพุทธแล้วโครงการต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีนาถรัชกาลที่9ตลอดถึงรัชกาลที่10ทำโครงการต่างๆไว้ให้กับประชาชนโครงการต่างๆนั้นก็ได้แก่โครงการที่พึ่งพาอาศัยตนเองตัวเก่าเฮาก็คือโครงการพระราชดำริที่เกิดขึ้นมาจากพระมหากษัตริย์ไทยทรงทำนุบำรุงโครงการต่างๆนี้เพื่อประโยชน์ของพระสงฆ์นิกรและประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์กว้างไกลกว่าประเทศชาติก็ในเมื่อโลกมีวิกฤตแล้วนำเอาแนวคิดความพอเพียงที่วิเคราะห์แล้วว่าประเทศไทยเรารอดพ้นจากวิกฤตต่างๆก็ด้วยความพอเพียงของประชาชนชาวไทยความพอเพียงของประเทศไทยความพอเพียงนั้นเป็นความพอเพียงสองอย่างก็คือความพอเพียงทางใจเมื่อมีใจพอเพียงเกิดขึ้นก็จะมีความสุขในทางพุทธศาสนาของเฮาก็มีความพอเพียงอยู่โดยเป็นแกนกลางเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้จิตใจของพุทธศาสนิกชนมีความสุขก็ได้แก่ทางสายกลางคือองค์มรรค8องค์มรรคมีอยู่8องค์ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองอย่างนี้สรุปแล้วก็คือปัญญาเจตสิกส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ3ข้อนี้สรุปรวมลงอยู่ในศีลสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ3อย่างนี้รวมอยู่ในสมาธิดังนั้นแล้วหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญาเมื่อจิตใจมีความสุขมีความพอเพียงหาทางเดินได้หาหนทางที่จะเข้าสู่ความสงบได้ก็ทำให้พระสงฆ์นิกรทำให้ประชาชนในประเทศไทยเฮานี้
สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้พึ่งพาตัวเก่าได้เหมือนกับในหลักสูตรของนักธรรมตรี อัตหิอัตโนนาโถเป็นพุทธภาษิตที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ไปเสริมต่อในชั้นนักธรรมเอกตนแลเป็นที่พึ่งของตนได้นั้นตนจะต้องฝึกมาแล้วเท่านั้นจึงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนทุกสาขาวิชาทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่มีอยู่ในประเทศไทยอันได้แก่นักธรรมธรรมศึกษาบาลีอภิธรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้จิตใจของพุทธศาสนิกชนพระสงฆ์นิกรในประเทศไทยเรามีความสุขในทางใจส่วนความสุขในทางกายหรือทรัพย์ภายนอกนั้นเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยช่วยอุปการะให้ความสุขทางใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วความมีน้อยหรือมีนักเขาจะว่าเป็นความทุกข์เป็นความสุขก็ได้ความบำหมีแต่ว่าเป็นความสุขความทุกข์ก็บ่ใช่เพราะว่าความสุขความทุกข์นั้นเกิดขึ้นทางกายเกิดขึ้นทางใจตัวที่จะแสดงให้รู้ว่าความสุขความทุกข์เกิดขึ้นนั้นก็คือเวทนาเจตสิกซึ่งในพระอภิธรรมสังคหะนั้นก็ได้มีหลักสูตรสอนไว้ในชั้นจุลโทในหมวดของปกิณกะสังคหะปริเฉดที่3เวทนา3หรือเวทนา5เวทนา3ก็คือโสมนัสโทมนัสอุเบกขาเวทนา5ก็มีสุขทุกข์โสมนัสโทมนัสอุเบกขาดังนั้นประเภทย่อยๆต่างๆเหล่านี้ก็จะมีอยู่ในสาขาวิชาที่มีสอนมีเรียนกันอยู่ที่นักศึกษาอยู่ที่คนเราจะเข้าไปศึกษาให้แตกฉานแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงถึงจะประสบความสำเร็จหรือทรัพย์ที่ว่าบรรลุธรรมถ้ามีปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติย่อมมีปฏิเวทเกิดขึ้นปฏิเวทหมายถึงผลของการเรียนและการลงมือทำปฏิเวทเกิดขึ้นมีอยู่2ทางก็คือเกิดจากกรรมฐาน2กรรมฐาน2อย่าง1สมถกรรมฐานผลที่เกิดจากสมถกรรมฐานก็คือฌานอภิญญากรรมฐานที่2วิปัสสนากรรมฐานผลที่เกิดจากวิปัสสนากรรมฐานก็ได้แก่มรรคผลนิพพานและวัดลำเปิงเขาก็เป็นสำนักปฏิบัติตลอดถึงบุรพาจารย์หลวงปู่ก็ดีท่านเจ้าคุณอาจารย์ภาวนาธรรมาภิรัตน์ก็ดีและหลายๆท่านที่เป็นครูบาอาจารย์สอบอารมณ์เป็นครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนเอาเขาได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็โดยเริ่มต้นที่สติปัฏฐาน4ซึ่งเป็นประเภทย่อยของความพอเพียงเป็นประเภทย่อยของหนทางที่จะเข้าสู่ความสุขและพ้นจากความสุขโดยเด็ดขาดดังนั้นในประเภทย่อยที่มีสติปัฏฐาน4เป็นประเภทที่1นั้นก็มีชื่อว่าโพธิปักขิยะ37
โพธิปัจจยะหมายถึงธรรมที่เป็นไปในฝ่ายมรรคญาณอย่างเดียว ก็ได้แก่สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดสุดท้ายแล้วก็ข้ามโคตรเป็นอริยบุคคล เบื้องต้นคือโสดาบันบุคคลได้แก่โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลจากนั้นก็ฝึกและก็ทำต่อไปเจริญไปเรื่อยๆจนถึงเจริญขึ้นเป็นสกทาคามีอนาคามีแล้วก็อรหัตตบุคคล เมื่อข้ามโคตรเป็นอริยบุคคลแล้วก็จะน่วงเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ฝึกต่อไปเจริญต่อไปจนสามารถที่จะหูสภาวะเข้าถึงสภาวะลักษณะที่แท้จริงของพระนิพพานก็คือสงบจากรูปนามขันธ์ห้าการเข้าสู่พระนิพพานนั้นก็มีอยู่สองอย่างก็คือเข้าสู่พระนิพพานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ชื่อว่าอนุปาเสสนิพพานและเข้าสู่นิพพานในขณะที่หมดชีวิตแล้วก็คืออนุปาเสสนิพพานเพราะฉะนั้นเอาเขาได้ปะหนทางที่ดีได้ศึกษาห้ำเฮียนแล้วก็ลงมือทำลงมือปฏิบัติจึงทำให้เกิดผลต่างๆและส่วนมากที่มาฝึกมาปฏิบัติในทางสติปัฏฐานสี่จากสำนักบ้านลำเพิงเฮาก็ประสบความสำเร็จบรรลุธรรมไปเมื่อตั้งใจทำอย่างจริงจังโดยมีจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนมาก่อนหรือศึกษามาก่อนที่จะได้มาฝึกที่บ้านลำเพิงซึ่งก็เป็นหลักวิชาการสำคัญแห่งส่วนหนึ่งก็คือปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญญาก็ได้แก่ข้อที่หนึ่งคือปรโตโคสะปรโตแปลว่าอื่นโคสะหรือโคศกแปลว่าเสียงฟังจากเสียงอื่นก็ได้แก่การศึกษาเราเรียนภายนอกมาเข้าสู่จิตใจจากนั้นก็เป็นโยนิโสมนสิการมาพิจารณาด้วยตนเองอย่างแยบคายก่อนที่จะเข้ามาฝึกก่อนที่จะเข้ามาศึกษาในสาขาของพระอภิธรรมมัทธสังฆะหรือมาฝึกสติปัฏฐานสี่เพื่อที่จะเดินตามแนวของโพธิปัจจยะ37เพื่อบรรลุไปเพื่อจบสิ้นไปดังนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเนื้อหาหัวข้อธรรมที่มีอยู่ในธรรมชูชกและธรรมเวสสันดรชาดกทั้งหมดเนื่องจากหัวข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นก็ได้เอามาผูกเรื่องเป็นนิทานเป็นธรรมเป็นผูกเป็นการไปรวมแล้วมี 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละจากนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะได้เผยแพร่ต่อไปวิธีการนี้จึงทำให้ประเทศมหาอำนาจทั้งหลายได้สนใจพากันมาศึกษาวิเคราะห์เพราะว่าเนี่ยอย่างประเทศไทยประชาชนชาวไทยถึงได้มีความสุขและรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้อย่างสะดวกได้อย่างง่ายดายประเทศมหาอำนาจมีทั้งวิชาการความเจริญในด้านรูปมากมายแต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาเหมือนกันทำให้การผ่านพ้นหรือข้ามวิกฤตนั้นได้ยากและเป็นปัญหาสืบต่อกันมาแถมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้ศึกษาลงมือปฏิบัติบรรลุผลแล้วสรุปแล้วก็เหลือสองอย่างก็คือรูปกับนามเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ปฏิบัติญาณที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณ
ในโสรสารยานโสรสยานยาน16ยานที่1โสรสยานยานที่1นามรูปปริเฉดยานเมื่อหูรูปหูนามแล้วต่อไปก็เป็นยานที่2ซึ่งเป็นการหูว่าในรูปนามนั้นที่สุดก็มีแต่สามัญลักษณะก็คือไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติเมื่อเป็นอย่างนี้เฮามีความหูจากการเรียนชื่อว่าเป็นสุตตมยปัญญามีความหูเกิดจากการปฏิบัติชื่อว่าจินตมยปัญญาในเบื้องต้นก็คือยาน1ยาน2ยาน3ต่อเมื่อข้ามพ้นอุปกิเลส10ได้อันนั้นเข้าสู่วิปัสสนาญาณแท้เข้าสู่สมถะแท้ก็จะสามารถที่จะเกิดภาวนามยปัญญาได้ตามลำดับต่อไปดังนั้นแล้วเอาซึ่งเป็นประชาชนพระสงฆ์นิกรในประเทศไทยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระอุปถัมภกพุทธศาสนาและมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายนำเอาโครงการต่างๆเหล่านั้นมาเผยแพร่แนะนำกับประชาชนพระสงฆ์นิกรได้ฝึกได้ทำเป็นระยะเวลาเมินนานมาประมาณ40 ปีเป็นต้นและปัจจุบันนี้ทางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็ยังมีโครงการของพระบาทสมเด็จพระราชินีนาถพันปีหลวงไว้ให้กับเฮาได้ศึกษาจึงเป็นสิ่งที่เฮาเกิดความอาลัยเกิดความเศร้าโศกที่พระบรมชนีนาถพันปีหลวงได้ถึงแก่ทรงสวรรคตและก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่24เดือนตุลาคมพุทธศักราช2568ดังนั้นแล้วการที่เราได้มาฟังธรรมมหาชาติและได้ศึกษากันปฏิบัติกันมานั้นก็เป็นการสนองนโยบายของพระมหากษัตริย์สนองนโยบายของประเทศสนองนโยบายของสำนักวัดลำเปิงเฮาแล้วก็ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมาเมื่ออาตมาเรียนอภิธรรมใหม่ๆอาจารย์นิธิเดชยังบรรลาสีขาเตื้ออุโบสถของเฮานี่ยังหลังน้อยๆอยู่แต่ปัจจุบันนี้อุโบสถก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมาในทางรูปเปลี่ยนแปลงเป็นไม้สักทองทั้งหมดตลอดถึงวิหารลายคำนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่คณะศรัทธาทั้งภายในภายนอกนำโดยหลวงปู่และพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณภาวนาธรรมาภิรัตน์ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรคณะศรัทธาด้วยการบำรุงรักษาด้วยดีตลอดมาบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ก็ขอให้เป็นพระวะปัจจัยเป็นนิสัยต่ำทรงขอเกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานนิทิตังขีญาสังวันนาวิเศษธรรมผูกทวนหาชื่อว่าจุจกประดับประดาด้วยคาถา79คาถาก็บังคมสมเร็จเสด็จหันธรรมยังสาธุการังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุกันทุนห้ากันชูชกได้จบลงแล้วสมณสถานได้แก่พระวินฐานิสโรคุณรัฐศิลป์ประสาทศรีพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งที่กระผมได้อ่านไปนั้นท่านเจ้าภาพท่านใดมาก็ขอให้ได้เข้ามานอบน้อมประเคนแต่ถ้าบ่มีก็จะได้นิมนต์พระวินฐานิสโร
เป็นลำดับต่อไป เพื่อให้ได้เมตตาในการประเคนกันเทศแต่องค์เทศ มีก็ครับ ถ้าบ่มีก็นิมนต์พระพวินฐานิสโร ได้เมตตาเข้ามาประเคนกันเทศครับ สาธุก็เชิญทุกท่านเตรียมน้ำยาเตรียมรับพรจากองค์เทศนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะเอโตทินังเปตนังอุปากปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุวรรณโคนอันประเสริฐตำเลิศยิ่งกว่าไปและยามทั้งหลายบัดนี้มามีคณะศรัทธาภายในก็นำโดยพระเดชพระคุณท่านพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนา และศรัทธาภายนอกอันประกอบด้วยคุณรัศมีคุณรัฐศิลป์คุณรัฐศิลป์ประสาทศรีพระพวินฐานิสโร พันตรีอภินันท์ดร.ชดาพรชดากรเรืออากาศโทพรก็บอกก่อน พรครับ ดร.ชดาพรเรืออากาศโทพระณพลแจ่มแจ้งเป็นเก้าพร้อมด้วยปปนสาปาการตกแต่งพร้อมน้อมนำมาตังบูผาราชาดวงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเทียนโอตนะพิขานทั้งหลายมาถวายตาณวัดรำเพิงแห่งนี้พร้อมทั้งทำนึ่งผูกนึ่งกันก็คือผูกที่ชื่อว่าชูโชคบัดนี้อาตมาภาพก็เป็นปฏิคาหะกะฮับไปแล้วตัดได้เทศนาธรรมจบลงบุญกุศลที่เกิดจากการฟังธรรมในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายที่เอ่ยนามไปแล้วจงได้มีอายุมั่นยืนยาวให้มากาขึ้นเจริญในหน้าที่การงานที่สิ่งใดที่บัพพิสินธรรมก็ขอสมมุติปรารถนาสิ่งนั้นขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายเคราะห์ต่างๆนานาเป็นต้นว่าเคราะห์ทางเหนืออย่าได้มาใกล้เคราะห์ทางใต้อย่าได้มาปกเคราะห์ตะวันตกอย่าได้มาปอกเคราะห์ตะวันออกอย่าได้มาเปาะฝูงปลาปะเคราะห์ที่ส่งผลแล้วก็ดีที่บ่ส่งผลเตื้อก็ดีก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมนำมาจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมาสู่ท่านทั้งหลายอยู่ใจอยู่ก็ขอให้มีใจไปขอให้มีโชคมีลาภหาแปะข้าศึกสัตลูจุอย่างจุประการนั้นจุนจกมีเที่ยงแต่ดีหลีอายุวัตโกธนะวัตโกสิริวัตโกยสะวัตโกพละวัตโกวันนะวัตโกสุขาวัตโกโหตุสัพพทาตุกะโรคะพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาพังโสติภกัญญังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจยะสวาสตะวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิพวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตตวนตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสานิจังมุทาปจาญิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลาทันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุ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 สำเร็จแล้วกับขอบพระคุณในความมีเมตตาธรรมของท่านพระอาจารย์สมุอนุภาพ
หุงังกโร แห่งวัดพระโสงพนารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม มาณโอกาสนี้ขอรับกราบนมัสการครับ กันต่อไปจะเป็นกันจุลพล ผู้แสดงธรรมพระอินตาอัคคปัญโย ประจำปีไส้มะเสงปีงูเล็กท่านเจ้าภาพสมณสถาพระพวินฐานิสโร 1,000 บาท คุณทันทิกา สงอิน 1,000 บาท ทันตแพทย์หญิงอัมพร ทันตแพทย์สงวน เดชพิทักษ์ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ด็อกเตอร์ชดาพร เรืออากาศโท ธนพล แจ่มแจ้ง 1,000 บาท ท่านใดเป็นเจ้าภาพกันเทศแต่ละกันที่ในช่วงเวลากำลังเทศก็เชิญเข้ามานั่งในวิหารนะครับเนาะฟังธรรมฟังเทศด้วยกันเมื่อถึงเวลาประเคนถวายหลังจากเทศจบก็จะได้โวยดีนะครับนะบางเตียวอยู่ทางนอกรอเมินด้วยว่ามีเจ้าภาพมาก็จะได้ขออนุญาตเชิญคนอื่นแทนอีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ท่านใดอยู่นะครับเป็นเจ้าภาพเทศก็เชิญนะครับนั่งมานั่งร่วมฟังเทศฟังธรรมนี่เขาเป็นเจ้าภาพในวิหารเจ้านะครับเนาะ 10 นิ้วไหว้สาก่อนนิมนต์องค์เทศพระอินตาอัคคปัญโย ได้คืนสู่ธรรมาสน์แก้วณบัดนี้ครับ จุเลยนะครับ ขอเชิญท่านเจ้าภาพที่ได้เอ่ยนามไปตะกี้ถ้าท่านอยู่ในสถานที่นี้ก็คือท่านได้เข้ามานอบน้อมจุดเทียนทรงธรรมได้แก่คุณนันทิกา สงอิน ทันตแพทย์หญิงอัมพร ทันตแพทย์สงวน เดชพิทักษ์พลตรีอภินันท์ดรชดาพร เรืออากาศโท ธนพล แจ่มแจ้ง ถ้ามีอยู่ในรายชื่อนี้ก็เข้ามานอบน้อมจุดเทียนทรงธรรม แต่ถ้าบ่มีก็จะได้นิมนต์พระพวินฐานิสโรเป็นลำดับต่อไปขอเชิญครับขอเชิญท่านเจ้าภาพครับมีครับดรชดาพรครับขอบพระคุณดรชดาพรขอเชิญกลับไปนั่งนะที่รับรองเดิมครับต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรมจุลพลกันที่6มีทั้งหมด35 บาทบาลี35พระคาถาขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้ จูจากายาปาปานิติตังโตปาริปุณังมิจอดบัดนี้ก็มารอดจุลปนกันทุนหกปัง
บอกที่รู้ที่หนทางย้อนเจือคำรมรางรายกำหวานแล้วยังปั่นขาฟานเล่นนำเพิ่งไม่เจตบุตรจีตั้งไตไปสู่ยังที่อยู่จตุรสีว่าลัดคีรีไปซื้อนาคาถามี35 บาทบาลี ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีตนสวากศาสตร์คือนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมอนุกรรมปิมังประชาอาราธนังกโรมา ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระอาจารย์พระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ เจ้าอาวาสเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2เจริญพรแม่ชีโยคีศรัทธาญาติโยมผู้พักใฝ่ในธรรมทุกท่านในลำดับต่อไปอาตมาภาพพระอินตาอัคคปัญโยพรรษา2ปัจจุบันลำเปิงก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในการที่ชื่อว่าจุลพลหรือปาเล็กก็ทำพวกนี้ก็เป็นภาษาพื้นเมืองดั้งเดิมภาษาล้านนาเกือบจะทั้งนั้นก็หลายท่านก็อาจจะฟังเข้าใจพ้องไม่เข้าใจพ้องก็พยายามตั้งใจนะก็อาจจะได้สติพอได้สติปัญญาได้ความรู้และก็ได้อานุสงส์ผลบุญในลำดับต่อไปและก็เชิญท่านฟังต่อไปนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังจิตาปุตโตพระมานังโพเจตวาปะไทยสัทธายตัสสะมาทุโนตุมปัจเจวะปะกามิกาสัจจินจาตัตตวามาเกทาเปตวาตักขินาหัตถังโอคิปิตวามหาสัตตัสสะวาสานุกาสังอาจิขันโต ลำดับเทศนามาส่วนพรามเจตบุตรผู้ใจงามยังจูดกาพรามผู้เทาอิ่มด้วยข้าวน้ำอาหารแล้วก็ตุ่มปากงามอันใหญ่อันเต็มด้วยน้ำพึ่งขาทาลายเนื้อสุกแห่งใสบ่อเศร้าเพื่อจากเป็นเข้าไต่เข้าลงถุงบาทผู้จงใจกว้างจากบอกยังอยู่ที่พระเจ้าจางกษัตรา จิงโยกแขนขวาไกวกวาดจีวาวาดแก่พรามจากบอกยังศาลางามแก้วกว้างแห่งพระเจ้าจางเวสสันดรก็กล่าวอาทิก่อนทานต่อไหวนาลอมากากล่าวเป็นทาวากาทาวาเอโสเสโลมหาพระเมปะปะโตกันทัพมาตาโนดังนี้เป็นเก้าดูล
พรำเท่าผู้เป็นคนใจบอกกลัวขามันพรำจูงมานี่ดูกาคักบอกจีจักอาสมเขานั่นกลุ่มงามเลิศแล้วพาดาบด้วยแก้วและหินทาจือว่าเขากันท่ามาตัดนาพระยาเวสันตลาเจ้าจางอยู่เสียบสร้างกาตำผลโดยมีตนเลิศแล้วกับตั้งสองลูกแก้วอุดมอยู่ในอาสมที่ท่านพรามไปแล้วก็จักหันว่าจูงเข้าก็ตามตั้งนี้เตอเอเตตุมมานว่าไม่ตั้งหลายงามใจเจ้าลำใหญ่มาหันมาทาลงพาลาลากลายทวนทุกพรามบักนานาอุกกาตามีลำสูงใสสะอาดเป็นดังอากาศกลางหาวันเต็มไปด้วยหมู่ดาวตั้งหลายนั่นแลตุมมาไม่ทาแบกแก้วใบกว้างใบหูกว้างตั้งภูมิไม่สาเกียหนุ่มกลางเกียงไม่หลังเลี้ยงดอกจอไม่สาคอเปลือกบางไม่ยุ่งยางสูงเป็นเปื้อนนกแอวเลื่อนไปมาอันว่าสาขาและใบไม้ในที่ไกลกวัดไกวลมปัดไว้อ่อนเอือกงมมาเนือกไปมาเป็นดังมานว่าผู้ยังเท่ากินเหล้าเก่าเสียงใสนั่นแลเอเตสากุณาอันว่านกตั้งหลายงามเลี้ยงลายเสียงกองคือโพนโดกลองเสียงเบานกกาเบาเสียงสว่างนกล่างลองเสียงใสบินไปไกลจิมไกลเนื้อหมูไม่นาการเถิงยามมาสว่างลองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมจืนนักกว่าหมื่นหลายแสนมาทุกแดนดาวจับปลายเป่าและปลายตาลมีเสียงหวานใจเจ้าเหมือนดังเสียงคาบทิพย์แห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาตะวันนั่นแลพรามเมดูละพรามอันว่าป่าที่นั่นดูผ่องใสพายผ่องเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเลี้ยงลายแม้นคนหมู่ได้ไปหลอดนั้นในป่าที่นั่นก็ฮือยินดีเป็นที่สนุกมีแสนเท่าแม้นคนอยู่เก่าก็ฮือยินดีอาจสมวนว่าสมบทท่านไทยอันอินตาแห่งไทยดูงามแต่งไว้ดูงามบอกกลัวขามเข้าสู่เหมือนที่อยู่แห่งเทวดาตั้งหลายนั่นแหละพรามเฮยยัตถาเวสสันตโลลาจาส่วนพระยาเวสสันตลาแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงกฏมีใจโจดกะตำเปลี่ยนทุกคำเจ้าเนื้อบ่อเศร้าสงสัยงามท่านพรามไปหลอดหันในตีนั่นก็หากจักหันตันท่าลงทำตนสักสวัสดอันอยู่กับด้วยนางนาเตวีกับตั้งเจ้าจารีและกันหาลูกดาวกลางด่านดาวดงลีพระลาสีตนบุญกว้างศีลบ่มังอยู่ภาวนาถ้าเล่นโตก็ถ้าลงพันนาวิเศษเอาเป็ดเป็นลาสีถือของลียาวยืนหมวดเก้าจีนเป็นจัดดาจำมาบาสีท่านนุ่งหนังสือลายยาโยนนอนเนื้อฝุ่นดินดายอหือถวายจุมจอบไว้นอบกองไฟเปียวแสงใสบ่เศร้าทุกคำเจ้าเป็นวัดแห่งพาลาสีนั่นแลตาโตในกำลายามนั้นพลานจิตาบุตรผู้ใจงามจักบอกที่สำลานแห่งเจ้าตานเต้าเงาเวสสันดรก็กล่าวอาทิก็ยิ่งกว่าเก่ายกยอเล่าวันนา
ว่าดูลาท่านพรามผู้หัวงอกกูจักบอกด้วยดีหมากม่วงมีหลายหมู่ตั้งตนอยู่หิมปานในสถานบ่อหลวงลำสุกดีพร่ำราจิตไม่มากวิดสูงใหญ่ใบน้อยข้านูนสุกย้อยข้าน้ำไม้สาบามีข้าอ้วนจุมปูล้วนลูกสุกแควนหมากแห้นสุกสะอาดไม่นับหาดสุกใสงามไม่ลังลามลูกน้อยหวานจิตจ้อยมีวันไม้มากะตันสุขากอมไม่ขามปอมสุขแขวนกลุ่มหมากมายมสุขเดลาดาดสมและฝาดปุ่นยอหมากสมอลูกบ่อเศร้าลูกแต่เก่าถึงปลายคนไปกายเอากิ่งกองง่ายพลดังจากลูไม้เมียนมาอีนาดงใหญ่มีตังไม้องค์ไก่ตั้งอยู่ยายการตั้งหลายวันพายพอก็จะเป็นดอกดวงเผยกิ่งแก้มเผยจุกล้ำมีตังไม้หุ่มน้ำเป็นดอกดวงพวงไม้มูกลวงดอกที่ทูนไม้มูกน้อยดวงลวงเก็บใบหมากช่างสุกหวานจืมจอยลูกใหญ่น้อยพอดีมีไม้นิโครดมีหลายสามสุกแก่พรำควรกินหล่นตกดินเลืองเลือไม้มากเดือหลายลูกมันใหญ่แต่เก้าตราบโตเต้าถึงปลายมีหลายภาคการใจน้อยเป็นดังคนผู้จางลอยหอยหาที่ท้องนั้นและนายพรามเฮยภาคการหนึ่งอ่านว่าป่าที่นั้นมีหลากหลายกูหากได้หันมาป่าเลวตากล้วยเข่าแปรและกล้วยฟ้าถ้าบ่จับปางปูนกล้วยกาลาบุลาสิ่งมีพร้อมยิ่งลูกเป็นถนอมมีตังกล้วยหอมกล้วยตีบลูกบ่รีบกินหวานเสียงสงสารคนใหญ่กล้วยนั้นใจสามานมีตังพึ่งหลวงหวานกี่ปลายตัวเป็นตัวแม่กายบ่เฝ้าพรามกว่าเอากินเตออัปปาจะภาการเนื่องไม้ม่วงลางจำปวกเป็นดอกดวงดีลำเขียวจีใจน้อยเป็นลูกน้อยจุ๋มจีตูเจียงหลายสิ่งสุขดีบยิ่งเสมอกันนั้นว่าหมากม่วงสองจำปวกที่มีที่ไกลปลูกขาลานีวันหน้ามีปลากเป็นนี่เขียดปากเขียวงามผักกาหนึ่งใจได้เตียวว่าเข้าสู่ป่าหิมมาปานเขาหันก็เข้าไปใกล้อยู่ใกล้ต้นแล้วยื่นมือบิดเอาใส่ธงเป่าทวนถูกหมากม้วนลูกสุกหวานดิบได้ขานใจเจ้าลูกใหญ่หน้าใส่แสงมีวันหน้าเปิงแปลงลดเหล่าเป็นส่วนด่านดาวดวงลีอัศจรรย์มีหลายหลากูหากได้ยินมาอันมากะตำเสียงเยอะหิ่งทวนทุกสิ่งนาแห่งพามาลาแก้มแมงปู่ลงแก้วสู่ตอมดวงในดวงหลวงย่านกว้างที่อยู่พระเจ้าจางเวสันตาลาสีปูนยินดีใจเจ้าเมื่อที่อยู่แห่งเทวตาฝากฟ้านั่นแลพรามเมดูลาพรามานว่าป่านั้นเต็มไปด้วยไม้ตาลงามสะผู้ไม้เป้าอยู่ยายังก็เต็มระวังทุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นน้ำลุ่งเรืองงามใจน้อยเป็นดังคนหากลอยหากองไม้ดังพ้องฝูงเป็นดอกมีคางขอกมักกาสูงไกลตาสุดพอเหมือนดังปลายจอปลายตุงนั่นแหละพรามเฮยมีตังไม้เฟือยงุมแล้วลมจามลูกย่อยกันยาน้อยหอมเพชรเกศนาหอมอ่อนหอมจะจอนเปิงใจดังไม่หลังหลายฝูงนั้นลำเลิศเป็นต้นเกิดแก้มดวง
มีไม้ตั้งไม้สามลงและไม้ทาแบกอ้อยจางแจกใบบางมีจิมคังหนต่างตีนั้นท่านพรามไปหลอดนั้นก็จักหันดอกอัญจันเลี้ยงทั่วคือไม้น้ำงัวน้ำหนาไม้หมากหนาวน้ำน้อยไม่ปล่อยซอยผิวแดงเคลือกกวาวแฝงดอกที่ถอยไม่มูกน้อยดอกแก้มใบโกดซอยใส่แก้มกีบตัดกันรีบบานงามแค่ฝอยลามใบที่ก็มีกายอาสาลมและพรามเฮยโลงไฟงามใสสะอาดเป็นดังอากาศกลางหาวันเต็มไปด้วยหมู่ดาวนั่นแลดูลาพรามผู้เท่าท่านจุงเข้าใจปันบุคลานีอันผาเสดดอกบัวเกิดแก้มอุบลจังก่อนสนทีกีบการดังปอกปานและบัวเครือหล่นตกเหลือแก้มพักบุงโลดสวรรค์ฟุ้งแก่นใบกากาตกใบหลายซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูเจียงคานใจเจ้าเหมือนโบคาลานีฝากฟ้าอันอยู่แหล่งลาเมือสวรรค์นั่นแลอะโทภาการหนึ่งอ่านว่าโลดแห่งดอกไม้ในจิมไก่ศาสนาลมบัดมาทุกสลอกลดเล่าดอกมัวเมานกทาเว่ามวนหมู่ลองแล้วสู่บินไปอีในที่ไกลก็หากดูไกลเหมือนหมู่กิ่งไม้เป็นดอกบานงามลดน้ำหวานเลือแหล่ไหลออกมาแต่เงาบัวหวานนัวดีเงาใหญ่หวานแต่ใจพอดีก็เกิดมีในโบกขาลานีตีนั้นเหตุดังอันจึงได้ชื่อว่าโบกขาลานีมาทูนั่นแลดูราพรามเท่ากูจักกล่าวที่อยู่เจ้าอุดมคืออาสาลมบทเจ้าจ้างอันอยู่ป่ากว้างบนมภัยเลียลายไปทุกสลอกแดนดาวขอกหิมมาวาลมจอยไปมาบ่ไหลปัดแต่ป่าไตตักขี่นาแล้วปัดไปหนปิดชีมาใส่ซองปัดเข้าปองตามต่างปากกาหนึ่งมาขาจับลูกใจล้วนแต่ใจพอดีก็เกิดมีหลายสามใหญ่น้อยพำมีมาสะสาติยาคือข้าวสาลีมันมีหอมยิ่งเขานั้นสิ่งควรหวานเขาเกิดมาเป็นหมู่ตั้งตนอยู่โบกขาลานีดูปลาฟ้าและเต่าน้ำงูเงือกทำและมังกรปูห้อยนอนแตบแนบข้างนาคน้ำกังในวังปลาดุกังมีมากป่านั้นหากยินดีเงี่ยงมันมีพิษมากเต็นผ้าภาคในวังมีตังปลาสะเขียนและปลาขาตื่นเต้นลายินดีก็เกิดมีในสาตินั่นแลตังวะนางอันว่าป่านันนาหอมสนิทสำลิดไปด้วยกิ่งไม้และใบไม้เตียนย่อมฮือจมชื่นยินดีการดามีหลายมากหอมแล้วกว่าตาลบไปมาพอมมาลาอันว่าแม่เพิงแก้มแมงปูบินเข้าสู่ดอกดวงหอมบินไปตอมพัดรอบแล้วลองสอดไปมาสากุณานกตั้งหลายมวลมากมีหลายหลากหลายภาการลงขันขานเสียงมวลมาพร้อมส่วนศาลาเขาเกิดมาสองคาบคือเกิดมาจากท้องสากุณาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันมีวันหน้าหลายสันหลากหลายเป็นดังท่านหากได้หันมาปาการมาเกิดกองส่งเสียงทองเซิงกันโมตันติก็จมชื่นยินดีซาสู้กับด้วยนกตัวกูเป็นเมียก็มีแลพรามเฮยเจตบุตรโตอันว่าพรามเจตบุตรผู้ฉลาดอ่านเต้าเจตลาดเมืองขวาง
หากปาฏิฐานตั้งไว้ให้รักษาประตูป่าไม้หิมมาว่าก็เก่ากาถาว่าดังนี้พรามเมดูเลท่านพรามเท่าอ่านว่านกหมู่หัวตีเขายินดีจมจืนเขาก็ยืนถวายพรว่าข้าแต่พระเวสสันดรตันภาพเงาพระราชาเจ้าจุงยินดีกับด้วยพระสองเสรีลูกเต่าและนางหนุ่มเนายอดเมียตนอย่าได้มีกังวลโศกเศร้าทุกคำเจ้าอยู่ภาวนาแด่เตอว่าอันนกหมู่นั้นจึงได้ชื่อว่านันตกาตุติยาสกุณาอันว่านกหลายมวลสาผู้ทวนสองหมู่บินมาจับสาขากิ่งไม้ดาวจิมใกล้อาสาล้มถวายบังคมขาบไว้พระโนไทยที่ทำมิกะลาสีว่าคาแต่พระบุญมีวิเศษตนมวลเก้าเกตเป็นจีขอพระราศีเจียงเจ้าจุงมีอายุยืนเตียงเต้าอย่ารีบเท่ารวยแรงอดใจแข่งอยู่ในเถื่อนอยู่เป็นเปื่อนจ้างและเสือสิงจงลากเป่าปิงลูกแก้วกับนางเลิศแล้วเตวีแดเตอว่าอันนกหมู่นั้นถึงได้ชื่อว่าเป็นจีวาพุตตาตาติยาสกุณาส่วนนกดังหลายมวลหมู่ทวนสาหมู่บินมาชื่อว่าปิยาพุตตาลำลองมีเสียงกองป่าหิมมาปานเขาก็มานามัสการตามโบราณใสสว่างเจียนจ่าสว่างเจียนเจ้าจางถวายพรว่าเตวาข้าแต่พระผู้ทอนเจ้าจ้างจุงอยู่เสพสร้างต่างบุญอย่าได้ตาลุนกำเกียรติจุงรักษาลูกน้อยเนตรสายใจจุงอยู่ในป่ากว้างในตาตั้งดงลีเป็นราศีอยู่ต่อเต้าทุกคำเจ้ากะตำเปลี่ยนเตอว่าอันเหตุนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นจีวิพุตตาปิยาจิโนจตุถาสกุณาส่วนนกตั้งหลายพร่ำพร้อมทวนสีหมู่น้อยถวายพรว่าเตวะข้าแต่พระเวสสันดรโนไทยอันอยู่ในป่าไม้หิมมาวันกับด้วยเจ้าจารีและกันหาลูกเต่าต่างนางหนุ่มนาใจบ้านอดอยู่ในดงดานป่าจางกลางป่ากวางดงลีจุงเป็นราศีตนซักสวัสดกินลูกไม้หาหัวมันเป็นของสันต่างเขาแก่พระราชาเจ้าตั้งสองพระองค์ใส่ใจทรงเสพสร้างอย่าละมางกะตำพ้นอย่าได้มีกังวลเดือดร้อนลำบากคอนขมใจจุงมีในถีจมจื้นไว้บนไว้นบยื่นเปี่ยวไฟเตอว่าอันนกหมู่นั้นจึงได้ชื่อว่าปิยาพุตตาปิยาวันตาสกุณาอันว่านกตั้งหลายสี่หมู่บินเข้ามาสู่ศาลาบินไปแล้วบินมาสองถาบข้างลองทองจากปูนฟังเข้ามาแปลงลังดีตีนั่งแต่ข้างฝั่งโบกขาลานี้ก็มีแลว่านางอ่านว่าป่านั้นดูงามสะอาดอันดาดาเต็มไปด้วยไม้ตั้งหลายเป็นต้นยังยามอยู่ท้องแถวหมู่บุพภาเป็นดังฟูคุณมาแสงลอยเหมือนดังจอนอยอยู่แก้มตุงนั่นและพามเฮยพรามเมดูลาพรามเท้าอันว่าพญาไว้สันตลาแกนไทยอยู่ป่าไม้แดนใดท่านพรามไปก็หากจากหันบ่ยาท่านจุงเข้าป่าดงดานท่านก็จักทะลงพันนาวิเศษผู้เก่าเกตเป็นราศีถือโคกันลีเกี่ยวได้ยังลูกไม้เครื่องปูจา
จำมะวาสีท่านนุ่งนางเสือลายสนที่นอนเหนือที่ทันลานีท่านยอดอัญชุลีนามัสการตามโบราณบ่อเศร้าทุกคำเจ้าหาเป็นวัดพระลาสีนั่นแลอ่านว่าที่อยู่แห่งพระยาเวสันตาลาแกนไทยพรามเจตาบุตรบอกไว้ดูงามส่วนจูดกับพรามนั้นใส่มันก็ได้ยินคำบอกกล่าวแห่งพรามเจตาบุตรนำออกกล่าวถ้อยบอกต่างไปมันมีหัวใจอันฉลาดพรามใบบาปจากภาษัยอันกรรมอันเปิงใจว่าดูลาพรามเจ้าใจต่อเจ้าใจมอลานกูส่วนว่าเขาศัตรูร้ายดวงใหญ่น้ำเพิ่งใส่จูอันนางใจหวานที่ทวนแปลงฮือล้วนแก่พี่มามีตังเข้าโน้มแดกงะและเข้าก้อนหวานจิตจอนเจียงจีนเป็นของกินลำแห่งคาเท้าปู่จากเอาไว้แก่เจ้ากวางขวางอันมาบอกหนทางแก่ปู่เท่าปู่รู้คุณเจ้าเหลือหลายและนาว่าอันตังสุดตัวผ่านเจตาบุตรได้ยินคำพรามกล่าวมากล่าวไว้จะใครจะใจข่าวถามหามันก็มีคาถาตานตอบกล่าวคำจอบแก่พรามว่าตุมเหวะสัมปะลังโอตุดังนี้ดูลาพรามผู้บ่งามมี8 แห่งเท่าเป็นแป้งเหลือโคนเดินใบสนป่าไม้กูก็หากบ่ไว้จุอันตาลจุงเลี้ยวปันเขียวกว่าเดินพลเดินไพรล่าดงไก่ส่วนของกินอันใดพอแต่งอันตานหากแบ่งให้กูถือเอาเข้าสาตูก่อนสาตูย่อยกินได้ก่อยแรงมามีตังข้าวโน้มแดกงาและข้าวก้อนน้ำอ้อยหวานจิตจ้อยถนัดใจกูบ่เอาในถุงท่านใดจากไว้แก่ท่านผู้เดียวอันจากเดียวในไปนาเข้าสู่ป่าหนไก่และนาพรามเมดูลาพามยังมักโกอันว่าหนทางเที่ยวในป่าไม่พอใจได้คนเดียวผู้จักเที่ยวเข้าสู่ที่เต้าอยู่เป็นจีป่าหนทางดีมันหลอดปันหลอดเกี่ยวทรัพย์สอดกีลีลานยินดีจึงบอกแม่นปู่เจ้าจากออกพลากมาจากศาลาท่านเต้าพลากด่านดาวดงเขียวหนทางเส้นเดียวชื่อนักแลภาคกาหนึ่งยังมีเจ้าศาลาสีตนเจ้าราศีตนหนึ่งอยู่เสพสร้างอยู่กลางป่ากวางดงลีชื่อว่าอาจุตะราศีตนซักสวัสดิ์สันลูกไม้หาดหัวมันเป็นของสันทุกคำเจ้าบ่มีเศร้าหิงสากาตมเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจใส่เชื่อยินดีบวชเป็นจีเสพสร้างแฝงใจควางต่างเดียวผมบ่อเขียวซักเซนบ่อตื่นเต้นโมหามันมีตาพรำพร้อมเขียวบ่อยอมส่องแสงงามมีหัวที่ตามไปด้วยฝุ่นบ่อสามคุณการได้ถ้าลงศีลใสสาโลท่านเข้าบวชก็สดใสด้วยใส่ใจเป็นพระองค์อาจบวชเก่าวาจัตตาจำมะวาสีนุ่งนางเสือลายที่ทวนยาวยิ่งล้วนพอวาสมาเสตินอนเหนือดินนะบ่มีศาสตร์ใบไม้ละวาดลองดินศาสทายินจมจ้อวายนบนอบกองไฟมีเปี่ยวใสเหลือลากอันนี้หากเป็นวาดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายและพรามเฮย
ตานพรามจุงเข้าไปดะโดดขานเขตโคตรเข้าสู่ยังที่อยู่เต้าองค์งามแล้วจุงถามทุกสลอกดุกแดนดาวขอมักกะเจ้าราศีตนนันไซก็จักบอกไว้แก่ตันจะละนาจะเลนาอีตังกัดวัตวาภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายมวลหมู่ทวนนาสะผู้อาละหันตาส่วนจูกะพรามผู้เท่าแก่จะเจือแต่วงพรามได้ยินกามงามแห่งพระเจตบุตรบอกกล่าวที่อยู่เต้ากษัตราปาทาขีนางกัตตาวามันก็กาตามแวดปัทักษิณใจยินดีจมจืนนบน้อมยืนนานจุลีเจ้าอาจุตาลาสีตนบุญกว้างเจ้าอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็เข้าไปในฐานาตีนั้นก็มีวันนั้นแลจุละวะนะวันนานิทิตาขียาอันกล่าวห้องจุละปนอันผดักผดาด้วยกถาว่าได้35กถาก็บังคมสมเลศเสด็จ หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุ เราได้ฟังทำกันจุลพลเนี่ยจุระแปลว่าน้อยจุลพลแปลว่าป่าน้อยเป็นช่วงที่ที่ท่านชูชกได้ไปพบปะกับพรานเจรบุตรเมื่อพรานเจรบุตรได้ลงกลของชูโชคว่าฉันนี้เป็นราชทูตของพระเจ้าสันชัยพรานเจรบุตรก็เชื่อก็ไปปลูกมา32ตัวแล้วก็เจิญพรามชูโชคลงมาสู่ที่พักแล้วก็เข้าป่าอาหารเนื้อป่าแก่ชูโชคแล้วก็พรรณนาบอกสภาพของเส้นทางเดินให้แก่ชูโชคได้ทราบต่างๆนานาก่อนที่จะไปถึงสถานที่เขาวงกฏนั้นจะได้ไปพบกับฤาษีคืออจุตฤาษีเป็นบทที่เราจะได้ศึกษาถึงเรื่องธรรมะหัวข้อเรื่องเรียกมหาพลแปลว่าป่าใหญ่อาจารย์ขอสรุปว่ากันที่1กันทศพรเป็นกันที่พระพุทธองค์นั้นได้ปรารภถึงที่พระพุทธองค์นั้นได้เสด็จเดินทางเข้าไปสู่เมืองคมิฬพัทแล้วก็หมู่พระประยุรญาติทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ออกมาต้อนรับพระพุทธองค์และพระสงฆ์ทั้งหลายแต่ว่าพระประยุรญาติผู้ใหญ่นั้นบนอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังเด็กเยาวชนปล่อยให้เด็กเยาวชนให้การต้อนรับพระพุทธองค์เพราะเหตุว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นเจ้าสักยะหนุ่มอายุ36-37 ปีแล้วก็บอกให้ความสำคัญกับพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ทรงรู้อยู่ว่าพระประยุรญาตินั้นเกิดอติมานะว่าเป็นเจ้าสักยะเป็นผู้ใหญ่ก็บ่สามารถจะแสดงความเคารพได้พระพุทธองค์จึงทรงแสดงอธิษฐานบารมีเขาอภิญญาจิตให้เกิดฝนตกนะฝนบุคลพัดตกในท่ามกลางหมู่ญาตินะฝนบุคลพัดว่าเป็นผลเม็ดสีแดงเรียกว่าถ้าบุคคลใดปรารถนาจะเปียกก็เปียกหรือไม่เปียกก็ไม่เปียกอย่างนี้เป็นเหตุให้พระประยุรญาติผู้ใหญ่นั้น
กิดความอัศจรรย์แล้วถึงกับแสดงความเคารพกราบไหว้พระโดยเฉพาะพระเจ้าสุโธทนะพระองค์ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าเป็นองค์แรกหมู่พระปัญญุรญาติแล้วก็เมื่อพระวราชบิดากราบไหว้ก็ให้การกราบไหว้โดยแล้วก็พระองค์ก็เสด็จไปสู่นิโคธารามอันเป็นที่อารามที่พระปัญญุรญาติสองฝ่ายสร้างไว้เป็นที่ประทับของพระองค์นั้นแล้วพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ได้สนทนาปราศัยกันถึงความอัศจรรย์ถึงผลฝนบกรพัดแล้วทำให้พระปัญญุรญาตินั้นลดทิฏฐิมานะได้ พระองค์ได้เห็นโอกาสก็ได้ถามภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายสนทนาธรรมกันเรื่องอะไรภิกษุสงฆ์ก็ทูลว่าสนทนากันเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้มีฝนบุกรพัดและพระปัญญุรญาติก็น้อมเคารพนับถือพระองค์นั้นแหละพระองค์ก็ตรัสว่าฝนบุกรพัดบ่ใจตกเฉพาะในชาตินี้ในชาติก่อนในสมัยก่อนสมัยเราเป็นพระเวสสันดรนะก็มีฝนบุกรพัดตกลงเช่นเดียวกันเนี่ย เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินอย่างนั้นก็ได้ทูลพระองค์ว่าขอให้พระองค์ทรงเล่าเรื่องพระเวสสันดรเป็นเวสสันตนชาดกในสมัยนั้นให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับทราบเป็นเหตุนี้พระองค์จึงได้ทรงตรัสเรื่องที่เป็นมาของเวสสันตนชาดกนะว่าพระเวสสันดรเดิมทีว่าเมื่อพระองค์นั้นเมื่อในกัปที่98นับตั้งแต่ปัจจุบันเป็นกัปที่98นี้มานี่พระนางปุษดีนั้นได้เป็นมเหสีของพระอินทร์เนาะแล้วก็เมื่อพระอินทร์นั้นได้เห็นว่าชีวิตของนางจะสิ้นแล้วหมดอายุเป็นพระมเหสีของพระอินทร์ก็ได้บอกนางว่าขอเธอจงรับพร10 ประการแล้วพระนางก็เลยรู้ว่านางจะสิ้นชีวิตแล้วพระองค์ก็ทรงประทานพร10 ประการแก่พระนางปุษดีก่อนที่พระนางจะสิ้นอายุในสวรรค์ชั้นทวดึงนั้นพระนางขอพร10 ประการพรที่1ก็คือชาติขอให้ไปเกิดในมนุษยโลกในเมืองมัทราชแคว้นสีพีนั้นเพราะว่าเมืองมัทราชเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นผู้หญิงสวยงามนะผู้หญิงสวยเป็นผู้หญิงที่มีโอกาสที่จะเข้าสู่วังเพราะเป็นมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินเมืองสีพีได้เพราะได้เกิดในเมืองมัทราชนั่นแหละนะมันเป็นตระกูลไฟแม่ข้อ2ขอให้ได้มีว่านางเป็นผู้หญิงแล้วก็ขอให้ได้มีดวงเนตรอันงดงามมีดวงตาอันงดงามดำครับดุจดังลูกเนื้อทรายแล้วก็ว่าให้มีดวงตาดุจดังลูกเก้งลูกกวางเลยนะอันที่3ขอให้มีคิ้วคมขำดุจดังสร้อยคอลูกยุงเนี่ยนะนี่ว่าขอให้คนคิ้วดำขำก็ว่าคนคิ้วสวยงามเนาะเนี่ยก็เป็นว่าเท่านี้ทั้งหลายเนี่ยมันต้องการคิ้วเนาะเอาทั้งหลายยังสักคิ้วนะเอาสักคิ้วนะสักคิ้วปลอมเลยนะแต่ตัวเจ้าเขาบอกได้สักคิ้วเนาะตัวเจ้าคนโกนคิ้วเนี่ยได้ซ้ำไปเนาะแต่อันต่อไปก็คือว่าขอให้ได้ชื่อได้นามเหมือนกับในที่เป็นชื่อของเทพธิดาว่านางพุษดีเหมือนเดิมชื่อพุษดีเหมือนเดิมจากพุษดีเทพธิดาไปเป็นพุษดีกุมารีนะแต่ขอให้ได้มีโอรสอันเกิดเกียรติที่สุดในชมพูทวีป
ข้อที่ห้าเนี่ยขอในลูกที่ดีหกขอมีพระคันงามบปองนูนดุจดังสตรีชะสามัญเนี่ยบอกว่าตั้งคันก็คันบทโตอุยอ้ายข้อที่เจ็ดขอพระนางพระถันเปล่งปลั่งงดงามบยอนยานเนี่ยขอสารพัดเนาะขอหึ่งนมบทเป่งเป่งปางตึงตึงอะไรนะเป็นนางงามจักรวาลนั่นแหละนะขอให้มีเส้นผ้าเกศาดำกริบตลอดชาติขอให้มีเส้นผมดำตลอดชาติบ่ต้องยอมนะบ่มีผมงอกอ่ะผมบ่งอกคนเฮาทั้งหลายก็อยากจะมีผมดำตลอดชาตินี่เป็นบางคนเนาะบางคนก็มีผมดำตลอดชีวิตแต่บางคนก็มีผมขาวเนี่ยอันต่อไปก็คือข้อที่เก้าขอให้มีผิวพรรณวรรณะละเอียดบริสุทธิ์ดุจดั่งทองคำมาชาติมีผิวงดงามตามสติพันธ์ที่เหมาะสมกับสภาพข้อสิบขอให้ได้ปลดปล่อยนักโทษที่ต้องอาญาประหารได้หมายเพราะว่าสมัยก่อนโทษประหารนักโทษบางคนกับผิดจริงบางคนก็บ่ผิดบางคนก็ต้องโทษประหารเพราะทำอะไรบ่ถูกต้องตามพระบัญชาของพระเจ้าอยู่หัวในสมัยโบราณนะมันก็ถูกเป็นนิโทษถึงประหารได้แล้วพระนางก็เลยขอพรข้อที่10ว่าเมื่อมีสิทธิ์ปลดปล่อยนักโทษประหารได้อันนี้คือ10ข้อเรียกว่าพร10ประการเรียกว่าอันนี้ก็เรียกกันทศพรทศทัสสะเนี่ยทัสสะพรเนี่ยพร10พอทัสสะแปลว่า10เมื่อพระนางได้สวรรค์10ประการแล้วพระนางก็จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาเกิดในมนุษย์โลกมาเกิดในเมืองมัทราชนั่นแหละแคว้นสีพีนั่นนะมันได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการนี้ว่าผู้บูชากันนี้จะได้รับอานิสงส์คือทรัพย์สมบัติดังปรารถนาหมายความว่าได้รับพร10ประการก่อนถึงว่าได้รับทรัพย์สมบัติอันประเสริฐแล้วเนาะถ้าเป็นสตรีจะได้สามีที่เป็นที่ชอบเจริญใจถ้าเป็นบุรุษจะได้ภรรยาที่ต้องประสงค์จะได้บุตรชายหญิงเป็นคนว่านอนสอนง่ายมีรูปร่างที่งดงามนะแล้วก็มีความประพฤติดีกิริยาเรียบร้อยมุ่งถึงก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะถ้าเราวิถีชีวิตของชาวบ้านเราได้ในฐานะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของชีวิตนะข้อมุดมากันที่2กับกันหิมพานต์มี134คาถาเนี่ยพูดถึงเรื่องที่ว่าเมื่อพระนางพุทธดีโตมาแล้วเนี่ยก็ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าสัญชัยของเมืองศรีวิราชเนี่ยพระนางชื่อพุทธดีเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้แต่งงานแล้วก็ได้โอรสขึ้นมาวันที่พระองค์นั้นประสูติเนี่ยพระนางพุทธดีปรารถนาจะไปเที่ยวดูบ้านเมืองพระเจ้าสัญชัยเป็นพระสบามีก็จัดขบวนเสด็จทอดพระเนตรบ้านเมืองแล้วก็ถึงเป็นโอกาสที่พระนางเข้าเป็นอยู่ในพื้นที่เขตค้าขายเนาะหมายความว่าย่านธุรกิจของเมืองเนี่ยก็เจ็บพระคันแล้วก็ทำให้พระนางเกิดในพื้นที่กลางถนนนะว่าคลอดกลางถนนจึงจะชื่อว่าเวสสันตระเวสสะแปลว่าพ่อค้าอันตระแปลว่าระหว่างประสูติในระหว่างทางแห่งพ่อค้าขายกันนี่แหละแล้วพระนางก็คลอดในที่นั้นก็ได้โอรสเนี่ยเป็นแปลกว่าพระโอรสนั้นพ่อประสูติปั๊บ
สามารถพูดได้นะในชาตินี้พระองค์ประสูติและอู้ได้มี3 ชาติที่หนึ่งก็คือชาติที่เป็นมโหสถเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นมโหสถนี่ประสูติออกมาก็พูดได้ชาติที่2เป็นพระเวสสันดรแหละประสูติออกมาก็พูดได้และชาติที่3ก็คือชาติที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะประสูติออกมาก็พูดได้ว่าโคหมัสสมิโลกัสสะเศโทหมัสสมิโลกัสสะเชโทหมัสสมิโลกัสสะนี่3 ชาติในพระองค์ประสูติแล้วก็พูดได้เลยนะเกิดแล้วพูดได้แล้วพระองค์ก็ทำความเพิ่มเปื้อนใจแก่มวลมหาชนตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่ว่าบันดาลใจให้แม่นั้นขอรางวัลจากพระสมณมีให้สร้างโรงทาน4 ประตูเมืองแล้วก็กลางเมืองแล้วก็หน้าวังโดยกลางเมืองโดยแล้วก็4 ประตูเมืองโดยสร้างโรงทานนะตลอดเวลาที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทานเนี่ยองค์ก็ได้มีความคิดว่าการให้ทานวัตถุภายนอกนี่มันบ่ลำใจถ้าใครจะมาขอดวงตาขอเนื้อขอหนังขอหัวใจก็จะสละได้เพราะเป็นทานนั้นที่พระองค์เต็มใจที่จะบำเพ็ญละตอนนั้นก็เกิดความทุพพิกภัยขึ้นที่เมืองกลิงคราชเมืองนั้นเป็นเมืองที่เป็นเมืองคู่แข่งของเมืองศรีวิราชเนี่ยก็เกิดทุพพิกภัยแล้วก็เกิดไอแล้งเข้าปลาอาหารแล้วก็มันก็เกิดทุพพิกภัยแล้วก็หาวิธีการเยียวยาบทถูกก็เจ้าเมืองก็บอกว่าขอให้หมู่พราหมณ์คนที่มีความรู้เนี่ยไปทูลขอช้างปัจเจยนาคเนี่ยกับพระเวสสันดรแต่เขาเมืองเจ้าเมืองกลิงคราชก็บอกว่าเมืองเราน่ะเป็นคู่แข่งเขาเป็นศัตรูเขาถ้าเขาจะฮึ่งได้อย่างไรพวกโหราจารย์ก็บอกว่าพระเจ้าเวสสันดรเนี่ยเปิ้นเป็นคนใจบุญเปิ้นบ่คิดเรื่องการเมืองเปิ้นคิดเรื่องจะช่วยเหลือชาวบ้านเมื่อพราหมณ์ทั้ง8เดินทางมาพบพระเจ้าเวสสันดรในระหว่างทางเนี่ยก็ขอจ้างปัจเจยนาเคนเนี่ยปัจเจยนาคพระเวสสันดรก็ถวายมอบช้างซึ่งเป็นของทานไปแล้วชาวบ้านก็ชาวเมืองกลิงคราชก็นำจ้างไปแล้วก็ปล่อยก็เกิดปรากฏการณ์คือมีฝนตกตามฤดูกาลนะแต่พระเวสสันดรเนี่ยถูกมวลชนนะถูกมอบในเมืองกลิงคราชในเมืองศรีวิราชเนี่ยก่อตัวประท้วงอย่างยิ่งเลยทดสอบบารมีกันหน่อยนะว่าเอาของหลวงเอาไปให้เมืองประเทศคู่เอาไปให้คู่เมืองเขาไม่คู่ที่ผ่านอำนาจกันได้อย่างใดอย่างนี้นะ แล้วก็ทำให้ชาวเมืองนั้นชุมนุมประท้วงพระเจ้าสัญชัยเนี่ยขับไล่พระเวสสันดรมันออกไปจากเมืองศรีวิราชเนี่ยพระเจ้าสัญชัยกับพระองค์ก็เหมือนกับว่าจนแต้มเนาะมันเหมือนกับการเมืองในยุคนี้พอเอาลูกบริหารก็ถูกการเมืองการแกล้งกับปลดออกจากนายกเนี่ยแล้วก็ยังซ้ำยังปอก็ถูกมีพิษมีโทษโดยถึงขั้นอันนี้นะแต่พระเวสสันดรก็ยอมสละก็สละโอกาสออกไปจากเมืองสีพีนี่แล้วก็ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปออกนอกเมืองสีพีเนี่ยพระองค์ได้บำเพ็ญมหาทานเนี่ยว่าสัตตกทาน
สัตกะมหาทาน7อย่างเนี่ยว่าฮึ่งจ้าง700ม้า700รถม้า700ค่าทาสชาย700ค่าทาสหญิง700โคนม700นางสนม700และอาภรณ์อย่างละ700แจกแก่ประชาชนคนยากคนจนอะไรอย่างนี้นะก่อนที่จะเดินทางออกจากเมืองนี่ ในธรรมนี่เราเห็นว่าพระเจ้าสัญชัยพระนางพุทธนีเนี่ยขอพระนางมาสีเนี่ยเอากันหาชลีไว้ที่เมือง แต่พระนางบ่ยอมว่าลูกเป็นของฉันของดิฉันจะดูแลเอง แล้วก็ถึงเอากันหาชลีนั้นไปเข้าสู่ป่านั่นแหละแม้แต่เดินทางไปเพียงแค่มีรถเห็นราชรถนะเป็นทำไมมันเป็นรถม้าเนาะก็มีคนขอม้าอีกนะพระองค์ก็ประทานม้าออกไปมีพราหมณ์คนหนึ่งมาขอรถอีกพระองค์ก็สละรถออกไปเดินเลยนะเป็นเดินออกไปด้วยเท้าเปล่าอานิสงส์ของการบำเพ็ญพระเป็นอานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพบูชากันหิมปานนี่นะเนี่ยท่านได้กล่าวว่าผู้นั้นจะได้สิ่งที่ปรารถนาทุกประการขั้นตายไปแล้วก็ได้มาเกิดในสุคติโลกสวรรค์เสวยสมบัติอันโอฬารมีบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรอเป็นนิจยุติจากสวรรค์แล้วจะลงมาเกิดในตระกูลคติยะมหาศาลมาเป็นผู้เป็นกษัตริย์เป็นที่ร่ำรวยมีตระกูลพราหมณ์มหาศาลอันบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเสด็จคารบริวารมากมายประกอบด้วยความสุขในอิริยาบถทั้ง4เนี่ยนะถ้าเราได้ทำเป็นบำเพ็ญทานกันคือมีคาถา209คาถาเนี่ยทานกันก็เป็นเหตุให้เรานั้นได้อานิสงส์บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ทาสีทาสาสัตว์2 เท่า4 เท่าบริบูรณ์ข้างตายไปแล้วก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นั่นแหละบริวารและแวดล้อมด้วยนางเทพธิดาเทพอักษรมากมายเสวยความสุขโดยปราศจากโดยประกอบในแก้ว7ประการเนี่ยไม่เหมือนกับว่าเราทำทานปานนี้เนาะมันก็ได้อานิสงส์นั่นแหละอันกันที่4คือการวนาประเวทวนาแปลว่าป่าประเวสะแปลว่าที่ป่าคือองค์เข้าไปป่าเนี่ยพระองค์กับพร้อมด้วยอาเมสันดรพร้อมด้วยพระนางมาสีกันหาชาลีนะไปออกจากแคว้นสีพีนี่เข้าไปสู่แคว้นเจตราชออกไปสู่แคว้นเจตราชเจ้าเมืองเจตุรเจตราชนั้นหัวพระองค์ก็เสด็จมาพร้อมด้วยมเหสีในรถนี้ก็รับพระองค์อยากจะให้พระองค์นั้นครองเมืองเจตราชนั้นพระเป็นสันดรก็บอกเอาแล้วเขาจะหาว่ามาทางฐานอำนาจเนาะเจ้าเมืองสีพีมันจะบ่พอใจจะเป็นเหตุให้พระราชบิดาพระราชมารดานั้นเสียอำนาจได้นะแล้วเจ้าเมืองเจตราชก็เลยส่งพระองค์ไปเมืองคือเขาวงกฏนะเขาไปอยู่สุปาหิมพานต์นี่เป็นหิมะก็คือเป็นชื่อของหิมะนั่นแหละพานะก็คือป่าพานาตะแปลว่าป่าหิมพานต์คือป่าที่มีหิมะนั่นแหละนะเป็นป่าที่มีน้ำแข็งนั่นแหละเรียกหิมพานต์เป็นภูเขาหิมาลัยนะที่บุคคลที่บูชากันเทศกันนี้ก็จะได้ความสุขทางโลกนี้ในโลกหน้าจะได้เป็นพระบรมมหากษัตริย์ในสมบูรณทวีปเป็นผู้ทรงปรีชาเฉลียวฉลาดสามารถบริหารราชกิจและปราบอริราชศัตรูได้นี่คือว่าข้อที่อานิสงส์ของการบูชาสิทธิ์อันนี้การวนาประเวทนี้แล้วก็ข้อที่6ชูชกคาถามี79คาถาเนี่ยแล้วเมื่อพระองค์ไปเข้าสู่เขาองค์กฎเนี่ยมาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือว่ามิติหนึ่งของคู่แข่งคู่บารมีคู่เวรของพระองค์ก็คือชูชกนะชูชกนั้นมีอาชีพขอทาน
ขอทาน แล้วก็เอาเงินทองที่ได้มาจากขอทานเนี่ยเอาไปฝากเพื่อน เพื่อนเนี่ยเป็นพราหมณ์เป็นตระกูลเป็นคนวรรณะพราหมณ์นะเป็นพราหมณ์เหมือนกัน ว่าเอาเงินเอาทองไปฝากเพื่อนไว้ เพื่อนเอาเงินเอาทองนั้นไปใจหมดแล้วตอนหลังสุโชคก็ครับมาขอทรัพย์สินเงินทองคืน เพื่อนนั้นก็บอกว่าบ่มีแล้วก็มีแค่หนึ่งมีแค่นี้คือมีนางมีบุตรสาว เป็นคัดดอกไปคัดเบี้ยไปอย่างนี้นะนางจึงได้เป็นภรรยาของชูชกนะเป็นภรรยาของชูชกแล้วชูชกก็พาหญิงที่เป็นภรรยานะไปสู่บ้านของตนนะแล้วก็หญิงภรรยาที่เป็นนางอมิตตานี่ก็ปฏิบัติปฏิบัติสามีอย่างที่ดี เป็นที่อิจฉาของพราหมณ์ทั้งหลายหญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยรวมหัวกันเนาะรวมหัวกันว่าเธอหาสามีที่ดีบ่ได้กะหาสามีที่เท่าแก่อย่างนี้มันจะเหมาะสมหรืออย่างนี้นะถูกด่าว่าถูกตำหนินางก็บอกว่าถ้าสุโชคหาท่าสีท่าสามาบนนิมัตบนนางบ่ได้นางจะหนีไปบ้านละเนี่ยแล้วก็สุโชคบอกว่าเราจะหาได้ที่ไหนแล้วได้ที่ไหนเล่านางอมิตาก็เลยบอกสามีว่าก็เธอต้องไปหาลูกของพระเวสสันดรกันหาชาลีมาเป็นทาสสีให้แก่เราเนี่ยสุโชคก็จำใจเข้าไปป่าไปหาทาสสีให้แก่นางอมิตตานั้นนะโดยที่แบบเป็นความทุกข์เพื่อแก่เนาะเป็นความทุกข์เมื่อแก่เมื่อได้ภรรยาสาวก็มีความทุกข์กับตัวเองนั่นแหละนะเมื่อชูโชคไปชูปาก็นั่นเนี่ยว่าก็เดินทางไปถามหาปฏิอยู่ของพระเวสสันดรน่ะก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านเนี่ยไล่บุบไล่ตีจนไปเห็นเข้าไปสู่ในป่าแล้วเข้าไปสู่ป่าก็ไปพบพานจิตตบุตรก็ทำให้พานจิตตบุตรเนี่ยคือเป็นนายประตูป่าได้เห็นว่าเห็นสุโชคว่าเป็นคนที่เป็นภัยต่อพระเจ้าพระเวสสันดรแต่สุโชคก็กล่าวว่าเราเป็นราชทูตเนี่ยนะนี่ก็ทำให้สุโชคนั้นผ่านประตูป่าไปได้เข้าไปสู่ชุดที่การที่7คือการมหาปนการมหาปนมาเป็นการที่สุโชคจะต้องเดินทางไปพบกับฤาษีอาจุตราศีไปเข้าไปสู่เส้นทางที่จะไปในลูกพระคหาชลีลูกของนางมาสีนั่นเราจะได้ฟังคาถานี้ต่อไปนะกันนี้ต่อไปของเราทั้งหลายได้เห็นถึงบริบทของความตั้งใจความปรารถนาที่จะทำกิจกรรมของตนสำเร็จนั่นแหละนะเมื่อพราหมณ์นั้นมีความปรารถนาที่จะทำให้ได้โอรสธิดาของพระเจ้าของพระเวสสันดรก็ต้องขวนขวายหาวิธีการทุกอย่างที่จะทำให้ตนนั้นได้ตามที่เราได้ตั้งใจไว้มีจุดประสงค์ที่จะมีทาสีให้แก่ภรรยาที่ตนเองรักนะเป็นอานิสงส์นะเป็นอานิสงส์ของเขาเพราะว่าเป็นบารมีเป็นเหตุให้พระเวสสันดรได้สร้างบารมีสืบต่อไปนะนี่ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพกันจุลปนนะขอท่านปอาจารย์ได้กล่าวคำประกาศเจ้าภาพต่อไปครับผมจะได้กล่าวรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพสมณสถาพระพวินฐานิสโรคุณทันทิกาทรงอินเชิญครับเชิญเข้าไปนอบน้อมพระเคียรติกันเตแด่องค์เทศครับเชิญเตรียมน้ำยาตัวนี้ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านรวมไปถึงทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมตลอดเวลาที่ผ่านมานะก็ต่อไปก็ไปมีน้ำก็กวดน้ำไปมีน้ำก็ตั้งใจเอานะยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุริติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจะโตปนาลโสยะถามณิโสติลโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะทิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขาลุขพยาเวลาโสกาจจุตุปัทวาอเนกาอันตรายปิวินัสสันตุจเตชัสสาชยสิทธิตนังลาพังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวโนจะตาภาษาจะอายุจะภวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตหันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุกันต่อไปจะเป็นกันที่7ธรรมมหาพลองค์พระธรรมเทศนาในวันนี้พระคิราพัชรประสาโทกันที่7จะเป็นปีสงาปีมะเมียปีม้าปีนักษัตริย์ปีม้ารายชื่อรายนามทั้งมูลศรัทธาและสมณศรัทธาสมณศรัทธาเก้าพระพวินฐานิสโรคุณสิริพรจงสิริ 1,000 บาทคุณรพัฒสนันสิริธีรนันท์ 1,000 บาทคุณเสี่ยมรังแซ่ลีพร้อมครอบครัว 1,000 บาทคุณธัญรักษ์วนาลีสุขสันต์ 1,000 บาทพลตรีอภินันท์ดร.ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้ง 1,000 บาทสำหรับพระพวินฐานิสโรท่านได้เป็นเจ้าภาพกันเทศ 1,000 บาทตลอดนะครับต่อไปขอเชิญเจ้าภาพกันที่7มหาพลได้เข้านอบน้อมจุดเทียนบูชาทรงธรรมณบัดนี้ครับขอเชิญครับท่านที่มีรายชื่อคุณสิริพรจงสิริอันดับ1ถ้ามีก็ได้เข้ามาเลยนะครับ แต่ถ้าบ่มีก็คุณอรพัฒสนันสิริธีรานันท์ถ้าบ่มีทั้งหมดก็นมัสการนิมนต์ออกมาแล้วนะครับเนาะสุมาเลยครับสาธุครับขอเชิญท่านกลับไปนั่งหน้าที่รับรองเดิมขอบคุณครับพี่ทองคูณประจำตรงนี้ครับได้ปะนะต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรม
ขียนก่อนครับกันมหาพลมีทั้งหมด80พระคาถาขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้รับฟังพระธรรมเทศนาครับผมจะได้อาราธนาธรรมณบัดนี้ครับชูกาจาวันอันนิทิตาสุดสิ้นไปแล้วบัดนี้ก็มารอดกันผ่องแผ้วมหาปนปางเมื่อพรำลัดไปสนไปสู่ยังติโยอจุตรสีเจ้าคาถามีแต่เก้าหากบอกไว้80พระคาถาได้ดีขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนผ่องแผ้วขึ้นนั่งเต้นแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจริญพรก่อนสีพาทีตังขอคะแนนทรงสารอัญญาทานมีหลายเล่าอัตมาองค์เก้าจำได้บ่พี่น้องกำลังลองพ้องแสดงธรรมาทองไฟส่องแจ้งแสงสว่างจนฟ้างตาพอมาถึงเวลาเทศนาจะสอนเอิ้นพ่อแม่พี่น้องตั้งใจฟังเทศและมหาโพธิ์ฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีงามล้นขอนำพาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องมาจ้องต่อบทนิทานภาษาโทคือน้ำฉันบอกกันให้พ่อหูความเอ็นดูความอดกันเป็นตื้นตันเหลือที่คำใดสอนเทศบอดีขอโทษไว้ล่วงหน้าศรัทธาเจ้าโปรดอภัยฉันขออ้อนน้อมพร้อมจิตคิดมิตรไมตรีฟังเสียงของดีตีบรรเลงเปล่งเสียงสำเนียงกองเริ่มแต่ตอนตีหาผู้อุ่นคณะโยมมาสู้วิหารกว้างจนแน่นอังใจ
จากผู้ยืนผู้นั่งถึงพระเทนเทนสี่โยคีชาวบ้านมาล้นอังออตั้งใจมาไผกะว่าอยากพอใจจอใจโจดคนกันมาหลายรถอังออพอได้ฉันบ่มีแนวอย่างให้ท่านผู้เป็นกำลังใจไกลใกล้เหลือที่ฉันบ่มีแนวอย่างดีที่สิขอยกให้เต็มใจน้อมขอบพระคุณกำฝ่ายพี่ฝ่ายพุ่นยังแน่นอุ่นอยู่ในอกเดี๋ยวนี้ตกวาละหน้าที่ฉันสิจาเรื่องเอียงหูมาฟังเอาบันติดตามกันให้เห็นแก่นมันสิหนักหน่วงแน่นไปหนาซ้ำใดชายาภาษาโทบอกไว้เปิดฉากไม่ออกมาหาสมมุติเป็นอาจุตาพามสู่ซกขอทานกินพ่อพลความขาดสนความจนต้องอาจุตาพามนี่ลำบากทุกขอบปากอยากขอบทองสิขอลองเพิ่นผู้ใดบ่มีไผสิซอยได้หน้าให้บ่มีหยังอนิจจังชีวิตคิดหลายแห่งภาคกุมเปรียบดังหม้อละสุมลายกลายมาถึงซึ่งบ่พานอจุตาพรามได้คิดอ่านอนาคตเบื้องหน้าพ่อปานฟ้าแม่นหางดินสรุปก่อนห้อนคอโยมศรัทธากำลังล่อสนใจเรื่องยาคอยเงียงฉันกำลังอธิบายขยายเรื่องยาเอียงนาทาบอสนความเป็นบทจากตนไผไปก่อนสิเป็นนอนบทบางตอนบ่ขำเลิกบ่ถึกใจอภัยบางบอนมั่นจางเอาเกลือเพิ่มเข้มหลายเอาน้ำเติมอย่าเฝ้าลืมลาทิมซิมแล้วบ่ถึกใจยุติกาพักไว้คนไม่ออกมาหาบัดนี้สมมุติเป็นเวลาแก่เงยง่ายเศร้าเสร็จจากการสั่นเข่าทางส่งเพียนเมียนฮีได้เวลาพอดีเทศนาแลก้าวเรื่องลงมอนบอนนิทานเสิญฟังเรื่องพระเวสสันดรสาดกสันสิบัลยายกเทศนาจาสอนเป็นคำก่อนอีสานแลกระแสเสียงสันเสกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังให้หินตองขอเชิญพวกพี่น้องพ่อแม่สาธุชนเมิดสุคนที่มาฟังให้จื้อจำเอาไว้ตอนพระโพธิญาณไทยของเฮาเสวยศาสตร์เป็นพระเวสสันดรเจ้าท่านสร้างแต่กุศลบารมีเลื่อนโลนเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับว่าเป็นแนวทางได้ย่างตามงามโลนจังว่าคนใดหูกระทำตามข้องหีดหวนลำลึกนึกไว้คนนั้นประเสริฐหลายพระเวสสันดรนับว่าเป็นชาติทานที่ยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ก่อนสิทัดมาเป็นองค์พระพุทธโคดมเจ้าฉันจักนำมาเว้าจากสำเนาให้เห็นก่อนเป็นคติธรรมแทรกซ้อนสิพอได้ไตรตรอง
ขอเชิญส่วนพวกพี่น้องพ่อแม่สาธุชนฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีพุ่นเพิ่มทศพรกันเริ่มหิมพานต์กสิตอหอดนครพุ่นละพ่อ13กันทวนจังจบมวนภาคเสียงพันคาถาตลอดเรื่องสมบูรณ์แบบเทศนาอัตมาสิจาไขก่อนและสอนเทศสาธุชนที่มาล้อมสดับเสียงคู่สุธานเป็นธรรมบรรณาการขอเชิญพ่อแม่พี่น้องสดับฟังทองเรื่องแม่นนิทานบัดนี้อนุสนสืบเรื่องสาดกเทศนิทานไขมหาโพธิ์สมภัยละดาดงกุวงหลังจากหลวงผ่านใดเท่าพามไปตามซองมองเบิ่งเขาเล่าเยอะเดินดันดุงนี้ลัดเล็งเลี้ยวถึงเขตพระฤาษีพระมุนีทรงสิ้นสื่ออาจุตาทานลาติการสิมาเยี่ยมสุริโยคอยตำคำพอดีมืดมวนสิเศร้าหอนเจ้าพรกายลวงเข้าไปเขตกายวายทันพระฤาษีอันสุรีย่อยกอภิวันทนานอมจอมมุนีก็เลยเว้าจากสำเนาสีดาเจ้าสิมาบวบพี่ถึงพี่เรื่องอีหยังพระเวทเมาอยู่อย่างกลางป่าไพนานี่เมืองมาพอทำทานสู่ปาการเมื่อสินมาถือศีลอยู่ในดาวดอมมัดสีและลูกอ่อนยังผ่าพรนุ่งค้าคิงเท่านั้นแนวสิให้กะบ่มียังนำมาหอดพี่สิปีปนบ่มีขอสร้างบ่มีเมืองพอบ่อยากอายดินฟ้าหรือสิมาขอลาสองกุมารลูกทานเจ้ากะสั่งหน้าด้านสิกวนทานอยู่บ่ไหวพรามได้ยินเพิ่นหายตกประมาเสียสีซ้ำถึกตีปลายข้างก็เอาอัศจรรย์ห้องปาฏิโทฤาษีนี้สร้างหูดีสอดส่องจักแม่นถ้วยถึกตองถึงมองบอนประสงค์
สร้างหูจักเสาะโสงหาติ่งมันแก้วบ่แม่นแนวละนอกูสิคู่ขึ้นได้ยืนเสอเอาละเด้อข่าวนี้ปัญญามีใส่อีกเทียนี้จากเสียมาพ่อแค่สิดีแท้กะสร้างมันมาจนตอกว่านั้นเพิ่นว่าบอดสิเอาจริงคิดแล้วลิงเห็นทางวังสิหาก่อนแก่แล้วจังแลแนมหนาอาจุตาจ้องตอบยืดตัวตรงตะวัดว่าโอพระคุณเจ้าอย่าก้าวจ้าฟังความคอยสาก่อนนะอย่าเฝ้าว่าจะใครเป็นพระสงฆ์สีไพสิก้าวจะระวังไว้เองคอยเดินทางเข้านี้บัญสามีให้เข้าป่าสิเสินพระเวทเจ้าให้ขึ้นเข้าสู่นครบ่แม่นคอยนี้อ่างผู้หานป่ากะคนเดียวนี่แล้วอาสาเที่ยวทั้งหกจังผ่านดงมาพี่สาวสีพี่ทั้งขายมีลายแต่หากลายกะลายแต่ไม่ลำสีใสกะบ่มีได้บักเท่าผู้นี้ละกะเที่ยวเดินเดียวนี่แล้วเหลียวเบิ่งคนให้มันคักยาสิเดาแปลงเว้าโอเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าโอจักสำเนาให้มันมวนเห็นว่าพระสงฆ์คอยจังไว้สิขอยังแม่นอยู่นำหรือสีนังหน้างำบ่ถึกศอกพามกาบตามตำนานก็ยอมรับบอกว่าเทวดาสวยจังอวยให้พามยังมียังก็ยอมมอบผลพลามากไม่ก็ย่อให้แม่นสู้กินนั่นแหละนะสาธาโยลาติการผ่านสิ้นฟ้าสว่างเวหาพามสิไก่จังขอลาหางผาลือสีเทาองค์มุนีเพิ่นจะเว้าโอพันละหน้าบ่งบอกตะเว้นออกเด้อสีทางนี้ให้ท่านไปเขาลูกนั้นมีซื้อไว้คันธมาศดอยหอมไก่จากภูเขาหอมแม่นมหานาทีกวงภูเขาหลวงอยู่ทางนาไพนาเจ้ากวงใหญ่เดียระดาษหมู่ไม่ไปนาสิหงเห็นเว้นจากแล้วสิเป็นแก้วอ่าวหินคือดังอินปุนแป้งละดาดาดแนวไม่สัตว์ในภายมีหลายล้นสารวนมากหมู่มองนั่นอยู่หอมหวยสากวงสวรรค์ที่วางนั้นเป็นมองอยู่พาสันดอนนาสะอ่อนทิวทัศน์ทุกสถานแถวที่พามยินดีได้ฟังแล้วก็เลยลาตั้งท่าก้มกราบลาเพ่นพายแล้วเสสายย่างเดิน
ลงจากเนินถึงห้วยอันขาวสวยขลาดเหมือนเบิกสลึกสลึกลมส้มโซได้ก้งโกยจนว่าได้ห้องโอดโอดโอยนอเจ็บแอวเป็นมาล้มส้มแซวกะสะสายอันทงเป็นเก็บเอาเองย่าหวานอันผู้พันบังประแดกแอบเบิ่งอาทิตย์กะตะเว้นขึ้นระวางสวยเกือบสีมุดหมดมวยโอสวยใหญ่จริงๆขอบผู้หญิงละนอกกูละหาเอ้ยมันแสนกูจังแม่นตันหาโฮมคุ้มใจให้มัวมืดเปรียบเหมือนหมอกมัวมุ่งบ่หุงเห็นเท่าสิตายกะบ่เว้นบ่หูเด่นเห็นปาจากสร้างทอนอแม่นของมักแม่นสิตายกะยอมแล้วมาสู่แนวกะเก็บเมียนแล้วหมุนเวียนเคลื่อนที่จอละลียังเยินเดินเข้าแม่นป่าพงถึงเขตโซงดงป่าไพนามีนากกก็กันเป็นสั้นเท่าวันเกี่ยวย้อยกะย้อยย้อนเป็นมาลิงติงตอนย้วนยัวเจ้าทั่วแดนดอกดูเดียละดาดูสู้อวยแซมนมสาวพ่องจวนจันคู่คิงคอมไข่คิงไข่ต้นมะขาคุบขับขาคมไม่มูคะแนงต้งสร้างนาวแนวมูสมุนไพรแพงผวยพาละฝากเปื่อยเป็นพุ่มคุ้มห้อยตรงเตงตีนตั้งยนต้นเตนหังมิมเจ้าย้อนแควนแตนต่อเพิงแมงผู้มะลิอินบินโบยบนไหว้วนเวียนต่ออองตอมตามตายต้นตัวตายเตี้ยแตนต่อยตองตีนไตกะต้อยต่อขมาเต้นพัดลมคุบหังแตนมือขาตบต้อยตาเต็มตั้งแตนตำตองตาพานต่อต้อยตาปูดเป้าตะลึงต่อท่อมักตูมมือหนึ่งกุมตาตุมอันเตต่อมือหนึ่งมาคำต้อยตาอันแตนตองลามนาแม่นลงห้องหามึงเอ้ยโคตรสวยเด้ตอดวังอื่นกูบ่ห้องมึงมาตองต้อยกะตามึงเอ้นอตอนนี้สรุปก่อนบ่อยากเมาไปลายเสียเวลาละน้อยผู้อยากฟังกันนะอันสิจะเมิดกี้เอียงอันเฟียงไฟไม่ป้าพันละนาบ่ทวนกะลายล้วนเจ้ามากมีเอิ้นจังได้ก้าวสี่เอิ้นว่ามหาพลแปลว่าแนวไพศาลใหญ่มหันละพันสงสัตว์ในดงแดนนี้เทิงหมูมีสนีปาทั้งหัวควายสร้างมาเม่นละมังเมยมากมูเก่งกว้างป่าเสือสิงหัสดีลิงนกกะใหญ่ปานพญาสางบ่จักนำมาอ้างอยู่ตามทางพ่อพานมีตาการมากหล่นจนเอิ้นอ่านบ่ไหว
สู้โศกเข่าป่ามาเอละมุ่งใสพระสันดรถึงย่ำนอนละปีนแควนอูถึงอยู่ปลายมาเอจังมาหลายวันใดแต่เดินไพ่ทวนที่ลายลาตีผ่านพ้นกะเถิงมองเจ้าป้องไม้เมื่อนั้นพรามหลวงยายหอดเดินเนินสวรรค์อัศจรรย์งามงดดังพระฤาษีเว้าโศกของเฮาจริงแจ้งบ่เสียแห้งที่มนป้าเห็นศาลาพระเวทแล้วพระอำเฒ่ากะอิ่มใจเมื่อนี่เขาบ่ได้ตะเว้นบายผิดยามเลิกบ่งามรอวันหลังจังสิไปตอนเช้าตอนนี้นางมาสีเจ้าสิกลับมาจากป่าบ่เป็นท่าแท้ๆพระนางเจ้าสิบ่ยอมลูกกับแม่อยู่พ่ออ้อมเพียรหักเสมอตาไผสิมาพ้อยพัดสวนสิขัดขวางไว้รอนางไปในดาวให้ถึงข้าวมาหาเลิกให้ถึงมืออื่นเศร้าจังควรเข้าดุงคอคงสิได้อ่อนน้อยกะสมดังกะใจหมายนอนพักกายบนดอยเพิ่นสิคอยให้มันแจ้งจึงจัดแจ้งนอนเล่นใจเย็นๆถ้ามือไม่100%จะต้องได้กะโดยแท้ว่าแน่นอนจบบทบาทสิพักหอนก่อนอวยยุติการมี80พระคาถาสิอวยอาลงแล้วมหาพลแม่นสุดเสียงจบสำเนียงเจ้าหอดด้านอวสานพักไว้สิลงแล้วก่อนลาโยอันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพที่ได้กล่าวรายชื่อรายนามไปตะกี้ลำดับหนึ่งคุณสิริพรจงสิริถ้ามีที่นี่ก็ได้เข้ามานอบน้อมประเคนขันเต็ดในองค์เทศนะครับ แต่ถ้าบ่มีก็คุณระพัฒน์สนันสิริธีรานันท์มีก็ครับมาแล้วมันก็ครับครับเรียนเชิญครับสาธุเชิญเตรียมน้ำยาดนะครับขออนุโมทนานะในกุศลศรัทธากับคณะเจ้าภาพกันที่7กันมหาพลรายนามเจ้าภาพนะมีพระพวินฐานิสโล1,000 บาทคุณสิริพรจงสิริ 1,000 บาทคุณรพัสนันสิริธีรานันท์ 1,000 บาทคุณเสี่ยมลังแซ่ลีพร้อมครอบครัว 1,000 บาทนะคุณธัญลักษณ์วนาลีสุขสันต์ 1,000 บาทแล้วก็พลตรีอภินันท์ดร.ชดาพรเรืออากาศโทธนพลแจ่มแจ้งนะเป็นเจ้าภาพ 1,000 บาทต่อไปจะอวยพรนะให้เจ้าภาพ
ขออวยพรให้ไสยโยสิทธิโศกสิประสิทธิ์ประสาทให้คืออายุวันนะสุขะพละอายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันวาสายาได้หลาย อายุหลายขวบเขาถึงเท่าหอดพันวันนะนั้นให้มีใสสันเหลี่ยมคือท่องคำธรรมศาสตร์สีสะอาดแก่นเจ้าบ่มีเศร้าละมนมององค์ธุลีกะยามีมาตองโพยไพ่ยาได้มาพาเคาะกะยาให้เห็นเว้นกะยาให้ตองให้หนีเว้นห่างไกลสุขะนั้นขอให้ได้นั่งนอนกินมีทรัพย์สินเนื่องน้องอังเฮียนของเจ้าเงินให้ไหลมาเข้าธนสารนับด้วยโกดคำให้ไหลเหลือล้นเต็มข้อเต็มแขนเป็นตันสาธุเด้อโทษกะยามีโพยกะยาต้องบุญอยู่ทรงน้ำพละนั้นขอให้ได้มีเหลือล้นเหลือหลายดังกำลังพายสารสร้างทางกายพร้อมทางใจทุกท่าทางสติปัญญาตลอดทรัพย์สินพร้อมของคำให้มั่งมูลขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอให้มีอายุวันนะสุขะพละมันพันวาสาถึงที่ความสุขในสามแดนโลกธาตุนี้ให้โฮมเจ้าแม่นสู่คนต่อไปกวดน้ำนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโกภวะอาภิวาทนาสิริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุต่อไปท่านจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันที่8พระที่จะต้องได้แสดงธรรมในวันนี้ก็คือพระวิโรธทิตตทินโนประจำปีนักษัตริย์ปีเม็ดปีมะเมปีแพะเราได้ฟังเทศน์มหาชาติทำนองอีสานเนาะทำนองตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเทศน์แร่ไปนำเหตุนะเราได้มีโอกาสได้ฟังสัทธาสัญญาที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับเราทั้งหลายเราได้เรียนรู้ถึงจริยาของตัวละครสองชีวิตตัวละครที่เป็นอดีตชาติของพระสารีบุตรเป็นที่ท่านได้เป็นจุตรศรีตัวละครที่เป็นตัวละครที่เป็นพระเทวอดีตชาติของพระเทวทัตก็คือเป็นชูชกนั้นเป็นบุคคลที่ได้สร้างบารมีมามากจนสามารถได้เป็นพระได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อท่านได้เกิดมาพบพระพุทธโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าได้มาเจอกันก็เหมือนก็เป็นคู่เวรกันเป็นคู่บารมีกันเป็นคู่แข่งกันแต่ท่านอาศัยความเครียดความอิจฉาเป็นเบื้องต้นจึงถือว่าเป็นคู่เวรกับพระพุทธเจ้าเป็นคู่บารมีของพระพุทธเจ้าทำพระพุทธเจ้านั้นถ้าบ่มีพระเทวทัตบารมีของพระองค์ก็เต็มยากเพราะผู้ทดสอบมันบ่มีแต่เมื่อมีผู้ทดสอบแล้วก็บารมีของพระองค์ก็เจริญขึ้นแก่กล้าขึ้นจึงเกิดคำสุภาษิตบางคำเคยว่า
มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะพวกเราทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้ว มีอุปสรรคมีปัญหาไม่ใช่ไว้ทุกข์เอามีปัญหาไว้แก้เรามีปัญหาเอาไว้แก้ไขไม่ใช่มีปัญหาเอาไว้เพื่อทุกข์ใจนี่มันก็เป็นตัวอย่างของพระโพธิสัตว์และพระองค์คนสร้างบารมีความดีนะต้องมีคู่เพศคู่กรรมเป็นคู่เงื่อนเงื่อนไขก่อนเกิดปัญหาอุปสรรคแต่บุคคลที่เป็นพระโพธิสัตว์นั้นเป็นได้ก้าวข้ามเหตุแห่งทุกข์ได้ด้วยการที่ใช้ปัญญาใช้เมตตาให้ความดีนั้นแก้ไขนี่คือเหตุปัจจัยที่คนเรานั้นนะได้จะประสบความสำเร็จเป็นผู้มีบารมีธรรมเป็นรัฐบุรุษเป็นวีรบุรุษนั้นก็เกิดจากความที่มีสัจจะมีศีลมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนั่นคือผลงานของท่านนี่คือตัวแทนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้แสดงบทบาทนี้เป็นตัวอย่างแก่พวกเราทั้งหลายพระอรหันต์เจ้าทุกองค์อัครสาวกมหาสาวกพระอรหันต์สาวกนั่นแหละเป็นผู้มีบทบาทเป็นตัวอย่างให้กันเอาชนะกิเลสสมานขันธมารให้แก่พวกเรานั้นได้ดำเนินตามทางของบัณฑิตคือดำทางของพระพุทธเจ้าของพระเจ้าพุทธเจ้าของพระอรหันตเจ้าทั้งหลายเราได้สร้างบารมีนี้เพื่อประโยชน์สุทธิผลเพื่อความดับทุกข์แก่เราได้แก่สังคมแก่ครอบครัวสืบต่อไปเนาะเราจะได้ฟังพระมหาจารย์ในสันตนาสายลกกันที่8เนาะเรียกว่ากุมารบัณฑิตกับผมจะได้อ่านรายชื่อรายนามท่านเจ้าภาพกันที่8กันกุมารบัณฑิตสมณสัทธาพระวินธนิสโรมุลแล้วก็แม่ชีกันนิกาอรุณรัตน์คุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์ 1,000 บาทมุลสัทธาคุณอรวรรณตันติวงศ์โกศรี 1,000 บาทคุณชินานันท์เศรษฐชานันท์ 1,000 บาทคุณปวีเครือนวล 1,000 บาทคุณแพรคุณชโยคุณพัชระแก้วติยานุกุลแก้วกิติยานุกุล 1,000 บาทคุณจินผงแซ่ต้วน 500 บาทขอเชิญท่านเจ้าภาพได้เข้านอบน้อมจุดเทียนส่องธรรมณบัดนี้ครับ เสร็จแล้วกลับไปนั่งหน้าที่รับรองเดิมครับขอบคุณครับ ต่อไปกับผมจะได้อาราธนาธรรมทำกุมารบัณขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สรับรับฟังพระธรรมเทศนากุมารบัณมี101พระคาถาณบัดนี้ครับมาวันนานิธิตังปิยาบัดนี้ก็มารอดแล้วยังกันผ่องแผ้วกุมารบัณปางเมียพระเธอรงธรรมโนพระเจ้าบุญบ่เศร้าเวทสันดรเอาสองผู้ทอนลูกน้อยยก
จาลีอันผู้พรหมตีไปบอกขาดเนื้อตัวเป็นมาเป็นรอยต่างดงดอยเตียวยางลำผู้พรำสัมปราดเต้าดินดาวนอนงายสองสมสายน้องปีปากันเล่นลีก็บอกโปนมือพรมเท้าสองเขือเจ้ามีตุกบ่น้อยคาถามีร้อยหนึ่งบอกไว้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระตีไว้ตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำตนเป็นปิ่นกล่าวอย่าละกับเก้าและกับไปย้อนศรัทธาตั้งทุกทวนนายอมือท่าดาฟังกุมารละบันกันพระเสรัดบำใดดีเลิศขอกำเจ้าที่ไว้สักสองสามสี่ห้าบังอีกไหนก็ยังแล้วตั้งนาโมไปแล้วนะอนุกัมปิมังปะชังอาราธนังกโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจุจะโกปิอาจุตตาปะเสนากติตามักเกนาควันตายาวะจตุลักษะโปกะละนิติลังปัตตวาจินเตสีลำดับธรรมเทศนาส่วนวาจูจากะพรามปูเทามันก็ไต่เต้าไปตามหนทางอันเจ้าอาจุตะละสีหาบอกกับแก่ตนนั้นจุอันมันไปจุจอดต่อเต้าหอดทะปังวังบกกราณีอันมีสีแจ่งเสมอกันแล้ว
มันก็ขานิ่งใจว่าสันนี้ว่าวันนี้ก็เป็นกาละอันค่ำแล้วปางนี้นางแก้วลาจะมัดจียังพงไปแสวงหาหัวมันและลูกไม้ในป่าไม้ก็จักดามาแลมาตุกาโมจือว่าแม่ยิงตั้งหลายเตียนยอมแฮมเสียยังตานบันดาลฮือเป็นอันตรายแก่ตันทุกท่านเมื่อตายอาหังกวนกู้นี้ยังนอนในที่นี้ฮือสบายก่อนเตอตกในวันลูนผู้เจ้าพอดีเมื่อนางมัดสีเข้าไปป่าแล้วกูเนี่ยเข้าไปสู่พระเวสสันดรจักวอนขอเอาลูกแก้วได้แล้วก้อยหนีไปเตอะว่าอ่านต่างป่าหน้ารัดติ่งในกลางคืนไกลลุ่งละวิธีนางละจะมัดสีเตวีละสินีก็มาฟันหันหลักนิมิตมากปูนกลัวเจโกปูลิโสยังมีใจปูนึ่งดำเนื้อมันกำเหมือนมีนุ่งผ้าดีย้อมฝาดพื้นหนึ่งนุ่งภายในพื้นหนึ่งสบายภายนอกมาตัดดอกไม้แดงซองหูพอเล็งดูย่อหยาบมือถือดาบแก่นตาเข้ามาสู่บรรณศาลานางแล้วก็คำลาบนางแก้วมัดสียับเอาเกสีหมวดกล่าวนางเต่านอนหงายแล้วควักเอาตานางนายตั้งกู้แล้วตัดเอาต้นแขนนางกว่ายกแขนพาหัวอกยกเอาหัวใจได้แล้วนางแก้วให้เกิดตึงตายแล้วก็ถือเอาวัตถุตั้งหลายดีกว่าเข้าสู่ป่าไม้ไปปานสาป่าพุนจิตว่านางละจะมัดสีลับบ่ตันจื่นนางแก้วก็ตื่นกระจังฟันนางบ่เคยหันหลากตกใจมากนักแน่ว่านิมิตกรรมฝันนี่นาก็เป็นอันพึงสะเพิงกลัวมากนักนางพระญาจริงคือทอดถึงเต้ายอดโพธาว่าบ่มีไผมาแก้หือหูที่แต่แก่ตนกูเต้ามีสาลีบุญจูเวทสันดอนนางจริงลูกจากที่นอนตนแล้วห่มผ้าหือลูกแก้วบัวอ่อนจริงไปสู่พาเวทสันดอนว่าเวียงยามสงัดเตียงกลางคืนนางก็ไปยืนตีต่อยที่เป็นประตูศาลาเพื่อสัญญาเต้าตื่นเพื่อใครหูแจ้งจื่นคำฟานก็มีแลตังสุตวามหาเสนโตส่วนมหาสัจเจ้านั่งอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินประตูศาลาดังกากเสียงหลากแต่นักหนาภากษัตตาตนยิ่งเต้าจริงพิจารณาดูว่าไผ่มาตีต่อยประตูผีว่าผีก็ล่างต่อยไปบนผีว่าคนก็ล่างต่อยตั้งกลางผีว่าเป็นสัตว์ติลชานก็ล่างต่อยไปต่ำเจ้าก็พำหูว่าเป็นคนภาษาตะปนจริงถามว่าไผ่มาต่อยประตูผู้เต่าเมื่อนั้นพระสาลีบุญจูนุจนาจริงจาวาดกำคาย
ว่าสีบัวใหญ่มัดสีและพระเหนือหัวเฮยพระมหาสัจเจ้าจริงกล่าวว่าดูรานางในกาลบัดนี้ดังลือนางป้อยมามั่งเสียยังกรรมกติกาอันเฮาได้ฮือแก่กันว่าสันนีนางแก้วจริงจักมาและกานางมัดสีจริงไว้พระบาทไทยผัวตนว่าข้าแต่พระสัพปนเป็นเจ้าข้าน้องเนาฟันหลากนิมิตมากปุ่นกลัวแล้วก็เล่ากำฟันจุภาการอันแลส่วนมหาสัจเจ้าพิจารณาดูเล่ายังกำฟันเจ้าก็ตันหูหอดโดยพญายอดเมธีอันว่าตาณปรมีจากบรมวลแก่คู่เต้าในท่านเต้าหิมปานนี้จะแลในวันพวกนี้อย่าจกจักเข้ามาขอเอาลูกสอบอตั้งคู่กวนกูเก่าเต้าลมนางหายโศกวิปปโยคไหวคอนแล้วเจ้าเวทสันดรก็กล่าวแก่นางน้องเน่ามัดสีว่าดูลานางในกาลเมื่อก่อนนางเคยนอนสัตว์อ่อนพื้นดีได้เสวยอาหารดีอันลำใส่ถาดคำชูมือบัดนี้นางมาถ้าลงเครื่องละสิอยู่ตีกินตีนอนบดีลำบากกินมูลากมากไม้ต่างเขาปล่อยว่าถาดนางเนาทำเชือกเหงือกฟันหันอย่างนิมิตอันบดีนางจุงแปลงใจดีสุภาพยากายาปัวสังเตอมหาสัจเจ้าอุบายเล่าลมนางลาจะมัดสีด้วยกรรมดีดังนี้แล้วก็ส่งฮือนางแก้วขึ้นเมื่อก็มีวันนั้นแลสาวิภาตาในกลางคืนนานใกล้ลุ่งแล้วส่วนนางแก้วยอดธิดาก็มากระทำวัดปฏิบัติผัวตนโดยไม้สีฟันและน้ำสวยหน้ากวาดเพียวจำและบันณศาลาแห่งมหาสัตว์เจ้าแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วตั้งสองจูบจมดอมขมอมสะใสนางนอไทยสังจาว่าดูลาเจ้าจาลีและนางกันหาเฮยคืนนี้ยามจากไกลลุงกูแม่มุงรับฟันหันนิมิตฟันอันหลากตุกใจมากแก่แม่ดีลีคือเจ้าตั้งสองอย่าพมาดเล่นจิมไก่พระบาทแห่งคือเธอนี่แลว่าอันแล้วก็สั่งลูกแก้วแห่งตนแล้วนางแก้วก็เอาลูกฮักตั้งสองไปฝากไว้ในสำนักแห่งมหาสัตว์เจ้าแล้วนางแก้วสั่งไว้ว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอย่าได้พระมาทลงลืมในกุมารตั้งสองพี่น้องเจ้าจุงพอเล็งดูอย่างลูกฮักเฮาตั้งสองเตอการนางสั่งแล้วก็ถือเอาเสียมและขัดเจ้าอันจักใส่ลูกไม้และเสียมจอดบองอันจักแต่งต้องหัวมันนางกดเจ็ดน้ำตาแห่งตนเสียแล้วนางแก้วก็เข้าไปสู่ป่าไม้เองเดียวเพื่อเตียวหาหัวมันและลูกไม้เนี่ยลองให้หนีไปในวันนั้นแลนา
ตาในกาลนั้นจูจกกะพามผู้เฒ่ามันก็ลงจากดอยที่นานด้วยอันข้านิ่งใจว่ากาละปางนี้นางมัดสีนีเข้าไปป่าแล้วมันก็อาไว้นาสะเพาะเสิงอาสารมด้วยหนทางอันเตียวไตไปได้ผู้เดียวนั่นแลเมื่อนานมหาสัตว์เจ้าก็ออกมาจากพระบัณณศาลาแห่งตนก็มานั่งอยู่เหนือแผ่นหินอันมีที่ใกล้ประตูศาลาเจ้าก็คนิ่งใจว่าอย่าจกจักเข้ามาแลก็พอเล็งดูหนทางอันจักมาแห่งยาจกผาดุดดังใจผู้มักเล่ามานั่งเล็งดูแม่เล่าตั้งหลายนั่นแลเมื่อนั้นสองกุมารก็เอากันเล่นที่ไก่มหาสัตว์เจ้าส่วนว่าพามเท่าก็ไปผากฏที่ใกล้ประตูป่าไม้อาลามโอโลเกนโตพระมหาสัตว์เจ้าอันนั่งอยู่เฝ้าศาลาหันพามมาเข้าสู่ในแก้วกุอารามก็มีใจบ้านงามจมชื่นหวังจักได้ยกยืนยังตานจริงปฏิสันฐานกับพามผู้เตี้ยวป่าจริงกล่าวว่าโพดูราพามตั้นจักมาช่วยเฮาไปสู่เมืองแก้วกูนิพพานด้วยบุญตาลอ่านเลิศแล้วจากเรียกเอาลูกแก้วจาลีฮือไปดีกับพามเท่าจริงกล่าวเป็นกาถาวาอุทเทหิจาลีปฏิทาโปรานังวิยติสติดังนี้เป็นเก่าดูลาเจ้าจาลีลูกฮักของพ่อเจ้าจุงมุ่งลูกหม้อไปปานพ่อก็หันยาจกคนขอมาผากดสองนะเหมือนดังเฮาอยู่ในเมืองก่อนเก่าอย่าจกย่อมเข้ามาก่อนง่ายจำเนียนแต่ว่าอันพ่อได้หันยาจกเข้ามาก็มีใจศรัทธาชื่นสู่เหมือนใจผู้หูฮ้อนกระหายได้กินน้ำเย็นได้แสนกระออมนั่นแลเมื่อนั้นเจ้าจะลีเขาได้ยินคำเต้าพ่อตนเรียกหาจักขันจากัพระบาจริงโอกาสกาธาว่าหัมปิตะตาปัสสามิโยโสพลัมมโนทิสติอาวาโสดังนี้ข้าแต่พ่อพญาเป็นเจ้าอันว่ายาจกไต่เต้าเตียวมาอันตนพิตาหากบอกข้าหันแต่ไปนอกอารามเหมือนดังพามผู้วิเศษเดินด้านเขตเถิงรามันเตียวมาบ่มีกู้เข้ามาสู่อารามการพามมาถึงแล้วจักเป็นแขกแก้วแห่งเฮากันเจ้าจะลีกล่าวแล้วตนแก้วจากคบอย่างพ่อจริงลูกหม้อไปตามกำเพิงนำเอาพามจุเยื่องแล้วขอเอาเครื่องธงพามก็มีแลพรามโนส่วนจูจกพามเล็งดูเจ้าจาลีกุมารแล้วพามก็ข้านิ่งใจว่าเป็นสันใดก็แล้วชื่อว่าลูกแก้วหนอพญาจะต่อเจ้าเมืองก็ว่าจักคาจะต่อไผ่ฟ้าก็ว่าจักบุปติมีมานะใสใหญ่สหาวกาแข่งแต่ตาวตายแม่นกูขอได้แล้วก็จักใจมันบ่หอนได้
เหตุนั้นกูจะคำลาบขนา